เสียจนอาจารย์มันเตทิลตัวเฮซูมตัวปปนี่กันรัวฉันมีเสจะจูท่านจำเตกะบอยป้าจะจูกะเฮร์จะติจุนกระดูจ่าห้องกะเล็ดเก้าก็จะจำนักเหตุทากันจำตนทากันจำตัวนี้จูทากันจำนักจูอากันเล็ดรัวเหล่าเตียกันรัวหนักจูกันนิติมีรีกันเขียมีอาอภิอมูเหล่าบันตุกีกันรัวต้นจ่าเสบอยปานิชนรักกันเละเดียมทายเวียในทิมมีเฮน่าจะทาเราเฮริเก้าเตียกันเละเชลจะเชิญเวียอาจารย์ผ่านริเราเตียกันเละเชลเละก็จะอุตโตนี่จูเอเซียชินมีพุนพันมีโพลเฮเมื่อรังนี่ที่ริมีเป้าอาจารย์ on time กัลเฮกันในทีมลายนี่ริมีเป้าอาจารย์อภัยเลี้ยมแล้วเลยงานของก็ไหลสองอาทิตย์กันตนเลยจูอาจารย์ CEBC ไก่ล้มตุกมีจูได้คลาสสิตี้อาจารย์ service กันมันมีเป้าเฮ on time บักเก็นกันทอกแปงมินุงกันหักแล้วมินุงตัวนี้อาจารย์กันโดยมีเตเฮมีเนี่ยอันกันโจนเราซงกันในลงห้วยออกจากอสรวเตกรวเตตัวชุนซงอาจารย์มันเต้นรักชวกมีปุ่มปากเจ้านั่นจงกันในโลมีอาจารย์เอาปัดมีปะเทียนนี้เอาปัดเวน่านักค่ะอาจจะชววันลุนาอัธรินสมคนหัสเสเลตัวชุนกันอาจารย์มันหนึ่งดึงเฮอิตินสลายเกี่ยมานี้ไบเบิลกรีลลายมาจุขจนเอกาเห็นกันนูอุปาสมีปีทองช่วยนิชจำนักวันกันในเปียกแต่ไล่มาจุขจนอามาอันนี้อดุเลปุ่มปักชจำนักกันมอสิโลไม่บุชจำนักกันมอรวยซงรวยยาดงนักซงอามาอันนี้อดุหนึ่งในสิเตไล่และจุขจนวิยาตุชุนจูทั้งชัดนักลากันติมิค่ะกันสปีกเกอร์กุตะกันเชื่อลายสปีกเกอร์กุตะอามานี้อารมณ์มีแต่ลาคากันตีต้นลายกันหลักซงทั้งชัดนักกันเต็นต้นลายตุชนจุกันสิงเกอร์ซงอันเป็นหิเตนจะลงเตนrequest ก็อันเสจะจนลาตเตซงค่ะส่งแท็กกันในมีเดียวค่ะอาตมูโจเบนโพลันนุ่มเล่าจากกันหาลายจากอาศิขวาจนชุนลานะไว้ขัดเวชุนเนื้อไว้ขัดเวฟงนิร้องตัลเจอันนี้ทีมละและตัวชุนฮิจูมีพุนเวียลากันที่มีขัดราวะจนอาเบปีมีจะเป็นตะกอสเนียจนอันหดเจียวนั้นหดเลียอันมาหดเจียวนั้นเทียมที่เสและจุจ้าจนมีเจ้าลาจงข้าถ้าเต็นสักเวก็ไล่สลบไม่มีเจ้าลาจงอันลงมาจนจะลงเต็นสักหนักโนลข้ากันเปียกก็นาลาติข้าวันชิมก็ดูอากัลลักดินจานกันที่มีโจกันสปีกเกอร์เนี่ยเฮร์นิงินอาการจะอุตลานี่เฮเลคเชอร์สาวตุกตวนจะเห็นน้ำมิดนวันชิดบักกันจนดีรักันรีเตลาและนั่งมาร่วงไว้ทำตุกันดีรัจนพยากันที่นาหันเรามันกันในลมเตลาเราหิมและจุดจ้าจนอันนี้จะมีมิดเอาเคเจ้าเทียมตุกแลอากัลลักดันตัดเสลเวนเบียกันไงโคนักงา attention กันเปียกโคนักงาดึงวันกันเทรนต้นมีค่ะสิเลติค่ะวันชิมกระดูมีเสตัวชูนะไบเบิลจะเที่ยงวันเรียลตากระดูมีจูให้กาเห็นพงทุกเบียงันประคัดนักปัสรินักเกบอยปฏิฮีงัลนักรำทกสีที่มีเตกเสบอยปฏิฮีงัลนักรำทกเสปะเทียนที่กันที่เฮตุกุมาเห็นกันซีเนียร์พาสตอร์นี่เห็นซูมตุจุกันสกาวนาเห็นปะเทียนที่ตุเฮกันกัลตักเดรัวเตียกรวดกเวติค่ะอันนั้นลังมั้งเลจิจุใจรัวอันนั้นงาติกรวดเตกะครีฟาบูชาขจำมีอากุนมีสิเตกะกันนุนอภุลเสลายเตียกรวดเลจูจ้าจนปะเทียนที่กันที่มีฮีอลัมกิเป็นกันชิมไลนาอินปะเทียนที่จูง่ายที่เสียจุนวันชิมอาจุนจะเกยเตนาจะจุนมาเลยปลิกกันที่มีเตนาโกรามิรากับกันที่มีเตนาบรรทุกิที่คิสลา
ปะเทียนที่จะอโนไงบักกสิกากันปะเทียนนั้นที่อังทัดทัดมเขาเสเลจูจ้าจนโนไงกันที่นักเนี่ยอรินมีจุใจดาสีใจบรรทุกทิลอาจารย์ติกะกันจงเงตุนติกะกับเบียกนี้ก็ปะเทียนนี่ใจตินละอากาดุนักสิงหาตีอามาทินลุงดะลังมังคะอามาทินลุงวันกัลชันลังมังคะวันนิบิชันลังมังคะอากันดุมีเสเลจูจ้าจูนิกาโซนันบันชิบกระดุมีจูฟิล์มนักตุฮีเฮเชติกันโกลนาอินวุเลยฟิล์มนักกันที่มีพระบรมจะพุ่งถูกเบียอังันปฐมปังอาจนใจตินดาตีบอยปาคานลงชงดิลักินอิบาวชันโลนังมาฟิล์มนักรินละตีจูจ้าจนฟิล์มนักกันที่มีอาหินฮีกาพุ่งถูกเบียเนี่ยอาชิมมีตักจูกันจนชมมีฟิล์มนักข้าศึกปะเทียนสินอารามีฟิล์มนักตุข้าชิมมีเสฮาเลลูยาจูจ้าจนโซโลมอนนี่ฮีจ้าเทียลตุเนี่ยอฟินตุกมีจูเสียงพรางฟ้านี้อธิยมงาดิงฟิล์มนักวิลเตข้าโจเนี่ยเทียมดินั่นไทยไลติลุกจัดกาคูเรียจัดกาบอยฟ้าสิมีโพลนี่อโหลเตกาเบมันจงค่ะนายโดเลวตุกที่วันมันดิงค่ะไอตุจิงจูนวันนี้ทำมันเลวเฮที่วันตุกีอันนี้นักที่ชิมเตียงค่ะอันจนเปียกนะจุดตุกีจนนักอาสังมิโซโลมอนนี่เสียงพรางไอทีมอสิเตกะกันบอยป้านามีพุนนังมันนี่นายทีมมีนารุ่ยตุดิงอาหินกับฟิล์มนักเนี่ยคิดเลวเตบอยป้านังมันนี่ฟิล์มนักกระเปกเลวจุนอติเตกะเห็นจุบอยป้าลมตุกไอลมตุกิโซโลมอนจุใจตินบัจเทียงเนี่ยตินึงจูอาหารมีฟิล์มนักค่ะอามีพุนนารุ่ยนักจ่าดึงอาชีไอลมตุกจ่าฟิล์มนักกระเปกีรุมนักจงชับสิติเสเลจูจ่าจนมาไทยช่วงอวันที่มีจู seek ye first the kingdom of God and His righteousness อามาเป็นนักเลใจดะตัวน่าเสียที่กันดุมิค่ะตัวมาสาวล้อที่ดังจะชับสินั่นสลายดีชับชีดิ่งมีฟิล์มนักชับชีดิ่งมีวุเลยโจนักชับชีดิ่งมีวุเลยชั่วชั่วตุกะเฮกันโดยอามาตุกะกัลตากันติมต้นติกะบอยปาไอลมเลาจูจ่าจุนชับดิ่งทิลสิลวินอันไอตุสินะหินนั่นเฮวันหอยเป็นโกโลเกยมาเนลำกันเฟรนอะไรเตจูจ่าจุนยิสุครินี่เกยมาจูนุนนักเบตักkasi lam lenun nak lebetak kasi di ano venak kasi atuju kan program vilte chandinga hikahin pi thong thle kan som nak sri le jam na se hallelujah chong nong bi klian gan big boy pa kan pathian na min thiang tang that kau se sun pa lengan nak vial te nang mata sidik kau se nani thiang cheu do te dam le lom te nakan man therapy na be thiang ngai khodingin hivial mezat nang ma ni natlang thiang anakan shroi te ka boy pa ka pathian o ka pa kan dam nak zo hinang ma na si du chun cha na thrau dam nak zong kan her tak sa dam nak zong kan heri boy pa ka pathian na fa pa speaker zong nang mani boy pa thon na chwa mi si a chung khar di lak boy pa kapathian a khri fa bu zong nang mani thla chwa pen ha lo ni hin ni cha na boy pa kapathian na bethiang a chim tika van film na kin thuam lo lei film na kin thuam lo chuti chun boy pa kap ni har vai nam angai tu thin long hun ma zong boy pa kapathian nang mani boy pa thla chwa kan pek piak lo thlok nak an pi he boy pa ni hin ni kan chan song loi hi kan man kho nak nga ding cha kan crusade boy pa kan chan shram thokana dong tiang chu ni tlak atang ri mi kan chan vial te la kan nun nak zai zong vial te na ko thiang chung apin kham tu boy pa ji su manin thla kan cham kan boy pa kan pathian amen second lom to sia chen tu chan cha kan speaker kan van som ko lai kan nung le ye Frederick ne rakan chon pek le ka word tok mi te chi se minung tampi ni chen ti sadam na ka kan do ye straight dang zong in arami tampi ti kan hu na kan hal na te ke ma he zong bia kan ro ai an ini vakali thava cham ti ban tu khachu ke chu sila se lo ka du ti
อารวงจะปะเทียนเบียข้างง่ายนะเสร็จแล้วปะเทียนเบียนี่อันหนึ่งขจมนะเสร็จแล้วจูดิกตัวจนดำนักตีขาอธิเป็งอันนอลเป็งเฮอันกระชดทางกันจำเปียกเขาเสกันลุจงอ่ะคุดกันชวนเปียกเขาเสองกันชิมเปียกเขาอันทีกันชิมเปียกนั่นเราก็ทีกันนี่ชิมแล้วจุดเทียมจะนอลเป็งมิเสเลจูจ่าจนตุชุนจานจงอ่ะหินปะเทียนเบียดำนักปะเทียนเบียหินลวดหนักตักกันที่มีเอาเมจูเบตักจูอาฟปามหังเงินตุชุนกันไทยไลดิ่งสิจ้าอีกามุนอรักชกมีเวลเตนิบอยปานเบียกระเรลเวกเอาหนานกับยังทุกเขาเล่าชิมันเสลันนฟปาอินตุตันทรมกันนุนะนฟียนตลายจากไกลลมตีเตค่ะถ้าจำหนักนุนเตเหอเบียง่ายดึงกันส้มไหนตุชุนะอาเบียอากันชิมตุดิ่งเล่ที่ยังทราวส้มนักแค่กันดิลักจะไปแบกนักกันส้มนาวเสนุนนักดำนักลองมันสิละเว้นหุ่นมาถาเล่จันทาจันสงรอยกันเปดูกันเปที่มินทางทัดินเกาเสสิบอยปาทาชุนใจกันชิมีบอยปานิกันจังฟ้ามิจูทาราวรัลดกนักจะอาพีปทุม three P's for spiritual warfare กันตีจานนิจานักขันพีประคัดนักกันชิมจะ prayer กันตีถ้าจำนากันเทเจมีตั้มปีข้ากันวุ่นโนทันดีเละด้วยอินอัตตักตักเป็นตัวดิ่งมีปอขากันวุ่นชิมไทยจู่ๆดดมีนาครูสิอดีอินกับตัวอะไรที่ขาสิเรานี่จะนักขันพกจดดิ่งขาเสจู่ๆน่าจดนักน่าฟ้านักจุงสงขันนักกุดตองล้อจิสุมินิขันโนลเปงเล็กเปลงมังเขากระตักปุ่มฮีเทียงเท้าเบียกันเทียงเสนางมะอีสิเราที่เซนฟ้ากษีนางมันอิมหุ่นนางไงเราจะอยู่ชิมนอนเปลงมังเตะขันอิมประคัดเตะหาขากันเลียววะกับฟ้าอังหงอาหินอารักเบากาหินอาฝุ่นเบาใจดัสิงหามิฮีดีบินหาอามิตราเตะกันวุ่นทีโอลิฟสตีกาลักอีกาหินกระทุสิ่งที่เตะกระทุจิสุที่เซนกระโดดแรงมังกระโดดแรงมังใจติกาอัดลาวติขากระไทยเราอัตุดำเต็มบ่อยปานีอาชีพกันไปที่มินทางทางเกาแซ่จนโควิดเลี้ยวขันครูเช็กันตัวเขาตีแล้วจนมีอินทรงประกาศออกถาแล้วขันเลี้ยวโจขวาอันเสนุปะอันฟ้าอุปาหีส่วนเราเนี่ยรักทับเพียงจังหาอันฟ้าอุปาอาจดบรรทุกแต่ขันอันฝันยังปาเสอาจเวอันพอโคชงเซลล์โคเวนี่จันกันชิมิค่ะแคนเซอร์กันตีมีเซลล์โคเวมากกับมันเดลสิสงอันกัลปีใจติมันดำเรามาคันฝนอันนักชนกันรักเขาไรโมรักเขาอินักขนมเขาแรงจอกทาเราบีกันอินจูโอเพนซิกาเวอันรักรัดปีอันชิมสุดไงดีจิสุที่เซนอินกันโตโอลิฟสติกันทูจุดที่จมวยนี่วยทุมอันราใจที่กระดัมกันไทยเราปีนี้อารักเงียดแรงมังอันนั้นก็จะเอาไปส่งเปียกตีเราฮีอดีที่เสมาอันุเลปากจับมินหาจูอตุกันอินข้ากันจับมินโนลกันเป็กมีเตียงลองเชลวินอตุกันตัวมีขนาดหูจังนันอินะกระเขาแรงมังไหลเราจู่ๆนันมานูปานิขันชุนจันอินยิสุที่เซนนันรักโดนไหลยิสุเป็นโนลนันรักเปแรงมังไหลกตีหายอันรักตุแรงมังวีใจที่กระดาอดัมเทเราป่วยปานิดำนักอเปกันไปที่มินทางท้าเก้าแซ่จู่ๆโดนบินหาส่วนเราเรียนจนนักอลัมกิบเป็นอลัมจนเส้นทางขวาประคัด2022กันกาลิจันทุมกันเรียกที่ยังเราอักขัดมีโป power ตั้มตุกอันนุนเดียวอันตักปุ่มชุกเดียวขัน
คนเชื่อเต็มจนมีปนหันนี้อันสุงำหนาเราUS เลยเฮ้CEB สิจุกันอวดทุกนาจันฟังตัวเล่เวโลปอลฮีไม่ปีเลยหุโคหนักดิ่งเฮติหินนั่นเชียขัดเลยฮอลอังันปีเซงชวรังันปีจงขัดเทียมเทียมสิไกลลมตุอามาสะกรักเทวเวลฮิกาเฮชุดขัดทากเวฮิกากันทูจันฟังตุนหาทองทัดชิมตุนหาทัศตุนหาอะไรใจปกปิสก็สะอันทุเลยกันไงบิคาอารักชาเหลาที่กรักตีครูสิกันดักตัวโจมาทองทักรักชิมเวคโลมาติกะขันถ้าเราเลยทีลินกับเป็ดมีเอาไม่เลยกันทุไม่ปีขากันโจหน้าไม่ปีกันบุญโจหน้าก็เห็นทองทัดชิมตุนี่อาชิมชุนอาจมเปียกตุนี่อาจมเปียกหน้าเลี้ยวขันเช็ดกันยินไทยไม่ปีละก็สวดเราอาโจจังมอใจแต่น่าอาโจลจังเรียนจวนออกอุ้มหมอเต็มขากันเงี้ยอาโจลจังกันหัวจนฮิกาทองทัดชิมตัวนี้อาวุธมุดมัดเราสองขันบ่มตัวนี้ขันกันหัวจังขาเสียจนทองทัดชิมตัวขาข้าเรียนจวนนิ่งกันตีเราสองกันบักกันหอยอปองว่ากันชุดหัวจังอปองว่ากันชุดหอยจมปลอินอดองนักปุ๊บอปวนอาจนถ้าจำขณะกันกัลปีถ้ากันจำเปียกไอ้บอยปนี่อรวดแต่เก่าหน้าจะชนเฮาความเป็นชิมเก่านี้เฮาเซนขวาเฮาเซนอาจุนชุนกระโจนเปียกนะเกี่ยมาไบเบิลสังนี้ก็สังกัดเชียอดีตจังจูป้าจูครูเสกก็ตัวนักปวาหินจันไตดิ่งก็เอาแรงมั่งไบเบิลสังนี้ก็สตรีนันทับยัลแต่ละก็ฮิตเราเลยอินพายอากาศเจมที่อากาศที่ก็เอาแรงมั่งก็กัลปีแรงมั่งมะปาค่ะหักชนุตินี่อารักษาวีฟักตุกินอาอีอัดับอันนี้นี่อารักเก็บยังไปกมุยเชียตุกรัวตัวอีเสียมองนี่อาวุธชิมมีขมูนมุยเชียตุกที่เราอินตัวจึงส่วนไหนจับมันเราเวที่บันตุกเลยขึ้นแค่แต่ขึ้นเบียร์อาวุธชิมกมุยเชียตุกอีไทยจึงจุกกระทงจังกูไล่หักชนุมันนี่อากาศอากาศตุกอากาศอติมาคันที่มีไก่เฟียงไปอินกันจินข้ามหาอันฝาข้าบ่มเอาไล่ไทยสิงกากันสุนทนากันบ่มทลายชัดเจนปานนี้อาวุธกันชุดมิจูเสียสังอันฝาอุปเดวข้า very active สิอันดำตกสงอาชาก็ตั้งขัดอจนเดียวอโซอีอารุฮีอันเนนดีที่พอเลียวบันตุขันมูอากาศเขาตีแล้วมันได้เลยส่งไฟตั้มพิอันพันนาอิมอาดามเหล่าอีอาทิจังเดสิอาตูอันฟนุเตจงข้าอูนุบันตุเล็กๆแต่ข้าศึกเอาที่ข้าศึกกันบักลอีอันอินาจุนกันกัลอีฟัตุนจวนเดียวข้าศึกอันดักพออีอันเมลังขณะขันอันเชยเช็ดที่อันดักจิลเทรซังอันดักตัวกันกัลอีอันอินตัวกันพัดขันอันฟนุเตจูที่แดงินจับทันจังโอ้สิฮิอาศิกเอาฮิกันตีกันลูตีอปีจงข้าอัตายตังข้ารักไกลโอ้ยปานนี้อาจารย์ไฟอันลวดแต่อันฟนุเตจงจูถ้ากันจำเปียกอันลวดแต่คนเชื่อใจมีปักปักรักเสอันอินหุ่นหมออันเราอินหุ่นหมอปักขัดคนเชื่อนี่หุ่นมาอันหลักหุ่นโปลข้าโนลเปกทรานส์ฟาร์ตัวมาซาลวินอินหุ่นหากันชุดีอินนักกันชักใจอินซิมฮันข้าบันตุกขันกันนักกันโฉบยักตีอินข้าขวาสามีโปลอันสิข้าอาโจลจังมีโปลข้าปักขัดข้ามันโหนักอันเปกท่าอันดักไทยเราโอ้ยปานี้อาจารย์ไฟอันรวดแต่อันอินชุงจุกวุ่นลู่อุมริเกาไลหุ่นมาอันนักอุมริเกาไลอันฟนุเลยอันปีสินอันชวกนาอินเตเนียยาอันนี้ทุบไลดีค่ะก็ถ้าเราเนี่ยอาวุธขัดก็อันอินชุงจุอันนี้นักขันนาติเข็นกวุ่นด่าติค่ะเอาเราอัดยังเก่าอันมีแรงขันซื้ออัดยังจังก็ว่าก็เจ้ากาเลยก็จะเจ้ากาขันอัดต้มขันอักรักเก่าจะคุยกันโซนอันเดียจุนไม่จุงอาขันเสไม่จุงอาข้าปาข้าสกับไงสิสาอากามีลูโปสลูโปข้าไม่จุงอารักชาหาข้าสลัวกันขัดลักอันรักดินดักหาอุสิโลกันดินอินข้าอินคินอันฟนุสินอันปีสินอาขันอดุทันเกาไลอัดเดมโดนทันหาไลก็เอาได้เร็กินก็ถอยดูหน้าเราราตาอินไงตัวราตาที่เขาราเจ้าสารกับอิอาชาฮิบันตุกสลูฮีอินัดเนชอะไรแล้ว
วริตเกปลหาสงฆ์อารักไทยนะค่ะเฮียบันตุกอาหินขวดชนิดมุนมาอันหลักดูอตูทรงฮิกาเฮอันนุมดีเกาฮิกาเฮอันนุมดีจูจ้าอตูบักเต็นสดตินหาไลกันชงคาร์ดำกุศิตินดูอาจนเสตันเล็กขวดชาปลท่านี้มุนมาอันหลักดูนักทิลปลขาในอินชงอันเชื่อไรแล้วนปุ่มจุงจงอันเชื่อไรแล้วจะจูนังมาดูทิมนตัวดูอาจนนังมาดูทิมจะจูปะเทียมมินิกันชิมกะดีบุยพระดูตักมีรักเสอารักอีเฟนเราจากกันเรียนรังอินอักคบไหนอัลนเวน่าปะเทียมนิสุมปานักเจ้ากูแซ่ขับอันตกตะเตกันอันฝุ่นแรงมังนาโดดมินหาจูจ้ากันอินจงข้าเทียนข้าจงเทียงอินกันเชื่อไรดูตันข้าเลยข้าตั้มปีกันชิมมันเรากันอินจงว่าอัดดุทิลเชื่อเขาเสใจทุกอย่างได้แบบพิธีเสียจนยิสุคริสต์มันทักไวลำตาอันตานะฮะมันทักส่งข้าดูสิจะเชื่อเราเองข้ากันขวดเชื่อนี่มุนผ่านลาตอนลูรุจูสรัมซองลูรุมาใจลูรุมาอินเดียอีฮินดูโพลพุนขันธานิขันอันพันมิสิเวจูขวดเชื่อเพียงนักอันพันมิสิเวจูจุดจะดดมินหากันอินจงข้าเที่ยงเต็นเชิญเฮาสิละกันตักปุ่มจงเที่ยงเต็นเชิญเฮาสิสวดคราวนานิมุนพาลานหาละเสฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้เอร์ดิสิโกรากันลันริไลกันตักปุ่มเสตันนิมุนพาอลักดูนักกันเป็กมีประคัดสวดคราวนาฟักตุกอินอากันเสนักประคัดจูแฟชั่นจูโดนักจับมวยนักกันตักสักกันเรียงมังอีเท็ดทูกันสวยสกลมอเท็ดทูกันสวยเท็ดทูสวยฮีมีรังโพลกะหัลนะมีรังนุเคนตุกิอา2018กรักลนเดียวกันกะหัลอีเท็ดทูฟ้าเตอบันนาสวยอารมณ์รักไทยตุกเจรงว่าเท็ดทูน่าสวยก็ไทยแล้วแฟชั่นจ้าโดนักจ้าคอยกระดาษน้ำหูเท็ดทูสวยโดนักจ้าอีโดนักเลยอีจับมวยนักจ้าสิเดียคอยกระดาษน้ำหูตีก็ไทยแล้วอันนี้สวยเจ้าก็สวยเวทีสกาวเสตันนี่เห็นมูไทยเทียมเล่าแต่อาการเห็นแรงมังเราอาการดูเวจูฮีจูแอคจัสเฟชั่นจุดที่เสียจุดเตะทงชาชิมตูมีรังโพลเฮอันคงจังมันอันนี้สวยดีมีแค่เตะสิอาพาติยาไล่ตังเลยอาคันอันกะฮัลเฮฟ้าปีนกระชิมอันกะฮัลโอชินทันนักอันโจทนะอันรักสวยดีจังเสตันเห็นนักหลวงอันโจหุ่นขับยาแต่เพียรทันนิงอาจุนอาจิมันอันทีไรจูจะเพียรเราอินเจสุที่สันตุนอันนี้โตแรงมั่งได้ของเราอันนี้โตแรงมั่งเท็ดทูจูปะเทียนเบียนี่อักคำปะเทียนนี่อิสวยละหุอดีเลเวติกัสอังันไหกว่าอเมริกาเลเรียดากันฟาเลปอลค่ากาอินเท็ดทูอิสวยละตีแรงมั่งรักษาจุนฮีใบบาลาใบบาลข้าเพียรหาอุเซเรนหาเซอันไม่ตีนมีรังจันทร์ชมตะเกาเรนหาเซจูปีน่ากันปุ่มฮีที่เซนินจอกมิเซกันมาอิสิลาข้าตัวหนึ่งตักขดเชียเรียนตัวหนักให้อาจไหลหนักจูโลกีเบียกหนักให้อาจไหลหนักจูอันนี้เป็ดไหลหนักจูฮิเซโครกได้ที่สาดลำซุกกันนี่สวยจุนที่สาดลำทนหนักยังไงไล่ที่ข้าเซสิมันเสโลที่สาดลำทนหนักสิเราอินเสมังเรานี่มันมาอะไรดูซาเต้นอันนุนไอ้นะขัดยังขัดฝุ่นสิจนนุงักมวยอันนี้สวยจนหุ่นนักทาราวนี่อัตลักษณ์หลังวันมวยสุดงะหุ่นนักทาราวขวิลเตะขาขัดที่กันอาไตดีมิเสจุดจากขวิลเตะจงข้าเสตันนี่อากันดุหนักกันตักปุ่มกันทินลงกันทวกเบลกรองกันตีจังสิเราไม่ขวิลเตะยังข้าไอเดียดีจูจ่าจิสุมินมักขาดกแรงมังขากันฟ้าเลอันรักอีสวยสวยจังอาศัยจุนอันมันนี่สวยพวนอันเทียมเล่าจงไอโออินสวยพวนเปียกหนาวนู่นเลยบ้านหานี้บอยป้ากับฟนูกับฟ้านี้เฮียอัฐิเล่าจะเสตันเทนตักรงที่เซนินจอกจังมีอามาอีสิเลวไม่อัตักปุ่มขาอารักอีอัดอีเท็ดทุอารักอีสวยจังฟ้าเต็นไงเขียมเขาจนจิสุที่เซนโดยเปียกเล้งมังหนาวอันมาจงขัดชิมเผาลออีโตแรงมังหาแซ่จูจ่าดดมินฮาขัดยังขันตะโกสวดเรานี่กันขัดโลกระขันมุนมาอันลาตนอีเช่ติเรียนอันจวนตนจูกันปุ่มฟิม
ชิมข้าโชปักอันติบเขาอลามคิบินฮีกันชิมชันหาไร2020กุมดอกที่จะมาถ่ารำทว่าครูเสกันตัวจัวจนกันหนูประคัตที่อปุมรัชตักนาอินจะหันจันกับชิมเกาลมอ black อัตักษานักมิเซ by nature in สุนาอินอดุก dark อาจจะรู้แล้วกันหอยปานี้กันหนูนางมาหินดำเหลาเดียอาจมเปียกเลี้ยวอาวุนตีสีกฟ้ากระดำเหลาเนใจดากันเอาอินฟ้ากระดาอินฟ้าอีโอเปอเรชั่นอันตัวอีอันหลักจังจูโกบุจงซุนกระดำไหลเหลาจูโกบุจงซุนกระดำไหลเหลาอาวุนตีชื่อเสเมื่อจะจูจงพันุไล่ตังไล่จนลำกวลขี้ไล่มิลักอีหาขัดทันกังไล่มิลักอีลำกวลขี้2014 in patak akal misi julhan pau so male nak te khanse male nak te kin thang that khasi kau in khasi 2014 India in hakakrak tun kum ma bakhan aving in iving khase julam kol achun a helpeng ve kau azan khanak bin athang that mang thang that mang zing khat chu arak ra I tha champiak ringa siapa tha champiak kaduกันหอยป้าประคัดเบียกันชดท่าจำจริงกะกันหอยป้าเบียกันชดท่าจำยิ้มกะขึ้นประคัดก็ตีอัลลุนลงป้าแหล่งกับว่าชวกจูจีสุวินชวกที่มีการกระเทจังโอ้ค่ะอเวจังฮีตีกับว่ากัลเวจูอารักทูเก่าประดินปกเลยขันอหอยเออัทูไอเกอัตลวงพูดปิดจงจูชงอาจนขวดเชียซาเลสมงานรักุมขวดตุกซีมูไบเบิลชงWhat is your name? เดี๋ยวจะสุนัขหาย Legion ที่เขาลงไหม Legion ที่มีชื่อรอมรัลกับบูบูคัตเซมีรังนี้บัตาเลียนอันตีอัตลมปิกะทองลีอันไลอัตตัมปิกะทองรกอันไลที่สิ One Legion อัตลมเลยว่าตัวกุศลทองลีคนเชื่อทองลีนี่ปีมีคัตเซอันนี้ขารำทงนุข้าซาเลสมงาจนอันบอยเวกันหอยปัจจุปัจเจียเตสิเมเตเทียตักข้าบุยนี่ขันอารักงับตุกีนังมะเตนิโมนารักรัตโนนักเทโลโมเกยมาฮีจึงมุดหลังรีดีเล่เจอปีรำเท่าอินี่ช่วยเลยขันเจอปีเจอปีบอยกษีหุ่นทุ่มอีบอยกษีอวันที่จูอะหอยพัดฉันโอ้สินังจูวอลเลย์บอยนะสิวอลเลย์มันอดีลักษณะเป็นหุ่นทุ่มเตเกยจูวันเชียงประทังฟ้าก็เสกระบอยปาจิสุเป็นการรัดโตอาวุธอาวุธโทนหายซาเลสมงานรักชัวอันบอยปาเล่อัตเปะปลีบริการอันสิไลเจอ right hand man left hand man กันตีมีโปรคันสิไลเจออันรักรีกับบรรลุอุเลียนป้ากับบ่มจังนางมาเลชิจังอาวุธกันตีทูเก่าทูอีกระสอบอามิดเอาแล้วทูตบเก่าเจนนั่นรัดโมโตอินไอ้ก็จะต้องโมโตนี่จิตเวชัวร์จนหาข้าวโมโตไงเรา125 cycle แต่อินคนก็ต้องอาจารย์จะนักกระตาปะจนอากาศเห็นเดียกรัวอาศิเลเจตินักนักลายทีอินมอนักลายขักเลนลวกเลจิอินมอนักลายมิทีอินมอนักลายทันอินมอนักลายจุนปีจุนเตอินมอนักลายเด็กหาก็ดูเขาเชื่อนี่อาจจะจนนี่ปนหักที่อันกันนักกันนี่เฟียนโลอาจุนอันช่วยเลยช่วยเรากันไทยแล้ววิกอันนี้ทุบีอันนี้จางเดียกันรวยกันกันตักเฮ้ข้ากันอันตัวฉันนะมาข้าไทยกันดูเจนนั่นนักไล่โมโตอินที่ฉันกระสุนเลยเรามาอาจุนอาจารย์จะนักเฮโตมัสก็สิเวตัวที่ยังทรงเฮอาจารย์จะนักก็สิเก่า1 2 3วิกเดียกระซุ่มดิโลเมตรอัตมปีนั่นกระซุ่มจังหัวจนเฟดทุบอินอาจไหลมีกระสีเวเจมันนี่อาการหินเขาไว้แล้วค่ะจุดจุดเจตินาวุ่นดอกมินหาจุดที่ชัวจนโมโตจูสตาร์ทหาวโตอิลักที่โตจูอาลักไว้เขาอาบัดสตาร์ทอินจินข้าสตาร์ทก็ที่พรุนจุนสตาร์ทไว้เขาเกียร์ทูจังก็ที่เกียร์ก็ทูแต่ข้า
dừng hút lang hi dừng hút lang chúa asang tuk hi chầu si kia number one in kal kati kia chi kia angan mi obiki akal ve ko chet among ve atu chu number two in kal non check lak si hi number two in kakal ter chu thiam thiam atu chu ri di legal chu lam phei si hi number four in kal chu ti te chun akal among thoma ko mong thoma kan hang kau kal thoma ko se chu liu a kan hoi ba pakhat arak rai chu chân phat đâu chu kal sok sok ti ake in hi ka akenga din den pak chu ati atlu ka chu i an liu i ko cha boi ba ni arak chimi chu minung chung rum ro a hin kan du chang lai arwang number 3 minung chung chu kan khwa lum tuk anti mà chú cái thấy bao lâu chú râm thầu chú cái thấy 2020 COVID cùng đón December là Christmas là number 2 achia đến căn ấy chuẩn chôm call chôm hậu lâu mà chú với tâm bị cả đằng sau khoa đằng sau cả tốn ha anh ấy ý nu câu ní khen ngàn hạn đấy à và bạn ấy mới chuẩn cần chôm khâu lại lâu arắc tí nu tung nông tế này ắt xong cái AB tu khá rắc ngay anh ấy mi bao khăn đột biệt na khen ngã anh ấy giống anh ấy đi anh chim ý minute khen ngã anh bỏ đam than tha rằng anh ấy thấy lòng đột biệt tu anh ấy đột biến ha nan in ý châu quả ý nan rồi ấy nặc dining table giống ở khăn khắp ban tục AB tu anh khẩu min mu lâu AB tu phun nhị Giêsu ở quạt trà Giêsu AP mi chu rol at lo thlat chua asi I tha jang se siman slo khachani AP changa chun e heu long silo in zot nak ase kan dining table ong kha Giêsu thi sen tol leng mang hao hallelujah thil fa te lo na ten abe ping hai to ko le tu in ni fatin kan tu kho tuk bi thil kha kan ngat leng mang arwang chu ke ma jong bible sang kai tika asang sang in theology kong philosophy sang in kanin chimleng mang ton hazai cha kan professor de khati kan akan chiptika a har to kan thei a foi te ni tin kan tua ding mikha kan tlot leng mang tuin chun tlot ti hause hallelujah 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 chun pathum nak a kan chan anai tuk chang chu pathum ruang a minung pum chung ahin kan lut khwa ma chang lai anti hakamana aruang lawin hak chanu sina alut chu zana an ka awi kan in haka thantlang lampial le akhan che ameng in chu meng thum kal haw sai kalin khwasik lak December tha kawakal hoi tha ka champia si apo fak si jong an phat pi pau a mi thip an tokin it azai ti man nasl doctor ni thopok an thailo azot nak law ti se voi khat an tin pi apuang chan sejong an phan pi chan hakapi tu sejong azon nak law ti se api ni arkachon si se kurse ka tu aliu se adi bak karakra lai atu kavakal eji su minin nol ka pek dear har la fe ten adir ka thailo adir zeronga ma minute sina hinalut khakcha tang riat kai mi zeda an sual ma minu hini hin zeda na chunga thatlo nak atwa siapa zai man thatlo nak atwa lo kai chok thok ma kai chok ai an in tuol I ka kalio akhan arak I chok ve I kan ni tong I apo in kalut ti chunu chu apo phak lai mang chun apo in lut I zeda na tua ma minu tak pu ma hin ai mi vial te ke piak ni ke ma aluti avunti ka chopol ni an chimi kan ton miจะเอาชงอีกันเรียนมีสิเราเคยมาอีกตนมีคุยกันนันรอดอาชิมดูบักเรามีนุ่งเซนรามออาชิมดูอาลูนหินทิ้งปีอินรามออาลูนหินเจออินรามออาลูนหินลุงปีอินรามอสิลุงปีอินที่จู่แล้วจะสุบินชัวกับวันที่การนักอากอนอินนักขันสงสิข้าปฏิบัติองอูก่อนเตือนไหนจะสุบนนกับแบกเออวุนกา
Afun ka adir mi ka ahar akal I adi akan mangak chanu kan nam humo akal nam humo ti kamu ti ke angai lau tar asie kati o ke ngai lau sa pai dir dia Jesu nol ka pek lewa dir ahar kai mi karak sikha dia kai fiang zai lau te ma kit ani chok I kan fale ani to na kan an lut mo chang na chuจุดทุกอินส่วนเราอันฟังจังอร่วงกันจันอันไหนทุกจังติขันไทยจะกบาลุงสิเกาก็เลยจงปุ่มปีสิเกาอันอีปวงโลและปวงโลของแต่ข้าสิเกากันฟ้าเลยงันดำหนักอันเทียนลงอันตักษาอันคลอกอันเลยจงเบียดแต่เช่ที่อันเองฮะจุดจะดมีฮะกันฟ้าเลยกันยิสุที่เส้นตัวเล็งมังเท้าสีกิติมิคาเซฮาเลลูยากันฟ้าเลยยิสุที่เส้นตัวเรียนนัดวนปะอินเชื่ออันไกลเลี้ยวจงยิสุที่เส้นตัวเท้าถ้าชั่วเปล่งมังเท้ายิสุที่เส้นตัวเล็งมังเท้าข้าอาแบบพี่ตักมีที่อาศัยดดมีฮะข้าจุดจะถ้าจำนักกันตีมีวัยดังฮัลรุมเราข้าสิลาเวนกันมะเลยนี่จุบหนักอินที่เส้นกันตัวดิ่งมีนอลกันเปกดิ่งมีสองข้าตั้มปีจ่าข้าวิลเตะข้ากันตัวทั่วมาดิ่งมีข้าสิข้ากันตัวทั่วมาดิ่งข้าบุญสิจังถ้าจำนักเละด้วยนั้นตัวมีตั้มปีข้าถ้าจำติกาขันเฮติลประคัดกันชุบทันหาลายเฮตินเราเลยเราดุนักสิจ้าส่วนเราพุ่นมานักอีโอร์นับปองอันรักนักสิอาจุนนักตักนี่อธิลายนักขวาศึกษาเท่าไรใจเราก็เป็นนักนั้นนิ่งท่าที่เขาไรข้าขันจนอินทรงพุ่นมาอันลาฮีอาศัยเราและอตุกนักมุนอันลาฮีฮิโซนาหินไว้ตั้มปีหักขากันอินาหินกันตนตรงอีกันมะนูปากันอีนักเบ็ดรุ่มชงกับว่าคันตะโกมุนมาอันดักดูจูกันมะนูปาฮีชุดเล็งมังคาอะไรกันดูกาฟปาดวนกวยอูปาอีนักคันข้าอัดเชียงเล็งมังจนกันมีแรงคันอัดเชียงนั่นกันมะนูปาอีนักข้าเข็นอันเล็งมังจานักคันเรียนนู่นให้กับอามังชาวุกบุญหอยกระเทาอีคอยกระดักเดียคันกุดกาป้องเตนาคันอันดักบุญเก่ามาคันจีสุบินโนลกระเพกไหนกระโถนฮะอัดเขียนท่านทรงข้ากระโถนฮะจุดจะโดนมินาฮีทรงฮีอาเบปีอินนันโจเตไลมูนันจอกเจ้ามีทรงนันจวไลอัฐารโจมีทรงนันเตไลข้าอินนันจอกติกเรียนจวนตูปาสโตเตมินิสตราปอลข้าเอาหนาวล้อใจทิลมันนันลุปีธนาคันตักษาอินตันสินันตัวดินหัว spiritual cleansing ตัวเตือนเขาถ้าเราอินเพียงมาทานหาเสถ้าเต็นอัดชงลงเสอแรงลงเสมาขาตัวเตือนเขาล้อมาขันโนลเป็กดิ้งมีชานรู้ทางไอ้โนลเป็กอันเขาล้อยิสุมินเตคำพังล้อ transfer ตัวนะจูจานี่ transfer กันตัวติกาขันจะเตะกันเจียบเปียกข้านางจุมานิมาทายจูกะtransfer นะสิกันที่สกุลไหมกันตีกันประกาศจุบันตุกินรู้ทางอันเขาแล้วจีจะหุ่นหักขวดเชื้อส่งอันเวหุ่นหักขวดเชื้ออันติกะข้าหุ่นหักข้าจีสุบินนัทรันสฟานหันเขาเลยนัทรันสฟานหันเราจุนอันแปงบิกินไล่เลยจุนตินกันชิมท่าเฮกาจงฮีหุ่นโจกอินสักข้อสิมูป่วยปนิชวนเป็กนาไลอุณาวเจมส์นิจุนหุ่นเตนันโจกไลอินนันสักดุเทไลข้าจงว่าขันฮิเตรักผิดไลอุจิหุ่นหักขายิสุเป็นทรานสฟารักตัวเตือนเขานางมาเตจงในตัวเขาฟอนหักขากระชิมเล้งมากหน้าอินหุ่นนั่นจกว่าจนนั่นชุนธนาคันหุ่นหักขาทรานสฟาตัวมันสาหนาจนอินนั่นสันสิเราเลยอินนั่นจกว่าจนอัชงนั่นดุธนาตันสินตัวขานั่นตัวดินหุ่นนั่นหุ่นสองขันซันฟตีนเตยิสุเป็นอินขดเชาปอลขันโนเป็นเขาจะจะบริอาหินประชินนักโดนอเปกเวน่าอเปกหาติกาอันนี้ชกเวเลงมังติกากันอินหาคันบีบ้าอันหังจนตำเดวอันนี้ขวดนี้อันจุลมีฮีตีวะฮอร์และตังเบาตังชวนหาแค่อันจุหากอินกันทันมีอันนู้เจมกันทันมีกันอินทางตีวะฮอร์หน่วยเลยยังอวกาศมีจะจูขวดลำบักเสคริสต์มาสไลก็ว่าหินมาที่ว่าฮอร์
หากอตูโอตูเลยกันนักลำมาตุปีลำมาจีลำเพย์พีซีจูจงอันรีเราตรงวิ่งตมาโปกาตมาโปไซเคิลจงอันนี้เล็ดเล็งมั่งนี่เล็ดเล็งมั่งคริสต์มาสไลโกไอมาข้ากันอีโนลกระเปกนาขวัญเชิญฮะกันอินอาราเฮานั่นมาเวทไว้กันเฮาแล้วกับปัจจุบันนี้ลำอันเป็กไม่น่าที่ว่าเขาแต่ข้าจุเล็งมั่งกูลำนั้นเพียรติกทรงลำจงอินไก่เท้าญี่ปุ่นตัวมีใช้ตังขินดุตูใส่กัลตมาตรงมิงตมากาตมาเกณฑ์กัลมีซองอันนิมหุนหาเราไม่นงนี้นั่นมานี่นั่นหุนหาเกียนเท้านำหาเท้าหานักเป็นหาเท้านั่นมาเล็มลำเตะขึ้นกัลเขานอนก็เปกเล็งมังท่าเปกเล็งมังอันเท้านั่นอินเจียวจงขันนอนรักเปเล็งมังเท้าชุนจันนอนรักเปเล็งมังเท้ายิสุเป็นนอนเปกเล็งมังอันเท้าฟอนรู้ทั้งอินโทรเหาแล้วประคาเป็นนี่นักชีอตูนั้นนักขานั่นรักเทกิโลอีนั่นอินปักสงข้าขวดเชียลำบักรักสิงหาให้ตินอันเพียดข้าอีนักขันอัจฉริยะข้าอันเพียดลายข้ากันใจหัวฮัลโลปีอินนั่นฟ้าเลยข้าอันหนึ่งจีลายนั่นมาส่งอัจฉริยะนั่นหนึ่งจีลายข้าบันตุกขันจุนขวดเชียลำที่ข้ารักไปเฟียงเตียวหุ่นมาอันลามีสิเลมไหลแล้วอันกัลปะอินเปียลปะคาซีตัวปะเขียวปะขวดเชียนี่อันเขียวบันหามอขวดเชียนี่อันเขียวบันหามอเกี่ยวอันกับเขียวบัลอันกับเขียวบัลติกะเกี่ยวกับไทยตอนเราอาจุนที่ชมชีวิตเราจมูคติกะขวดเชียลำข้าลันจงเปียงเปียกขวานเสลำดังอินกาลุที่อาจุสิมโนเปกขวานเสจะจู่ไอกาขวานัดท่องนัดเสนี่ไอกาขวากันตองไบเบิลช่างนี้ก็สตูเดนนูสิครูเสอากันเอาไว้เป็นหิเตนก็สตูเดนนั่นเสอากันเอากันกาลประคัดนุขาอตุมาตุปีลำมัดจีลำออร์เตอินอันสักทางเลยถ้าจำหลักทางอันตัวคนรู้เลยประคัดอันตัวไอ้ก็ควรให้คนอันเสแต่เช่นอันดุเวบักกุมถ้าทำทอกคนรู้ถ้าจำหนักควรปีเดินทานจำรอลอุอินนี่ขัดช่องถ้าดองตั้งเลยถ้าจำหนักกลางอาจุนอันจำถ้าขัดไว้ที่อันจำเชื่อปะรอเลยกันเอาข้าไว้แล้วนักกันอดอาจุนนั่นอินขัดเยอะแต่จงหีตันสินกันตัวเตลัยก็ดีถ้ากันจำไม่เล่นขันลงข้ากันตัวจังนักขันเล็กอดังนังเวียลแต่ข้าอินกาอ่องแล้วก็ดีเราสังเกตไงอามินอาวุธเอาเชื่อป่ะกันนักขันจนตัวอะไรเราโม่จ้าอินกาเป็นองเราจูอินไงตัวนี้อินกานอนเราใจตัวนักขันลุดลายกันตัวเปียกดิสิอินกาอ่อนอามานักขันอินเป็นอินปักกันฝุ่นอ่อนจูมาทางเลยถ้าจำนักทางอันตัวมีอันตัวนักหุ่นบักข้าเขาเชื่อหุ่นรักเสข้าถ้าจำนักอินอันรักสักเดียวสักครั้งข้ากังกษัตริย์ชนุเตนิคันมังใส่บิสอาร์กมัดอีกขวดชนิกันอินนักกันโฉบยากพุ่นอินอันรักใจหกมิคาเซมาอันคิดอันรักราอินนักกันปดิมเป้าอินอัศนลิงขาอันเพียดีอันมีเลงขันอินขัดตะเลยอินนักขันอินชักเลียนกัลมากคาเซขวดเชลัมอภินิดเกาฮีจุจะอตูบักลำกันเปียงฮาลาโอลิฟชิลีนกับตัวอีข้าขวดเชนห้ามาสะอาดนั่นลำเสียมฮันอตูจูแต่เช่นฟาเลนฮานี้ฮิกาหินหุ่นอันขวดจังจูจ้าอตูซึมลำเต็มทอกอินฮิหินนั่นลำสิติไลแล้วคีคัตเตลินันกันไลที่ว่าหาขันนันทองลายจุดที่จุนคาลำขันนันประจุจังลายยูสุมินนอลกันเปกนะกันตีจูจันทอกจุนใจนิ่งติเบียอมตีเราไปที่สุนปานักเจ้าเกาแซ่ขบันตุกเตะข้าตัวอฟอยเตกันดักทิกโลมีอนุถ้าจำนักให้อาศัยยิสุมินพันนักให้อาศัยฮาเลลูยาข้ารักฟังแหลงมังฮาเลลูยาข้าฮิเละตัวเองกันตนมิเซเสียแทงสองเสียมองสองใบเบิลช่างไก่มีลงเตะกันสีใบเบิลช่างอาการชิมเล่มเราจูเละตัวเองกันตนหัวกันเทก็ตนท่านนักกะถีไปแล้วจนประคัดฉันเราวินรำลักนั่นกัลที่วันหันนั่นกัลที่ลีชงสิเราเลยลุงประคัดขันว่ากัลมาลุงปีชงเอวมีคุชวิลเดชิมินชวกูเอาแล้วนางมาตุกัดใจลักอันนินชวดลายแต่ทีนี้หุ่นอเปกมีนาอันสิเวเขาเราวินอันหุ่นนิวัฒนหาลาใจติกาดะโนลเปกันกันทนหาลายอันโลนักหุ่นมาอันหลักติกากันอินกันเบียกอินกันตักปุ่มหุ่นมาอันหลักติกากันโมโตชงหุ่นมาอันหลักติกา
ยิสุมันกันทนหาลายจู่ๆลุงตาป้าชัดเจนน้องอารักตวนบาลมีครุสกันดาวอีกันบักกันมากงฮิกชิมอีลาเวนพกวันหาบักกาลีพกไว้ฮิตลีชงมีฮิลุงปีชงมีเขาเชื่อยิสุมันชวักบุปฏินหาเราก็ดีอดีบักกันดินเรียกว่ากว่าดาอารักอีsiapa dat chimmi ka man bak ka ton chang zai khida lawin ko cha thon ha lau na ti mi kha zai tin lung tar a lo pil kan ngai i kan ma lo to a khan tek lung pa ti mi flintstone kan ti mi khamu lai mai tha it ve lo mi kha khaban tok lung tek lung pa a rang tak an ti tak mi si lung tar ni ma chu vai kha chu ri ka tot i zan lai tham ka tin a khanกระจกหายก็กุดงกระสอยมาช่วยมีเยอะแต่เอาบันกันทีหาเราที่อาคติหาทีอาไปสิงคนหาเจอมีจะเป้าตักเสียแข่งบรรทุกให้สิไหลเชื่อสิไหลกันทีเจอเฟรดริกสินะอาชิมมีข้านายก็เป็นชิมเอเฟรดริกก็จะเป้าแล้วตุกาอีจะเป้าเวเอ็มก็ทีมีข้าอาจจะเป้าตักไม่ใช่อันขวายจะปูกาคัดอาชิมมีข้าไทยจึงอ่ะดองบาว่าพันที่สิเจอข้าก็จุดกันดาวสิโกเสมจันอันนูวาอินจันกันอิติจันติมอ่ะขันอันนูปีนี่ขันอาวุธกระชังตีอีทั้งตัวตั้งอันเอาเทวโลเราโลตีบรรทุกกันตั้งเอาขาตั้งอันเอาตีตั้งอันเอาฮีอ่ะก็ตีใจตินะอันเอาอันเบียฟังก็แค่เขาแล้วลมปลาจนอันเอาโกhiอันเอาโกลมปลากระโปงขาดหลอกจังทีชงเลยรีไววัลตาทีเอาโปอัดรีไววัลตาพรูอัดหลอกจังมาขันกระโปอัดหลอกนิ่งอินปองกะกัลจูเกี่ยมันนี่การุนักอาจุนตั้มปีชวักเสโลการุตีปองกะกัลอีไฟขัดเตลองตีอาซาตักนี่ชิกเดียวไฟขัดเตลองอักกอตีอดีเขาตีมาจุนก็ลุดอีป่วยปานี่อาการสังฟาดีก็อีก็มังอาจุนก็เชื่ออินะอันกับพันปีจังอันกับพันปีอันป่วยไปให้อาสามสาวดีอาป่วยชุดอันอัตุกาคินเอาเบียนรักเพียวเวทีหลังบัลปนนี้มาหน้าลงก็จะป่วยนาข้าตั้มปีเพียวก็ดิ่งเวไลที่ไหนโอ้ยปานี่ครีฟาซีอดิ่งไลแล้วนี่จูเดียอดีลมปลาอันบุยปานิจุนเบียกเจเจรงตุจันเลยคำปฏิคันกันทีเจงฟัดอินจันเลยฟัดอินกันอินไม่เดียนั่นลงกันเล่งมังกันนินโซเล่งมังกูนาเจมันหานักกันนินเป็นหาเราเจไม่ติคันกันทีเอโลกันเราจังมาขจูกันจะปูนหาเบียสิกาเบตักเรากตีท่าทีก็จนตูนหูอินนั่นมาเตือนอุลอกันมาเตือนกันลายอาการที่มันจนกายทางอีกงดำที่จูจุดจะเราอินอันนักคุณขันเฉลงมังอันเท่าเราอามาเบลเตติลีประคัดขามีเอเล้งมังเสียจนโอลิฟชิติจงประตูเขาฮีติลีอังหักมีขจามีนงดีเฮียหินเดินเตจนักที่คนละกันพันจุดจะอิเชียลูยิสุมนอกันเบกนะเชื่อควรสิข้ากันเทตอนนี้กันกันเลยมั้งอากันเอเลยมั้งกันเอเลยมั้งอะตูลีเชียที่มีนันเทบัลมอเส้นทางความประคัดมินค้าติลีอัจฉริยะตุกติเสมีเอเลยมั้งมีกันอุณาปาสเลนปาสเซียตรงเรียนนี้อาการที่โอลิฟชิตีวัตถุมาคัน2015อะโชดีอันที่ติลีงานพิมพ์ที่เราอาการมีอันจนเกี่ยมาอีกตัวนี้ประคัดชัน transfer กันตัวมีtransfer กันตัวมีจงเทียกักอีจงเทียโฮสนากรุ๊ปเดียนจงเทียโฮสนากรุ๊ปฮีมีโนวันเซบุกิฟฟอร์ดข้าบุยไปเนี่ยอดีตเปียกนะข้าเป็นสุดท้ายเราท่านรักที่จังกูจงเทียความใจดัดที่อาจารย์ที่มีข้าที่อาจารย์มีจงข้าโปรเฟตรักเปียวจังมีเซโปรเฟตรักเปียวอีนี่กูเล่นนิงาฮอเรปตังนี้โรดอุดนูเตนี่โปรเฟตรักเปียวปาสโตปานี่รักทอปุลพิดอินอัมไฮท่าเกี่ยกับผ่านครุสิกตัวอีจูกองลองจูกระชิมกระเทยไปแล้วอันนู้อัมไฮกุมะคานูเตในขันอากาศชิมอีจงเที่ยวกว่าที่อาจารย์มินันเทยค่ะเอมิโนโปลคาบอยปานิ2017รักเดือดจังไห้มิโนโปลคาเดือดฮาสโลที่เซนอลวงลาเดี๋ยวจงเที่ยวอันกระชิมจู
กับพันท่านอวัยนินักครุสิกกันจวนโฮสนักครุปจูคบีนิคันถ้าจำนักจะกลางอาบุญมาอันเปียกนะมาข้าอันของสองปานิเสียสังตุจันได้จูกันหุ่นนัดสุลายที่สิเซกับว่ากัลอีกับพันอีกข้าอตุจูหุ่นข้าใจมันนันดักชุดหวยจังจูอตุจูใจดังสิเรามันล้มเบียลงกันชิมจังไรสิเกาลงโมเสียป้ากติสิละล้มเบียชิมลงสิไรแล้วท่านสวรรค์นั้นตัวนี้ลงมาตัวละเจ้านางทรงครุสินตัวเล็กมังก็ท่านสวรรค์ตัวมันเศร้าใจตินะหุ่นจุนชุดเวกติกะไทยเวเราที่เสตอนมีนาเทดีที่อารักเราเป็นดีมีอารักเราตอนชมจนชมอะไรเลยะแต่เรามาเห็นการชมตอนชมจนชมเล็กมังคารักสิเกาอารวงโจที่ยังเราเรียนตัวนักฮีปงเตนินอากาศลงจะขี้กาอาจวนมีการเห็นคันนิงแต่คันอาจวนอะไรที่การรักโบยอารักจวนหวยตีแล้วกันดูกันในเขี้ยวทันเล็กมังเขี้ยวทันเล็กมังฮัลทันเล็กมังคาเซจู่จะอาเราฮีซุ่มตุนุนลำชนิจนเล็กมังสิเกาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจุดที่จนข้าสิเลโอลิฟจุดที่กตัวฮาเลลูยาบอยสุดกันเอาโนนันเป็กฮาลาฉันใจจะดัดนันเป็กดูนะ 1 month 2 months 3 months 4 months 1 year ก็ตินให้4 months อันที่ชิเซ่จิสุเป็นโนกันเป็กนะกระทุงกระทุนซาร์มีประคัดจันมังตาหนูตาปากันนิจูการหุ่นจูการนุ่มเขาตีแล้วกันว่าอิเทียจังโกลาอันอิเทียขบันตุขตัวอาหาว US รำจังตัวอันหาวอินนันจอกติกาหุ่นข้าข้าจิสุนนนันรักเป็กลายทันสฟานันรักตัวเล็งมังทาลายทิลเมเดอารมณ์น่าอินอันรักแบบปีง่ายๆตดมีหน้าข้าขาลายลังลายอินกำหุตนมีเตะกำหุตนมีเตะจัวสมกับพันหัวสวดเราเนี่ยอัดเต็มจนปากกระปุกที่อับวงมีกันมาเมมเบอร์ประคัดกระโดนจะจูตุกุมจังหวะเสอเรียนจวนนักขัน emergency อเรียนจวนนักอันกัลปีอันรักเอาอีซีซุงกระรังฮามออารักจินเกาไลเตสิอันอินักกับกันเนาะอิดเกาโอลิฟสติกัตทูอะไรลูกเอาไปนะอันเวเกาอันอุปิเลอดังๆเกมาอักจุลตูคริฟ้าอุปปักขัดเวถ้ากระจำขวดเชื้อขวดวังนั้นทนหาติกันนั้นมิดอิชินเท้าอันนี้ทวดเวนหาไรถ้าไปทำปีกันโตนอีทวดดึงให้ก็กลางที่ห้องทานไหลเก้าตีหินหนูเชื่อเต็มพันอันทองทุกตักษาอินเตยขวานสิเราจีสุมินหนังลองกันเตยหน้าเชียงเท้าทนหนังลองกันเตยหน้าฮาเลลูยาจีสุมินอีกเกนฮาเลลูยาจีสุมินข้าซุมนักกันพังน่าตักษาอินสิไหลเราตักษาทนนักกันสิเราจูฮาเลลูยาจะจุนไออิดเก่าอิดกระโจอีกระโจจูอากุดฮีอาโจดดินอาโจดเต็มจนตัวไงลมปัลฮีกะอาจังฮีที่อาโจดจูอาเมนกันดีอนุบิค่ะนมินเอาโมตุขาอาโจลขันเทยมออามินอันรักชินที่อันหัวเราเต็มจนตัวไงอีปาฮีทรงเลยเต็มจนตัวมีรังฮอลจน demonization อันที่ที่ก็ข้างไงมาคันทศวรรษกระเบกตามาคันกันจีนนิสริโรลฟูจู่อาจนโรลนักเรียนจนตัวกันอุณาปันอารักหูเปียกอารักจำเปียกเซมสัตอดัมอารักดำเปียกแล้วอาฟักเป็งรีกันอินอะไรอันนุปาเตอินอาคุกไอบิลโอลิฟสติก็กุดอากาศทูอากุดกัดไลอาลูจงจงกุดกัดชวนเราอากุดกัดไลอีดินยิสุมินอินโนลกับวุ้นเป็กอาคันอาพวงกับตีอาวุ้นพวงลมปัดลายหัวลินก็ชนอาเทยเราเขาเชื่อหัวอันเทียมดีเราแต่เทียนน้องลองหัวเทยดีดูสิฮาเลลูยาฮาเลลูยามีหนึ่งกันหัวเดียวแต่อาเทียมดีดูและอาเทยดูจุประเทียนเสเขาเชื่อนี่อันเทยดีแล้วก็ลายหัวอาเทยเราจูนี่อลักแต่ไม่จูฮีกาจูเอสรอมบีเรียนจนนักหุ่นอินมอแต่เนยายาอินเขาเชื่อนี่อันดักเต็มจนมีคารักเสมีรังหัวลินก็ชนข้าขันจุนอาวุธอิฟยังมีรังคนก็ชนเอาเป็นเอฟยังมาจะจนบอยปนอาจังไฟอลวดแต่กันไปที่มินทางทากูเสขับันตุกตีอันตั้มปีอันตักหน้าโจลกูลานิจันกัดชิมข้าอัลตราซาวน์เนี่ยมูไลเราซีทีสแกนนี่มูไลเราเมดิคอลไซน์เนี่ยมูไลเราอากุดเนี่ยตัวมูไลซึ่งมันสโลอาทิตย์ทำจู the best CT scanner จูเที่ยงคราวสิฮาเลลูยาเที่ยงคราวเนี่ยอามูดีฮาเลลูยาเที่ยงคราวไม่เนี่ยอากังดีโคฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจัวขันใจด้านมันลาเชียงคราวไม่ยอดอภันคนอังฮาจีสุมินข้าซุมนักกันพังโลโนลเปฮาเลลูยา
นิจานขากระโนดฉันแรงมังใจจะตั้มปีรักตัวเลยบอยปากันจังฟักดำเตอร์เขาตีเจียงลงกันดักตีแรงมังจะtu chúกันมาบักนี่ยิสุมินคาซุ่มนักอินกันพังไหลกันพวนแรงมังไหลมาข้าหาวปาสโตเตกันปองอันจุงซัลโลจูนั่นปองกันจุงซัลโลปาสโตเตฮิยิสุนี่นองงี้นักเป็กคุณกันสิโลอามินพันนักนอไอทุกร่วงเต็นเป็กมีกันเสไอดังมีตูประคัดไหลเที่ยงคราวทนนักเสียจัดกันเงี้ยที่มีตุกไอดังไหลเที่ยงคราวทนนักตั้มปีนงี้แรงมังดึงอาจนบอยไปให้กลมนักงี้แรงมังจัดเตอร์ละฮาเลลูยาฮาเลลูยาสิ่งจัดเราระมากันกันฟาเลนฮาเต็มจนฮาเจ้าจามปีเราบรกนาฮีนั่นมุกโลโมโดดมินฮากันฟาเลนฮาฮีงงเรานี้อัตลักนาฮีงงเรานี้นั่นชดแรงมังนะกันชดแรงมันGood morning จุดสองสิโกโลโม How are you Fine อันงงดิจังฮีงงเรานี่อัตลักนายิสุบินพูดเปียกแรงมังเท้าเสพูดเปียกโลกาลเสติสิโลโมนูเลปันฮาได้ทางเท้าเสได้ทางงำกันสิโลฮีได้ทางงำกันสิโลฮีแรงกันจวนจวมาเลียวะกันชงข้าวสองตัวเวลเสกันฝนุกันฝปานฮากันกุดชงอบวยปานี้กันเป่งฮาฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ปาสโตเตนันสินะโอ้เสียปารักันรันโหตัวนักกันตีเลียวะกันเอโลกันตีกันติมตัวอีโมโดกันมองกันนั่นสินกันนักพนักขันจุนนั่นฟ้าเลยนักการใจมันอันเขียวมันจังหาฮีกุตินปังไงไว้นี่อันเขียวน่าจุนมาประหารสิจังจูข้าลานักกันนังมันนี่โนลเปชงจังฮาเลลูยาปาสโตเตกันนักพันเลยกันนี่บ่มลายฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจูดูก็อับพิจูจนขวังอันไงมีปนหาข้าอันเตฟ้าปนข้าอันสุดแรงมังหาอันสุดแรงมังหากูชาคุณใส่กระตัวเลี้ยวจะอับทันหัวอับปีข้าขวังรักไงอัตุนูสินาขันรักดูอับปีที่จังจันทิมนาเจปฐุมบักอันนักกันท่าเสียที่สิมิโนปะข้าสกิซาไอ้ก็ด้วยรำไฟตัวกติอารักกุมปีสกิอารักกุมปีจังเกี่ยกระโวยไก่ล้มตัวกี้ไมเคิลเกี่ยกเอาจูก็หอยกี่ล้อไมเคิลก็เกี่ยก็หอยล้อเสียที่แรงมางี้อินไงตัวปาสปนี่หอยอดัมเล้าเสียที่ขันจำเปียกคงหามอค่ะจันทิมนาจิปฐุมไหมอาการช่างก็หอยปานี่เสียสังกันพวกไรมั้งเยอะกันพวกไรแล้วมาบรรทุกเจ้าจะไปกันรัดจูเท่ากันไรเท่าอีกันนาจิปฐุมสิเกอินกันก็อันนี้นะอารักอิดใบลำตะปุ่งอินอารักอิดอาวาปาข้าเจ้าก็ไม่อารักเต่าจนรถชันจึงลานี้มีที่ทุดปีอัชีไลแดงมังมีทุดปีแค่อันดับทุดปีกันลุดอีกเจ้าเก่าเจ้มันก็ชิมแล้วอินสงะอัตุนหอมินันเชื่อมีหมอกุญยาหางกุญยาติกอร์ซูใครนี่อาเจบันตุจูนันเชื่ออาจุนพลากระจำไหลแล้วจำไหลโนลกระเปกไหลอชวกไหลกระตินไหลอลุดทันไหลสันไหลแล้วอาวาบานแบบชิม1 ลิตรจิตัดบุอินกุญยาหังคาคัดนักกระเชยกันนูปีนักอเกตังขันไหลอารักตีเวลาอุบัติเหตุลาเอกะสิเสยิสุมินิเท่ายิสุมินเดียร์ใจดานารักตัวคุยกันได้จุกาจนฮิตฮิกังไงตุกไงดูทีละมีชีเลอันนุ่งมีตีพุงสิแล้วกันนางว่านักสิแล้วใจดานักอะไรก็จวงลายตัวหัวชุยก็จวงลายข้าจวงกติจวงชวกอามาข้าจูข้าบรรทุกกันใจแรงมังหาโบแรงมังอันหาอันจวนปีไหนอันตักซาปุ่มส่งอินอันชวติกาพงอันตาลายอันที่เขาถ้าดูอาจจะไปอันดับจูไว้ตั้มปีโดดมินหาจุดจากขับอันตุกเตะข้าตั้มปีเสตันนิเรียนอันตวนเดมอนโพลนิเรียนอันตวนเขารู้อาหารเรียนอันตวนอีอตุฮีรู้ช่างปักอินอันตวนเวรู้ช่างอินอันตวนจ้ากับนิจงถ้าเราเชื่อมนำข้ารู้ช่างอินกันเล็กเวลาฮาเลลูยาถ้าจำนักเชื่อมนำกันเล็กเลยฮาเลลูยาเอามินกันเล็กเลยยิสุมินอินยิสุมินเป็กกันเส
ยิสุมินฮิดโกอันติจะมีสิจูยิสุมินไอเกนมีอากันดีเที่ยงคราวทนนาแค่อากันมีอากันดีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาค่ะตรงปลเตนกระตุนมีแต่เตชิลอมมีกระตุนชมน้อยไก่เฟียงชมมีแต่เตจงค่ะอันแรงมั่งเกยมาเสตันนี้อากาคิวมีขจุกปุ่มปากกันกะหัลเตวกัดตักหินกะหินอลังดีอัลลุและอัจฉริดันจงค่ะจันนักินติขินกมูดีจันปักเห็นอปวงชดซีอินได้รักินทบข้อสิเราซีจงกันไก่ครบเราโอลิฟจุดจุอินก็หอยปานิทากจำเปียกนี้มันจะจุนอดัมคนเชื่อนี้อักคิวมีปนหักข้าคนเชื่อนี้อันคิวจังอาจุนแต่จุนหนักนุสัยลงนุฮีคิวเสร็จรออาวาปาลงนี้อัตักนักจงค้าอันมีเปียกไรจุดลุกจนคนเชื่อนี้อันเถียมเชื่อมองนี้อักคิวไรงะไหลแล้วเชื่อแทงนี้อักคิวเปียกไรงะไหลแล้วบาสโตเตติยะอันเอาฟาเลนี้อันคิวไรงะไหลสิเราคักกันสิเรานาเตอินอาวาปานี่บุญคิวอักขันจุนอันมีบักไรโอ้ใส่ลงป้าสิเสร็จรอใส่ลงนี้อักคิวเปียกติดลงมาขัดตีขันก็เสตันนี้ขัดยังขัดเรียนอันดวนโคจูขับบันตุกขาตั้มปีไล่หลังกันบุญต้นหายฮีจูเอสรำสองอันตั้มตุกโดยละอพุนเองขับยาเตนักดึงจากขันยิสุมันพังอินถ้าจำนักเชมนักกันแหลงมังไลมากะพีnumber one number two preaching ทงทัดชิมนะกันนี้ปัสโซกันสิแล้วอาจงมีกันสิแล้วกันชิมเทียมเราเลย noอากาซุมมีเป้าปะเทียนฟ้าชิจังมีเป้ากาลูโลมีพุ่มเดียลเดชินะทองทาบชิมอูจะจูโนลเปกันสิจูเป้าโนลเปกันสิจนคิดให้มีจูกันตาฟูลไทม์เรียนตัวตัวปัสโซกันกันชิมเด็กติกะตรงปัลจุนนั้นมันกันให้ชิมเด็กโคแมนเกลี่ยบางให้จูอยากชิมกระเทียมโลตุกเลยจุ่มกะที่อับุลตันหินกะชิมแรงบางตอนนี้กะดินหัวกระรัวทัดค่ะเห็นรักเป็ดดิงซีดีที่ค่ะกะเทชันแรงมั่งชิมเที่ยวมาสิเราโนลไงเต็นจีสุวินปะเทียมเบียกันผลนักขันสิเกาอับยากันผลนักขันสิเกาฮาเลลูยาค่ะอับยาค่ะเขาค่ะ preaching the gospel of truth ทงทับเบตักขาชิมวอลเลยจงทงทับตั้มปีเก่าCBC야 크루사이엄 통타바카체 간마 ISBC야 CE 인도켄엄 통타바카체 담마다 트럼 아까이 통타바카체 저카 볼자전 통타시뱅 할로디우 라이메 저카정 트럼 아페미 볼 앙아이 치면 땀 찬뚝창 게바 꼬헬렘 한 땀비안 인가이 치상 그트원 호이보 센탕 그트원 호이보 마 트럼 봇백 미스กระทักสวนปักเก้าดีนะขบันตกทองฐานี้มีอรวดเตอร์เรามีอรวดเตอร์อนุนเตอร์อดัมเตอร์อัฐันเตอร์ดูเปตักละมาอรวยดูทองทาจูทองทาเปตักฮิเซจู่คลิทองหลงอินฮาเลลูยาจู่นั่นนี่ซองคำนักอันพอตุนาทองทาเปตักขันนันเทติกาครีขันนันซุปีประเทศนี้อามาตานันสลักไม่สุลักเชียงเท้าอันเบกท่าทองทับประตักชิมดิงคาสิเกามังอังอันไหลรกอเมเฮงอาจุน go into the whole world all the world and preach the gospel to all creation เซอร์มีเวลเตชนะทองทับชิมุติเสอีโคโลจิกรักตุยตุกนิ่งจูบีดีกันดีการของอีโคโลจิกรักตุยตุยโกเกกสุขินนักค่ะจะปานหากรักเดียวฮีเกาฮีเกาเก็กสนาทองราชิมอาร์บาอาร์สนาเจนทองทานชิมไล่ตินหากรักหัลท่าพุ่นอินขับบุมเกาแสมาไทยงั้นก็เลยเรียกกันหูกระชิมไล่อันดวดไล่แล้วกระชิมไล่อันเพียงทาไล่แล้วท่าจังอันงะไล่แล้วมีนุ่งไล่เสมีนุ่งไล่อสุเอเสดันเทนักประคัดเสชิมงำละเสดิคาสิจูตัวงำละเสอบุยปานี้โนลอเปกมันขาตัวงำละเสจนถ้าเราเทียมนำ offensive weapon attack ตัวนักเทียมนำอสุจะพังละเสดิคาเสจุจะพังละเสอดีมาขันที่พันดักกันอาการเดจุจะกันชิมงำเราสมัยสโลไอซายะสมัยปังอับเลยขนาดจนกบียจูฟอลีกขาไหลกสินาลักเกียร์ไหลเราข้านักตัวอาคันประเทศในนางบางอินพังแสน้ำพุกาลีนางคำพังเก่าแสข้าประเทศเบียกันชิมติกะ
ถ้าเราเชื่อมรำกันดักสีที่ข้าพิจารณาสิฮาเลลูยาทองทับตักชิมนักอินถ้าเราเชื่อมรำเล็กเล็กมันกูเท้าเสถ้าต้องการจำลายอาชิมต้องการชิมลายอาชิมต้องการชิมลายอาจำต้องการจำลายการชิมดิ้งมิเศษตั้มปีชิมเชื่อมขาเฮาเล่มแล้ว The best gospel of truth ever is Jesus saves ยิสุเนี่ยอันคับยิสุเนี่ยอันคับยิสุเนี่ยอันโดดชิมเขา How ใจตีนที่อันนินทาละคันเนี่ยสินเปียเทียมเราตรงอ่ะอันคับอีลักเขาเนี่ยสินเปียเทียมแล้วโอเคเทียมเท่านี้อันบุกเข้ามาได้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาชิมดิ้งบักบักกันสิเขาค่ะตู่จูลาอินทองชากันไงไรลาอินทองชาชิมพวงดิ้งฟนูแล้วดูสักจะไปแบ่งเงินสมนาสิประเทศฝักเละจอยมวยนั้นใจละสายดีละอันสังเง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Alo, xin sẽ. Ê. Sí. Sí. Sí, chaduk. Sí, cái bạn nó có trong chom chom mà về, bài sáng cần dồn đâu tất cả khăn, thế tiệm về vốn hậu thì hiện cái mà cầm hộ tôn mì lẽ tu thảo ra độ nặc lấy, số thảo ren tuần nặc vốn ít lại in. Number one ni dân cái chim ban tục in, số zot nặc khi sẽ tan xin in, số mangen arak pan, minung kan sung chú đặc sa zot nặc dòng sĩ thảo zot nặc dòng sĩ thiên nông zot nặc dòng sĩ apathum ten avun se maka avun kal thoma scientific worldview in akal thoma tika mental health kha setan rian tuan nakhan pup ti avun ten se taksa zot nak zong kha setan rian tuan nakha pup ti avun ten ase asuna in asu ram tak chu khain khan avun itho chon kha khan suat rapol an rian tuan nak an kut ne kha doctor pol hàng in akan chuỗi biak hào đọc thọ này akan thái lai akan cụ về lai chốn kan niệm ren tuần tu ní thà rau lên phá bên kan bom thả hào về mà khá chú cha referral tìm mi te khá không sinh ra kan trồng cầu sinh mai không sinh ra cái sinh ha arak rang ha ta chun naka kan nuhi rang ha không sinh cái pe ki anga lo khatika cái mà nakin athiam de mi sin kan refer ka tua lai kha referral approach ti mi kha ho po kan thei mi kha se khaban tuk te kha abun si ve heti kan zon hai an taksa kha akan jam na pup adam mi jong anum kau adam lo mi anum velai ke si ai thop kha jong kha si ai mang no boy pani dam ter adu mi anum lai kha o vai pia na in ashi tham kha yusum kan cha pia ashi tham kha cha pia leng kan hau lai chon mental health kong kau akan avun itlai khou ngai mi avun itlai ngai mi le thei dan jong ahar ngai mi chu ma kha se mental health asikau amol ti mi kha si chu mental health kan tileng mang mol kan ti mi kha sikau lo mai sei ta za ko ni sei ta za khwa tuak swal mi chu setan ni zan kan chimi the better ground chu kan mai kan thuak ase makat khwa pakat akan tu ter i makat akal angkau deu da angan deu maka kan chun alancang zok in thop chok lo wa chu maka kha an lan hu kan chun ahar tuk chang kier pi than ahau khacha akan therapy zong akan kal ahau ko an kal lai an zau na lai shaping your medical science ni mental health asikau ti an confirm ko zong tharau len kan bop leng mang ahau we ri lai maka kha sei cha arak chu nak a source kha an hu lai lo kha kan ni a source kha dealing kan tu piak leng mang halai pan hi nak an zau leng mang lai an hu lai lo atu sia theng chiman to ken zem hanum lo we okay siko normal siko an dileng mang sia chun maka afyang tuk sang tharau len patak ten rian chun hau sang ti mi kha kha chu athop bakin thop kha avun hau sang lai her a chun hi tin ha hin ter an se sia te pong ter han si sang krusen ha kan tu so thau ni metin atem tom ni pon ha kha singka ram pak nu sia chun singka rama kan i ter tha pa sia chun kan pong kan i ter sang ha kan kalak ha kan chan ha zan khudein ha kan chong ha it lo in zan khude minute pangaten ha kan i setan ni khwa tuak ter swal mi ha kha kruse kan tu liwa mino nu te fa pin atap chet atap
về lâu khăn anh thinh hạt địch mò xưa văn rô bùi Wang tu anh thinh lại cái lem yêu á ý em bé anh đi mất lâu Covid rong á cha chiếm tắc tắc politics aza bak kan pa xưa rằng không cái hình phản himu xưa rằng không hàng in về thiên đi á Hallelujah ab au du lâu y Hallelujah cao du lâu cái pa tiệt ti khale abati cái mã tên khạc trăm live thì số định trăm lạc khạc qua thar khạc sel chu các chun ruột xem asuกันลุดีทากระจำไม่กันลีนตัวเขาเทโลชวกโทมาตีมาเชื่อวันเราปุยครูสิกันสมเดียวตันแช่อาจจะเป็นหันไรฮาเลลูยาวุยทงขัดเอาปีนหาปุ่มดีอินมิโนโปลค่ะข้าข้าจานิทาจำปีมีทัศจังมากันมิโนโปลค่ะเตลเวอุกันตีไทยมาจนข้ามิโนนุข้าเซตันนี้โออินอารักชดกูจูโอไทยอาทิตย์มีจูนนูนปานี้อันอินโดแล้วnumber oneจนนูนปาฮีอันที่จังไร number two มีโนเตสิเช็ดอัดับทบดันกระเทียมเราก็จะเปะปะก็จะเปะก็ตีที่กับพนังรถเราก็ช่างชับปะเสียวันรับปุกสินจงอ่ะดินทันอารักดิมีปะทราวเลยอเป๊ะดักอามานี่อารักตนจังขบันตุขาก็ข้าสิว่ากันตัวฮีใจด่าสิอัดับเล็งมังฮีอาว่ากันเลยอาว่าจุดหน่อยอาว่าฮัลจูเสตันนี่รักเห็นมีข้าสิเสด็จในรักมาข้าจวนโนนาเหล่าสุดล้อจันคนใดไม่ได้ขันโออัฐิไหลอาศัยจะอะไร mental เดียวที่มีอาการอันลันไลขบันทุกสงขาวุนสีค่ะจุดจะอะไรดีอาศัยรัมปีอาชัวเตอร์ตัวเสตันและอาบาตีเมริกาไซน์ซึม mental อาการตีเปียกไลอะไรเขาน่าอินอันทบโคจะทบเวนหาเสล้อกันมาเลยค่ะดองเราอุนกันตัวเวลาอลวนตุกจังมิจูเกี่ยวปีโคอันหาไงจังขบันทุกสังขารเวอทกกาเตะขันตัวอาหารจุดจากอเมริการำฮิเซรงฮิตุกลมมี stress อาสาน depression อาสานกันพาสโตร์เตจูเซมิซ research อันตัวจังตารินหาเซพาสโตร์เตเตลลาวินมูกระจวนหวยเตลลาวินกระจวนหวยนั่นสิเราจีนักสิเรามู full time อินกระจวนหวยกระตีดูนักกันนี่ใช้ดันนักเด็กๆเขาก็มุนชาร์บียมีปีเลยอินใจรวงอเมริการำฮิตุกลมมี depression อาตาม stress อาสานนั่นหูมีใจตัลมอนั่นหูจังมีจังมอบิลอาตามตุกประคัดจนแต่ประเทศข้าจะขัดอันนี้ไหลเราจ่าสิซุมนักอเดอร์สิมันเทียมปัญหาสิจังซิมินาร์และเวิร์กช็อปบรรทุกสิเสลอกรุ๊ปอินกันเช่นทางหาเช่เตียกันชิมเตียนทางอันผมทุกไล yes อะตรงเวมีโอเคยิสุคริสต์เฟียนโลนักเฟียนโลนักจุดตรงสุดสิเทียมอะดังตาติโมนูลงเตดร้านตรงหิมฮียาปาลินันชิมเวลสิเซอาสิโอเคโอเคกุมซอมตุ่มเพดิงสิจ้าเสียเรียนทับปฏิกันกุมที่กันเพสนะอาวันกันที่การใช้กิจอาวันกันเรียน depression นะโอเคเสียไอ้ทุกมีอสวรก็จะเสียตันเรียนจุนนักรักสิเขาเองกันเทคโคโลรวมดูฮักเก่าหนักเสียสัลเบียกประคัติเขาโอเค是，是，哦，是，是是，是是，อาตุนชิมมีจุเรียนนุนชิมสลาเพียงพบเลยน่าแต่เอ็นอาชิมไรแล้วแกชิมเตอไรแล้วพุ่นดังเป็นหลักไฟเตะโอเคเสีย
Say Bill Atam by love say Put in San Campello. Okay. Kaka Patum Nak Boy Patan Campello. 1, 2, 3, 4. Pali. Yes, one more. Yeah. Yep. Social media. Okay. Social media. Social media is also there in all over the world. Is there in Burma? Is there in India? All over the world. But depression and stress is not as high in Burma and India as in US. US is the highest. And why? More accessible. Yeah. Right. Yeah. The same thing until in Burma until from 2014 until 2021 until military coup. Accessibility to social media was there in Burma because I was there. And yet, the stress in Burma is not as high as in America. I have been here for only 2 years, but I am doing this spiritual research, not academic research. I am fed up of academic research. Because luri lakin ka tuwa ikaluwak zong chuak di. Thesis ka til na ka za zang ko se ka ti tuwa lo ko cha thei lo I academic research im za ka tuwa ri ko. Ka fed up zong ka tuwa hao, ka nun chung chu tuwa hao. Tharau le zong ka tuwa I atu ka chim ding mi tharau le se. Aman social media rong aman tuk na tin other countries le zong ka na vun connect ko nang hading cha kan accessibility an ngai ve ko I se rong asan kun ti mi zon te ka tuak chap ding kan kate ka in ka kavin in opiak bia kan kharpiak se lo in I open the way for you so that you can think more widely covering the whole globe. Got it? Yes, thank you. Ka si ke ma kom mi achim du min nanum ti mo. Yes. What? Ma le ma hu fiang lo. Thầy lo in. Anh ấy chú si cả khá si chỉ tí ye về ye tí lên mang mình khát đi Okay. Si. Okay. Yes. It's with every human being. It's a human nature. Fallen human nature. Chú sa don't call ship the Bible so I can chim na khá si câu tí khá si se. Đang đang ta cần nghĩ tí mo. Yes, please. Amen. Amen. Chatuk. Amen. Yes. Okay. Okay. Yes. Yes. Amen. Amen. Se Yesus Kristus yang perang ase, patien ti nak kan na ti lo. Kan pastor friend tu sing senior I anun amu mi abun chimi kha. Kan nun apor isi ko ruwa ati kha. Kri fa bu pi apor isi ko ruwa ti kha. Bo rak por hin an zum mo. Bo rak por ti mi ka rak zum pal ve lo. Ka thong ta se ku long in ka zum kho ve than. Bo rak por Ezekiel borok apart, kel cut in it there. Kel cut in it there. Ahardok. Mi pakat borok na pora chun azang dep lai. Krusek kan tua leo I krusek borok port mi ka azang dep lai. Ram pumpi borok port ka chu afoi ti lo. Pu dia chem dong nga lo. O thang pin an pong a bia chim dong nga lo. An kek nik. An thou khau la an rum an ai. Ke mi nim pui tam pi kam hu na.
Jun kay manong ka port bare bo port si tia karak ai fyang lo mi pakhat mu cruise kan tua hom cruise kan tua ko hoi pa kha ming speaker si ke kha abom tu ke se jan ka lai pia ko hoi pa kha bo rok aport lo ke ka port ka chung ka klik leng mang ka po fak lo ji am ba chu cruise adi i apit ve bo rok pi rak si ti kha kai fyang kha tu zong pathian ti nak hi kan nun na ti lo ti mi mun chim kan senior ni pathian ti hi ti nak kong voi tampi achim anot leng mang ti mi kha boi pani amu sak mi lai tharam in pop ti amu sak mi lo zong anun akhan bo rok phot tem mi zong lai American pastor pa atar pa nun chang chu pa ni thong tha achim chu pa thong tha chim mi hi ke ma thong tha chim a lo ka ti thong tha ka chim chang zo athin hung mi ka lo me nan ka so wa khan sia sang he achin hung ko lai zai da ma chu achin kan hun ter kha te nan ro ko lai tu he zan thum ka chim chang chu ban tu kan thong tha chim chu ni ati mi chu 2025 generation he the most rotten and corrupted generation si ti chu why a reason apek mi chu the fear of God is no more there in life. Society society long city lo, even right there in the church at you. Kriva buchonga zum tu nuna kriva nuna pathian ti nak ti kha ti lo we. Khazong khasi ve thiam athat ning chu kha nan bun chimi ke jong tampi kai chap. Only one more. Chim du mi kan ti ti lo le. Ka chim lai kan lan lai. Yes please. Nu de hi bai ko hi tam de tharau dia nan khon ko ro hi. Okay, so nak sang de atheism pathian lo ti zum azumi pol atheist ati mi khase atheist pol atheism kan ti mi maka kha asi aman chu cha Solomon jong sang pi bun se a jon sam ya bun chimi phung chim tu hi bai ba chang ka kai chunga karal du lo chem mi se a fi in ka fi na in na thong na se in kin boi ba ni akaral tel than Solomon ai pa na kam hu a ki wot kam hu chang a ki wot kai fyang hu kha khan ati khal nak atam de asang de de da se ti phan nak har nak atam de everything is vanity san lai lo ya doctor ka kai liu le bang fi in ka fi che tia tu tiang phai saman ngai lo win scholarship man tling te in hu khau lo win I lo chom in Mizoram ha Korin ha lung kala ve thing ka pu under pente in ke mat ro kan chu ka chuan zan thum na ram la ka karia thing put in bai ba chang kai nak ding cha kan ni kan chan bi the kan kai liu achun ram dang kal umri lo chu achun naka kan hoi la pol ni akan nekri kalaram ka phani naka ni akan nek mi cha anen theory kala pol ni mi an nek min hau cha kharo har se nam boi pa ni aka jang fa I ka tang a chia di na an rum to tiang an ka pek chút zon an ka zum ei ma ka silo boi pa rak sia hallelujah chu zong achun ka rak thei ve lo chu ka rak thei ve lo kha phun đột nhiên chú cha chun pak palong thì mà a keyword si a to phong si phong chim chú cha an dak tim ka arak si lo boy bani akafian termin hi si Solomon alpat michu Solomon was seeking the purpose of life Solomon ni apat nak chu nun nak sulam nun nak a purpose ayu yu cha arako nu a ako rum nak achap mi chung akan che ti akon leng mang research atua leng mang adi dong boleh chung research atua chem tu Solomon se na in amu lo bak akan pathian maya I surrender hallelujah atu chan terminum cho che ti apik number 1 German anse
very systematic อันสิ very rigorous in research systematically in research อันตัวno God ที่มีพลขันชัวมาในคำ volley ปีค่ะ influence เวขัดขันอาวุธสิค่ะโซโลมอน research อันตัวคารุฮาร์สิไหน I surrender ปัจจัยให้ I surrender ทางโดยมีนักบวยปั๊มให้ I surrender แรงมันกงเท้าเสฮาเลลูยาโอ้ค่ะที่ทีมเยอรมันนักกันอัจฉริยะมีแกเป๊ะเลยที่เลยกับฮิกาลิกลุทันทันและอเมริการัมพีดีเพรสเซนต์อสันตุกนักอารมณ์กระชิมทันเตะฮิกระชิมได้โซโลมอนนี่รีสัสตัวมีให้เป๊ะใส่อินก็นู้เอาหัวนวลนินทีเรเบคานู very good เรเบคานูนัฟฟาเรเบคานับปอดส่งเดียวกัน nafanu Rebecca aru khwa chung a zeitina nun nak pathian tharau alut kha naruat ban mo ruat ok a naruat mo ruat ok thim naruat dau te pathian ni asem te cha asikau adi ko lo mo Solomon sang prang su research arak tua ma kha atu American ramai doctor poni an tua lai ke zum lo atua chu khoi ka da nan huคริสต์พอลไบเบิลวันชิมตัวมาเตตัลนั่นก็ชิมเราจนกันหลันได้แล้วนั่นชูเป้งเวลาก็เดือดเป้งเวลาโรลนั่นเอไหลแล้วแกเวลาแล้วชนโจกันเอไหลแล้วคุยกันได้กันพูซ้ำจะโซโลมอนเตียลแล้วโซโลมอนเตียลมีปัสสาวะจะได้แต่นั่นนุ่มลายล็อกดองโควิดเรียกกันล็อกดองที่สิบเบียกเป็นสองล็อกดองดิเอาตัวจูล็อกดอง of the mouth of our pastors จุนที่การกระเป๋าต้องขาได้แต่นรักอุ้มอะไรล็อกดองนี่สิเวลานี่จะน่ารอกันไอเดียวอภิสัตมันการจะเทริอะไรแล้วเว้ยติคาเซ่ค่ะคุยกันได้กันพูตูกันนูเรเบคกันนูกะฮัลมีจะจังบักไบเบิลจะจังอินกะฮัลมีสิมาค่ะค่ะกระชิมไรมูพงชิมตูangan leikat ame panga pongchim tu angan leikat ame panga Solomon siang prangi asung khanak si chu 2019 na boy pani abun ko mu ter karel du lo mi kha tu chu akathot tuk sang nun nak selam akol mi pol hi depression an nga leng mang lai Solomon siang prang pasong arakol nun nak selam akol leng mang mi purpose of life akol leng mang mi depression an hulai valai chong mi pol na ni chan tel mi chu ways of happiness ways of success apun an tel ko lai khavial te ka zai cha to seek the purpose of life Solomon ni arakol ve chun research atua hi kam hu kho chun volei chunga pa film chem ka silai te kharak se amu lo chu za ama ni pathiam hai asung khan atial mi kha zai da se makakan nang hal lo ban token pathian rian tu nak chu nang hal khau ve bal lai lo hallelujah minung thok na pathian don nang hal di kho si lo Solomon sang prang pa asung ai khan jamam e tharau biat li tam pi chim kha angan lei ni in adong lei tiang kha tharau biat liอันต่ำตุกจังคาโซโลมอนบอยไปพายอาสุงเอกาโซโลมอนช่างพรางปานีอังหัดลงมิจูนุนนักสุลัมกอลวินนุนนักอังเอนุนนักสุลัมอังเอเดอร์เขาตุปัจจัยข้ารักคนเราอภิรจะจูพงชิมตุยอักชีสิพงชิมตุจะอักอักชีนุนนักสุลัมกันก็ไหลแล้วนุนนักรำสีนุนนักสุลัมอังเอเดอร์เขาตุปัจจัยกันฟุตไลฮาเลลูยาอัมพายาอสุงกันขันไลฮาเลลูยาข้าโซโลมอนนุนอิมบอยปานีอวุนกระจนเปียกมีจุนหัวจุนโอ้สกอลาปอซงนี่หินไบเบิลเสียงนั้นนักกันจนเปียกฮีอคิววัตสิรักที่มีจงฮีอารักสิทุโลฮิเตตีข้าไก่เฟียงชันจุไอไก่เฟียงชันมีจูเป็มดีที่เขาแล้วขัลดีที่เขาแล้วเกี่ยงขัลมีเลบังจู0.1 พันอภันแล้วกันต้นติกะริงเตียนกันขัลเตลายกันต้นชมมีพันกันขัลดีแล้วบ่อยปานนี้อาการขัลเตมีอาการอิลมกูเสอาการขัลเตเราจะได้เตียนกูเสบ่อยปากันจังว่าไอลมส่วนไหลแล้วโซโลมอนช่างพลังปาจะอาสงอาการบักบ่อยปานนี้เบียดที่ตั้มปีอรัวอเปกชับค่ะโซโลมพงชิมตัวจกนันเรติกะมาติคันรักเรเตอู
บ่อยปานอากาเปมเตอร์มีอเมริการำใจรวงอ่ะ depression อสันคุณ number one military เลยบอลเลยเปีย control business เลยบอลเลยเปีย control มาเข้าบอลเลยเสียอะตุถ้าเราเลยส่งถ้าเราบวกไปฮีบอลเลยถ้าเราบวกไปอะไรจุดจ้าบอลเลยจงปุ่มปีบวกข้าอเมริกาจงอาดินเอาดีมาต่างกันนุ่มติกาขันกันนิ่งฮัลมันเราว่าขมันในขันอากันเน้นดิจังอาฝุ่นกันเน้นชิดีกันมาปฏิญาณให้กันในเป็ดไหลน้องสำคัญรถเข้าตีแล้วขับยัลแต่ค่ะลุงมองอินกันเฟียงก็ลงมั้งเดี๋ยวฟังก็แข่งมาลุงมองลุงฟิล์มหัวเราอินกันจังขัดติกาอตุกากันอุปาบุญชิมมีสองข้า spirit of competition competitive life สงวนกันจังติกาเมรังนี้อันจกโควิยะกเรียนชาก็โจเวลาตาบุญชิสังขบันตุกเตะขันมาติมาตันเสด็จนักการเห็นอารวงจูอเมริการำปีฮีโฟเลยจงบาวรวกปีไอฟุนตุมดีนักสิขาทราวบินน้ำมุสิอาจนทราวเลยอันใดทางกำไรเราบ่อยไปให้นายหัวกลมนักการจัดแต่งกำไรเรายิสุนี่ใจยติโจฮันอังเพลงาอเมปังอาใจยติค่ะsi bồi bồi cho về trên xe cái nó nun khoa sau nát em bè xe mi su ruộng cây mạ nan nhẹ đè nghề nan chung ạ công bí cái chung ạ nan chun chú thấy tắm bị lại không mình cho xe dây giá thia cây mạ lâu bên nan tua khổ mi dây phân lâu for without me you can do nothing includes everything xin cô lâu mò bóng giốngกันkhẩu lâu thì nặng chứ, rồi giốngกันkhẩu lâu thì nặng chứ, giốngกันkhẩu lâu thì nặng chứ, mồ trò giốngกันmong khẩu lâu thì nặng chứ, chú khi bầu rắc tăngกันติกะลุงมองinกันจีสุเนี่ยชิมก็ไม่เกี่ยมาเราอินใจมันนั่นตัวเขาไม่เรากันตีมีกันลุงมองจังจีสุกันไทยตีเราจีสุให้กันอิปิดเล่งมังค่ากันไทยตีเรา I can stand on my own feet กันบุญตีจังค่ะอลัมคิดเป็นขับยัลเด็กค่ะอาวุธอีกหลายดีจูจ่าได้ทางงามกันสิเราจูเอสรามกุมนี่กับวุ้นบอยปานนี้อากมหัวสักมีจะจูเซ่ฮิตลูกินอาสันคุณนักอินเดียอากุมไทยก็มีฮิตลูกินอาสังเรากาลารามจงวากุมมิโซรามจงวากุมนาการามจงวากุมมณีปุจงวากุมฮิตลูกินสังเราบามารามกุมไล่ตั้งฮิตลูกินสังไทยเราจูเอสรามก็ฮิอาสังคุณจู่ๆเรามิดอินกับวันจวนที่กับบ่อยปานนี้อากาศมุสักมุจูฮิติลิสิจู่จะฟ้าปีอินฮิพอดโคนักหนึ่งจะกันนี่เป็ดไหลนักกันเฟดเดลชินหาจัดแต่เราข้าหาก็ว่าฮาเลลูยาค่ะสิเสะค่ะบ่อยปานนี้เฮอตุจักขเลยปีคันอาวุธการโคมาเขาฮีอาวุธการโคมาสิเสะค่ะดุดมินฮาปฐมนักจูshare testimonyเตะขันเตะนักขันลาบุยปาณจงอัฐนักขัดชิมพวงข้าศึกนางมะของข้าศึกเลยบุยปานี่ตัวมีขัดชิมพวงท่าน proclaim ท่านมีสินาบท่านค่ะล้มเบียชิมเละเตะขันใจได้ไอ้ดังที่การเลยดังล้มเบียชิมเละเตะขันใจได้ไอ้ดังอันนี้ดังมั้งดังหลายจุดที่อันเดียฟังพันจะไปอันนี้ดังจังซื้อลมเบียชิมจุดใจได้สิฮะเสปะเทียนกันจงเอทันกับอามาจงกันชิมเตะขันตาเสปะเทียนนี่กันจงที่ชาตัวมีค่ามีสินะกันชิมสกุลลงมั้งจู่จ่าฮีเชื่อมน้ำกันเล็กมี preaching ฮีปะเทียนสินะกันชิมสิเราจูมีสินะกันชิมจูเสตันนี่เต็มต้นมีโปลหาอันเต็มต้นนักชีกันพูดเปียกมีหาสิจูอะไรด้วยลมเบียชิมตัวจูปะเทียนสินะกันชิมแต่เตะกันเละทองทาชิมจูมีสินะกันชิมจูทองทาชิมนักเลยแต่เตะขันนักเชื่อมน้ำจงเห็นเล็กแรงมังหาวแต่เตะนักขันละว่าจนมาค้าเราจะโทรมาไล่บ่อยปานนี้อันชับไล่แล้วนักขันเดียวไล่อันชับเดียวไล่อันชับเดียวไล่
ป่วยปานี้อันตัวเปียกมีแต่ข้าชิมเก่าซ้ำซาเลลให้เรียดอันเหเป็นไฮสรีป่วยปานี้อากาเปกมีที่หินกระชิมต้นไหลต่างอาจมูโทชันพุนลีเดียกระชิมต้นอาจารย์จะมาพุนทุ่มประคันนักเซนโทชันดูตอนที่มีกระชิมเราใจมันจะเตะเซนโทชันก็ใจมันจะเตะกระชิมเตะไรเป็นหินนักขับโทชันกลัดโทชันจกโทชันปฐุมนักจุนทิมโทชันเอาโทชันโกโทชันไบเบิลชงเตนชาร์มีปลีนักจุนนุนโทชันสามจานเลเรียดอะเดวิดช่างพลังปานิใจอติค่าเราดุนักชงเอาเยาวาตโกสิจูเบลครองปักอะใจอติบุยปากัดชีไลแล้วกันนุ่งเกาไลฮาเลลูยาซุบนักกินอภวนจูฮิรัลรามารัลกุตินกัดชีไลแล้วกันนุ่งไลนตัวมีขากระทัดไลฮาเลลูยานตัวมีขากระชิมพวนไลแต่เตกะขันไลที่สิจูจูไอฟยังไม่โจนุนโทสันโจปัจจัยนี้กันจงอิทิลชาตัวมีเตเตขันขาสิฮาเลลูยาตัวมันตุกจำมันนักสงฆ์เตเตนักขันข้อถ้าชินโวยกันได้มีตามปีชนะนวชิมมีเตเตนักขันมีขาสิจนมีประคัตเตชินสงฆ์นักชิมเตเตขันเทียมเสชิมเราขันเราตุกินลาชวกเสคังถ้าเราเชื่อมลำนั่นเล็กมีสิฮาเลลูยาข้าขันนั่งมะนุนจงอัฐังไหลจนเชื่อมน้ำแต่กันนั้นนับเล็กติกาขันมีนุนนักเต็มตนนักช่วยจงข้าอัจฉริยะจ้าฮาเลลูยากันนี้นี่เชื่อมน้ำกันเล็กกันสิที่กันเทโลจ้ากันอิซาปีกันชิมเทียมแล้วไอ้เกี่ยมาท่าจ้าไอ้กันเดียร์กำไรแล้วป้องกันนะเจ้าพิเตอร์นี่ใส่ทีบุยป้านั่งมาบักเนี่ยเสียจนที่จงอ่ะรากติเวราอาจจะชงเป้าจีสุอาจจะชงเป้าจะอากาศเขาเวข้ากันมีนุ่งพวกเขาฮิตอารันโคหนึ่งฮิตัวกรมกับพันมันหุยจูบามารำวิกตัวก็ตัวกันนักฮิตไปสิจูเดี๋ยวปลุกอภิลเขาจีสุนั่นเราชงเป้าจนนาราชาเขาเลยนั่นขัดตะเลยอินเราดึงมีการตัวดึงมีอารักต่ำทุกเวโอเลยวิกนั่นจะว่าโกเลยโหดัดก็เกเลยเอาดัดก็ทุเรศเอาดัดทุกกำไรเอาดัดตัวตอนนี้ทงทัดชิมตัวเหี่ยวดัดสิงหาโอ้นวันตัวจังจนอากาศไทยตัวตั้มเปียนุ่มฝนภาษีก็เบียกันชงลงศิลาวินไลฟ์ปักกันท่าภาษีไลก็นัตัวติกะดุกนัทันทปีช็อกเข้ามาตัวเวคันจะถูกเอาเนี่ยเวคันนัทูเวหินักอาจุนชุดอภัยชินเวทุ่มนักอาจุนเท่าหน้าเฮาตีแล้วน่าอินเวคันนัตยาจุนไลพงทุกข์ใจจะนั่งเวดังอภัยเดียวฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเชื่อมน้ำเล็กอาศีที่มีกันนักที่ลงจ่าเสข้าจงข้าเสตันนี่เล่นนักเชื่อมเสเบ็ดทำงานไรเนี่ยเมื่อเพลย์ขัดใจตินักประเทียมเบียกันบุค่าสหันนี่สานเซมจัดกันชิมเสตันนี้ heavenly courtroom แต่จากกันจอยส่วนกันพดส่วนอาการพดแรงมังจูส่วนอาการพดแรงมังกันใจดาต่างกันผู้มีจูส่วนพอตูปาจูกันอุณาหานี้อันเตยจัง number one ตูฟ้าที่เส้นทองเอ็นอะไรเลยนี่จันดักเซมจัดกันชิมอาวุธเป้มีจูอันชิมพวนมีเปตักทองเอ็นอันเตยอะไรเลยอันชิมพวนมีอันเตเตขันนักทองอันเตยอะไรเลยเตเตกันขันมีให้กันบวยปากงกันขันจูกันมะกงสิเหลากันนุนอีบวยปานิทิลตัวเปียกมีข้ากันชิมอะไรเลยจูอินจุนอันเตยจังติจูอะไรเลยพุ่นดังกับชิมตัวอะไรน้ำหูกระทึกไหลเอ็ดน่าจมไหลแต่คันแรงมากบอยปานอันฉับเลยฮาเลลูยาตักซัดทัดชัวถ้าเราทัดชัวต้องอันฉับชินโทมาเลยแต่ขังเราอินุมแรงมากอารมณ์ชินโทมาเวลานัดถิ่นพังชินโทมาเลยอาเท่าจูชิมละเท่าเล่าเต็นอามาสาฮิการองทุมีอาดงนักขี้อันหุเลยอันทูจังเลยอาดงนักจุนเบียกินกับพันองนักขัดบอยขัดกับพันอาซาเก่าไลฟ์เตนก็ไงเลยอาซาเก่าเลยไลฟ์อินก็ทูเวก็ไลฟ์นับวันที่จังเลยชิมันเสโลดดมินฮาน้ำหูกาเลยดังอินนัดชิมพวนติกาบอยปานิเรมาอาจารย์เตอร์ดิมิคาพิลลาฮาเลลูยาเชียงคราวนี้เรมาอาจารย์เตอร์มีนุนนักซองอาเซอร์เซียมแค่กันนังมัดนุนนักซองข้าไอเซอร์เซียมชินฮาเลลูยาท่าจังนังอาชินนารัลท่าชินส่วนตัวนักอาศิลาเวนกันบอยปากองชิมพวนนักอาศิฮาเลลูยาทงชาปตักเอาปีนักกันงับชินฮาเลลูยาเชื่อลิขับบรรทุกมีตำปีชวกนาเซฮาเลลูยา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 
atu kanu chimmi tu zana boi pane kan jang fa chu Jesu chu siang parang ase ti mi atla te lai hallelujah Jesu chu siang parang ase atwa mi sai ko ni dan her kan mi no ko na ni an her hallelujah tu dana ni hinarami vialte tha cham ton hause si bi si mi no vial te cha tha cham hause tu zana boi pa Jesu kan siang parang ase ti ma athar te in confess ท่านนาเสลอ proclaim ตัวท่านนาเสฮาเลลูยาเชื่อลีคักบันทุกกันมีเราตำปีชวกนาเสจะเจอนังมานินำหูกาลินผลเปียกแรงมังหานเท่าเวลาเบียตาคัดชิมแรงมังเก่าเตะขันแรงมังเก่าอันไงห่วมเราทรงอ่ะชิมแรงมังพวงแรงมังชิมนังมาเรียนน่ะชิมจังอาจุนอดีตจังอันดุเราเละอันมากโนที่เซนอินนลวดลายอันที่เซนโจนักอินนลวดลายฮาเลลูยาจะอาจุนเราก็กันเทียมบะเทียมเรากันชิมเล่งมังหนักจุสิจูเทียมอาคันสิเราโอ้อันที่เส้นบันหัลกันสิส่วนลายบ่อยปานโนไงเราอาชีดีค่ะดีสิจูจุจะต้นบินฮา preaching อาเบปีตักตาจุจะเลยจ้า John Stott evangelical Christian evangelical theologian นักจุนมีเราป่วย British จุน I believe in preaching ดีจูจะช่วยได้ยูชิเนี่ยทองทาวชิมุที่มีกระจุมปากกระชิมไล่เกี่ยมกระสิไลแล้วถ้าชอบเปียตัวอามาสิไลมินุนักอัดแข่งตุขาเที่ยงเราอาสิไลกระจุมตีนักสิจุกันนี่จุกันมานี่แข่งกันดุน่าจุดิวมีไปแข่งหาอากันตีแล้วทองทาวตักวัชิมอากันตีฮาเลลูยาอาชิมกันเรียนมีแข่งเรียนเที่ยงเราเรียนฮาเลลูยาโอ้แค่เตะขา connection กันเทเราอาจุนกันชิมกำไรเราแต่เตะจงกันขันกำไรเราแต่เตะขังอุเสแต่เตะขันอาจจะปิดตุกยาปีนี้ปุ๊บเทดิ่งมีค่ะขันจดเราติกาอันหูปีนหากระชิมติกาขันอะไรดีตอนอะไรดีจะจูประคัดเตะกระชิมไล่เจอเรียนนูกับวันเอาไล่อัดโหลดมีประคัดอัดโหลดอี annex น่ะชิมไล่ก็ตีเสียบาตรงละชิมแต่อีเที่ยงคราว power ตีเรา power ตีเราChristian minister ชิน Christian minister at least in ฮาคาตัวดิ่งมีสองเสียงรัดกันดักตุมันขับยัลตีข้าข้าอุ้มเทวตอนค่ะ number one ในอิสมูลินคริสต์กับ ministry มังอินบามารำดำนักดิ่งจ้ารถนักดิ่งจ้านุ่นนักดิ่งจ้านี่ทุ่มโรลขจามเสข้าขันกัน family เดียกันกับกับฟ้าฮีโรลขจามเสรำปีจ้าสิจ้า live กลักเปียกไหล attendance อัดลิงเราอันที่สองอัปป่วยเรานี่คัดเล็ดเชล live กลักเปียกกันลิจันขัดนักอินรำปีโบรักกันป่วยปานิกันช่วยอากาศเข้ามาจูรำปีโบรักกันช่วยมิจูสาวละอัดลักเพราะว่าอัฟอยขันนักรีไววัลโกลฮอลินมีนุงปฐุมเนียนเทจูโกลฮอลินอัฐเฮมีนุงปนินาจูโกลฮอลเทียมโลมีอันเสอับฟังกันนะอันแค่เขาเราประคัดตูจูกันพาสโซร์อนุบิสิโกลฮอลเทียมมีอัฐเฮมีจูยะเมติงยะเมยะเมติงยะเมโดดมีนากันรำบามารำฮียิสุมินินทาราวอินซุปนักอินติงดิงสิทาราวเลยอินติงดิงสิรักติงไหลมังเวจังฮาเลลูยายะเมติงยะเมปฐุมอดองสันจัดจันอาการเรียกว่าอัตลาชันนี้ทาราวลาอัตลาชันกับมันซักโจมาอาทางชัดบาลมิค่าประคัดนู้นี้กันมาเส้นทางชิมเจียวแฉอตุกาโกนาวปาเส้นทางกษีตีเส้นทางโพลีทางชัดนั่งเรื่องหัวเอาเมียลงของมีทิมีเลใจพันฝนเรามากะกันสิเชื่อมากะอารักช่วยอนุจูหากอินปากันสิประเทศดุตุกไม่ใช่ท่าจำเล่งมั่งมีมาอนุจูอันรักช่วยทางชัดนักสงอาจุนอาวันทางชัดดราม่าอันเพียมีกบวยกับประเทศกับทางชัดนักสิทีมไทยช่วยมาจู่ดราม่าอันตัวมีเดียร์แต่ข้าบวยปัญญากาเฟียนดีทีปัญหานักsiapa mak sak tazam banthana sak mai ka kol holin ka thai chu hitin ka thai ti chi chia sit jum zaral do chi chia i do pathum na ka chon cherry pan phayong pa kamu ti
พยองปาร์กมาจนกันลงเพียงเราเวจะชกเลยปาร์กมุเรากันนี่ไรมีกันเสียเรามองกติมากกับข้ารีไวบัลอดีตทองรักชิมกันเดียระตัวจันทร์บอยปานิอัมพุสักมินันอุโมใจตันนำหุมิอุโมรักชิมตัวรักชิมตัวอันหนึ่งสักตุกจังเด็ดๆขนาดคำจีเราชิมอดีตที่เราชิมอดีตที่เราอดีตเราอันดินป้าอันมาอารักพอร์ตูอันชัดเจนเป็นของป้าประเทศดูตักมีจูป้าสินอาจุโมโตชงอาวัชิมีอาวัสิจังเสียสังนี้ชิมใจตันนั้นหุมิอุโมที่เราน่ะชิมเรากันนิ่งสักกันชิมกำเราที่เสเลยเจ้าผู้ทางโน้นข้ากันเทดีเขาที่เลยเจ้าทางโน้นนี่อาชิมีเราเลยอะไรมีอาเปียนทันหัวอาชิมีฟิล์มเบียเขาหิบอยปานี่อากอนที่เราบีนักจดเถอะก็เขาผู้ทางโน้นเบียก็เขาแรงมั้งนิ่งสักว่าอาชีพกันนิ่งสักในที่อาจารย์กว่าในที่นักเสียที่จู่จะจู่สิไรแล้วที่กระรัวนี่ถ้าเราเลยชิลอินกับวันเสาร์ที่ก็อาชีพเขาหิเตะกันที่อันนิ่งสักจังอดีตปีงามที่เราอดีตปีงามที่เราไทยจึงสัตว์ปนิเสจนนี่ขัดนี่เกย์อินเดียนักพันจังจมูจัดแต่ซะนะนี่ขัดจริงอารักชนอีใจดีนที่มันจะสิโอ้สิขาอาชีบามารำจ่าทากันจำเตออีบามารำจ่าอันมุสักมิสิ number one เตเตเป็นหิอันเบียอาคัดอาจุนฟลาอูเตเตเป็นหิลองสิเราปฐมลองสิปลีสิดับเบิลเตเตสิจะอัลออกทาเรารำปีโบรำปอยปนิกันตัวเปียกันจวนดิ้งมีกันโจลจังดิ้งมีซุปนักเอ็นโกรำหลักดิ้งบามารำหลักดิ้ง number one เชื่อป้าสิรองอาเชอรี่ปันจุกมูช็อกเลยปาลกมูเราโอ้บามารำเปชิจูชิมปีเนสิตรงเรากันจำมีค่าชิมมิจาสิตรงเรา the whole Burma Sea ชินจาลงสิซอช็อกเลยอาราโกไลตาดินบามารำขวบชิจาเชอรี่อันมุสักมิคาเซบอยปานิเตนักอากันจังฟัดเดโกไลฮาเลลูยาฮาเลลูยาบามารำทรงอดีตนักนี้อัตลังเวทีเลยฮาเลลูยาซุมนักอินเบลิสตริกมิซาลจำนักฮักกะเลมังโกอุเซฮาเลลูยาฮาเลลูยาลุงดงเท้าเสซุมนักอินจิซุมินอินบามารำขัดติงเบเลมังโกอุเซถ้ารำรำติงเลมังเท้าเสมินองไหลมันนี่ถ้าเราเล่นอารักติงภาษาสิกาถ้าเราเล่นอารักดงภาษาสิเบคากันนี่ต้องถ้าเราเล่นดงชินเลมังเวโกอุเซฮาเลลูยาใจจ้าอันนี้จุดที่น่าละโอใจจ้าอันมาชงอิอุมีนักเอ็มนั่นชงอิอุมีถ้าเราข้าอัฐองเดียวฮาเลลูยากันชงอิอุมีที่ยังถ้าเราข้าอัฐองเดียวมีถ้าเราเสียฮาเลลูยาข้าจะนักการรักขังเสลโอ้ยบอยปากกันดิลมนักการปีนักการโจลจังปีกันรำจามิทลิเตนกันเอานักโอเตนนักการไงเปียกเรกอดสุงนักการเชื่อเปียกซากันดิลมลมเปียกันนักชิมเดียมจังหาจูชินาเตอินอัตโตจ้าซาปีอินบอยปัสลมเปียกันชิมตีเราอปิกอปักปุ่มปักเตลงขันเอาไว้ชิจังใจพวกเวสิเกาเซเรียนนู่นนี่เอาวันโตมีโควิดไอทกกาอีมาตามินิสิทธิ์จำนักอีบอยปาจันเรียกันหันเลี้ยวอีบอยปานี่อาฟิลมีอาชิมงามเวบักเล่าอาเดียร์ปีเล่าอีจดบูอินอดินนี่งาจันอาโซจัดนี่อาโซจัดอาโซจัดเป็นนี่อาชิมที่เรางาอดัมนาอินหัวไงดิ่งจัดอินเชียงคราวพาวเวอร์อากาศที่เราจังพัดเรียนดูจันทราบอยปานี่อาคอยเวจ้าบอยไปจงอาลมนักเบียกชิมบอยไปมินทางทศกัยเสอตัวนักเตอินกับวันชิมไลอาชิมดิ่งอาตัมปีจ้าขันเสียดลวงเลียนค่ะฮักข้าอันนั้นไทยเจ้าก็ไลเชี่ยวจูเสียดลวงเลียนนี่ขันโควิดเลี้ยวค่ะถ้าจะมารักราอุโลอัตยาอาการสมลังมังและอุกตูปอลนอลไงเราสิอิงคีตั้มปีอินอิปุ่มท่าอุติคาเซนั้นกันนิชนดีไลโควิดติคาเซปัจจัยนี้นอลไงอูที่อติมีค่ะอินากาอุสิที่อาการสมลังมังอินกันอินข้าอันไหนมาจะมาเสียไปอาการสมลังมังกัลกาอุสิที่อาการที่กันในท้อนิ่งอันนี้บอยปัจจินี้เสจูเลียวจนทิ้งหุ่นบุอินถ้าจำอีโทสุดท้ายแล้วเดียกติอินาคานากันลุดีฮาเลลูยาบอยชากว่าเอาจูจงจนขี้กันลุงเตะขี้มั่วขี้ดูเราบุอินไอปุ่มมีค่ะใจก็แต่ละกันลุงเตะขาเชียงแล้วเลย
กันเนี่ยปุ่มทองทาจูอันชิมเสียเตะมีเป้าค่ะทองทานชิมดีจันเลยเตียงขี้ขจำลังมังเสเสียเตะประคัดอันชิมมีจงค่ะกะลุงทินลงอ่ะลุตีแล้วเจรงอ่ะกะชุงอินกะรัดมีข้ามหันทีแล้วบอยประสานเรียอากันแปกเสียหลวงนี่เลยจูบอยประสานเรียอากันแปกเลี้ยวจูบอยประสานเรียหิมอฮิบันตุกินลุงชินเชียนเล่าอินกะไอไลกะตีบอยประสินาสวลกะพวนบอยป้ากะไงเทียมเดียกะวันตีบักขันกะกุดอาคินไม่บันตุกินอากังอปันทีบักขินบอยประสานเรียค่ะช่างเร็วและมิสูร์หังคินปันทีอินกาปุตีไม่บันตุกินอากังใจเดสิงหากะวันตีเลี้ยวขันวิจิมบันตุกินกำหูมีตั้มปีขีกำหูหายจูเลี้ยวจุนชิคัดปีคินอันคลูดีปาขีตำเดียวกับหุ่นหาชิคัดปีคินรุงที่อันคลูดีใจเดสิงหากติกติตุกมาขันกระตับจังใจรองเดสิงหาฮิทิลฮิใจรองเดกับหุ่นหากติต้มปลาจุใจเดจังกติเลี้ยวขันบอยปานิฟเชนักแปกมิโจขี้เวียเดชิคัดปีอินอันคลุกมีขี้นางมันขี้อันตำเดียวรีไลอันคลูรีไลเจรองอิงไงชินักจานทากเปกอนหานาเตอินอันลุงอของเรียอักติมาขันจุนกระเจจีแล้วกระตับก็เอาชินจังจูเลียวอาจุนกระป๋องปาสตอร์ปานุปีประคัดขาเฮไอเวมาขี้จูอีฟเชียนักอารามีจูขี้นูขี้นางมานี่นชิมพวนเราจะตัวมีสิเดียอักติข้ามันตุกข้ากายเฟียงมีเสลาเกจูกายเฟียงบัลลาบอยปนิชนที่บันตุกพุนคีกายเฟียงมีเสลามาหนูจูก็มีกาเอาอีกเจ้าไอ้เขาไอ้กติจูชิมมาหางกติก็ชิมไรแล้วกติกะทูก็มีทีข้ากะใบบัลจักก็มายาจินดิจังกะทูกะชุดเป่าขินกะลูขี้เกียกไอติมก็ชิมท่านก็แล้วเสียปะไม่กะเปตาล้อก็ชิมไรกะตีไรกะตีกะวุนโทอาคันกะลูอดัมและก็เจ้าก็มีจุกาเอามีข้าเจ้าหนักชิมงมทีแล้วและก็ทูทันมาตินกาตัวก็ทูกันเดียร์ติเข็นกาตัวเลี้ยวคันอดีอดองนักและสักข้าเสียอดีจุดที่จุนอินักกทีนี้ก็ลูกข้าฝากแปลงจังมาคันไว้ชงจุนปุ่มนักจุนก็ชิมแล้วอินกันจินหัวกันปากข้าก็ชิมจุดที่จุนบอยปานีจัดปานีข้าชิมทานนักข้าแปลกดำนักกับหัวบอยผสมปานักจ่าสิเกาเสกาลมอาเมนดดมินิธาขับยัลเตคารักชิมเสลอตังกันดักเอามันค่ะตังเอาอินโซลไงเช่นทาจำมีปุ่นิคันลวดนักอันดักหงหาจูตั้มปีโลดอีกที่คันเที่ยวข้าอมตอนจุดจะบอยปานี้อันชิมมินารำปีโบรักนั้นมุสักมินาตัวจุดดึงมิตรีนาค่ะชิมอาหาวจนนางมาปุ่มปักโบรักอันมุสักมีนาตัวดึงมีโบรตูขจูจะปีละก็ชิมดูเล่มพระภาษาประคัดกระบอกเดียนาทีอสิเบลเตภาษาสุนัขชิมล้อทายจำปีแสอตุเกย์ก็ชิมมีเทสโปนิกติมีอันตัวเปียกเจือมีค่ะชิมพวงกติอาจังไลเด้งมีอันมุสักมีค่ะรำพิโบรักสีตัวดิ่งอสิอาจนชิมกันตัวลายนนง่ายเต้นกันตัวลายฮาเลลูยาฮาเลลูยารออุดหาวอาจนกันอุดลายอุดกันเดียวกันอุดลายเดียร์อากันตีละกันเดียร์ลายทูอากันตีละกันทูลายข้าอาวุธหาวจังจูนี่นิดยังบอยปานิหินนุนนักลำอากันมุสักอีดำนักลำอากันมุสักอีลวดนักลำอากันมุสักเลยมังเก้ามีนุ่งตูนี่หินกันจวนโหเทียมโลกตุขาสิทอนสิเทวดอนจูเวียเตจงอาจุนบ่มตูเทียงคราวไปกันสิฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจูจ่าฮีพีเป็นฮีนาเราต้องนักออฟเฟนซีฟเชื่อมนำอสุมีพีเป็นหินักทรงฮีได้ทางหลายเจนักนักปวะเรียนในตัวนักทรงJesus loves you God bless you วันที่นะตูกาหิมappointment กันบาลงไม่นั่นมอนั่นกันเลี้ยงมังกรลงไหมอดีthank you นั่นที่คนหาลงไหมthank youเดียกัน God bless you วันที่จังหาวมีรังนูกที่อลาวตุก BMV จงกี่ข้าลุดดิ้งกระเสียนี่รักชัวฟ้าเลยลุดอันดูจังมอเตอร์อินกาก็อ่อนดีอดีsorry ค่ะลุดชันตากติอากติมิจูนางมาอัจฉริยะลุดดิ่งมีนสิเกยเรียนกันดีจังนางมาข้ากัลตาอากติจุดนุทัดจูกติก็ข้าริกาจวกGod bless you กติ
อะไรเอาทุกอาทิตย์บัลโลคาเบฟังค่ะอะไรอ่ะไอเฟียงกันกาอินขบันตุขัดชกแรงมังจังแสข้าจงข้าฮี preaching เชียมน้ำนั่นเล็กมิสิจ่อพี่เป็นหินักเชียมน้ำนั่นเล็กมิสิประเทศนี้ถ้าชวนเปเสในที่จูสโลโม Jesus loves you ในที่อาจารย์เยซูมีน้ำมันจังจ่อฮาเลลูยา Jesus saves you ในที่อาจารย์ข้าขัดที่กาท่องท่านในชิมสิเก่านั่นจะประคัดว่าชิมเล่ข้ามินิประคัดกาขัดจะชิมน้องข้าอาคัดเก่าเที่ยงเท้านี้อัมพันจังอาจารย์เรียมาอาจารย์เตลัยมีนุนข้าแข็งแรงมังเก่าแล้วฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจูจ่าดมินฮา he preaching เชียมน้ำจงเฮเล็กแรงมังเก่าหนาวสิชากันดีละกันเดียร์ตัวนั่นเลยสังอาดราม่าและแอคชั่นจูชุนหัวกันเปียไรอีค่ะอตุจูไทยทองทากันไงทันใดอีชิมพวงตูดิงะฟนูเบกกี้จะไปเป็นเงินสมนาวสิเมนกันดีละกันทุลา ฮัลโหลนุนชันนุนบอยปาทางชัดนักจะอานุนชันติลาวันสาลายปะเทียนนิสนีลาฮี
siya mong lunch ka 12:30 สิมาโอเคจันเจมาจัดกันไงรีค่ะสิเสกันบาตุกมอค่ะนิมิตกูดัชชุนรักเดียร์ล้ออันหุ่นเตะเลยแต่จงขันรักที่ชกปะเขาชกปะจงอินไงขอเสไอ้ครูเสกตัวนักกันปาเล่โพลพลาสติกเชื้อไหลตังเลียนทูอีอันเกนทักอีที่เข็นอพิงดิทุเรียแต่ขันอีชกปะเขาเดียร์รู้แต่ขันมีพยานนั้นชุดอีนั้นงุดมีตุขามีนี่อันนินหุ่นหาอีอันอายุเปียติเอมีหุ่นเราหนักทุเล่แต่ขันมากระโดดอีชกปะเขาหูกตีน่าเอาปุ๋ยฟิมแล้วเมื่อข้าสิเสข้าถ้าเราดูนักจะพีเป็นหินักทองทัชิมประคัดนักทัดจำยิสุมินกันพันดังมังมิข้าเป็นหิสุปฐุมนักจะ praise ที่มีทั้งทัดนักฮิชิปุยปานีอากาเบกจู่2018 US อวัยขนักรักจนเดียวอากาเบกบีดีรักจนเดียวหิน Hillsongs อโปกาปักฮัสออสเตรเลีย Hillsong ปอลข้าอันกองสองนู้นนี่เช่เตียพระชมสิบอรุณหาอาจารย์จันเตะขันเบียอวุนชิมมินหาข้ากับมันว่าตกไปมิงลีดเดอร์สิกับวุนดูเวมิงลีดเดอร์สิกับดูอิมินทันกรักดูป่วยปานนี้ข้าตีขันสีดิงข้าอารักติมเปียกมันกับวุนสิเราก็ช่วยเราพระชมสิบช่วยเขาตัวดิงกับวุนสีดีเราท้าเลยข้าก็ท้าอีจ่าเลยก็จวงเช่เตียมิวสิกทรงกระเทียมแล้วอัติวรีอินเจนสตัฟโนเทชันฮีกระชิมโคน่าโทนิกโซฟาตุจุกระเทียมไปแล้วอาเซตินกันคุยกระจนทรงกระเทียมแล้วสตัฟโนเทชันจุกระเทียมบิวเททรงกระชิมน่าบีดีกระจนเดียวสตัฟโนเทชันค่ะฟันเดเมนทัลมิวสิกที่สิกันเสียปานิกันชิมมาจาก college exam paper สิบหู paper สิแล้วมากันอันตัวจนกันเสียงอินเวงหลักงะแล้วกันจง25 marks class test อากันตัวอากันชิบเลียวอากันได้แต่ก็ทุยเบียร์ก็ฮัลบัลแล้วมันก็ไก่เฟียงดีตินเชื่อตัวหนึ่งอินกับตัวอีกก็กุดลงทางกำหันฮีกาฮีจุดลายอัตังะจุดสิเสกข้าสิเสกฮีที่ขึ้นกับตัวดีช่วยเล็งมังเฮาแล้วก็ให้เลยโปคิดว่าตุ้มตูโปกันเสียงอินชาปลworship คิดว่าตุ่มแรงมังมีจนคอยยอมพนัดเช็ดเตียลาฟอยโปลหักขาในขันเช็ดอันหัลแกได้เต็นกุมเขาอันมาบันตกกันจนคิดว่ากระตุ้มไหลเราอีกกระสาไหลเราอีก็คนดักไหลเราก็อ่อนปะวะซาที่ข้าแกกระดักอิบมีคาเซก็อ่อนปะวะซาคลาสเทสกันตัวอีหอยบดริเราบีดีกระจนเรียวหิมูเมพิวคำพันสุรีBlackboard กันเสียปานี้จะทำมันอัพรินเราคอมพิวเตอร์ฮีออฟฟิศส่งลงเสียเตลงนี่อันไงจนกันมาเกมมากับคลาสเมนี่ประคัดเตลงไงอัดเดียดีอากันกับพีดีเวอัดเดียดีกับพีดีกับเปกี้กับชัวฮีกาเห็นคีย์บอร์ดอัตุมแรงมั่งมีปากันกับคลาสมีปาทูอปองะกันหอยปามิวสิกเราอัดเทียมลงมีปาอัดถูเวคีย์บอร์ดตุมแรงมั่งมีปาอัดพีค่าโอ้ยปานี้กันหอยปนะอาวาโคปีอาวาโคปีเอาคนไปอันอับอีคีย์บอร์ดตุ่มตูปาค่าผักตุ่มอมูอาโคปีตูปาค่าผักงาอมูคุยอาสวยเล็กมังตูนูคีย์บอร์ดส่งอัตุมเล็กมังอัตุยูนักเล่นนี่นะจนปานักเอ็นนูนี่คีย์บอร์ดอันตุมเด้ขานูนี่ขันกุเลงอาใส่ตุ่มอมูเกี่ยข้ากุเลงอากับหูอันครัวฮาร์ดีบราดาสังใจตินาสิโคกันจนเดียวอะไรได้แต่นุ่มใจตินาสิโคเก่ากับหูเก่ากับวันที่ stop notation น่าอินจาลีเช็ดกับปีอีทาเลยกังอาเวแล้วเกี่ยก็โอเล่บังฮิซูเกี่ยมะเตลงเอ็นไว้คัดละสักตันส่งอินกระสาเขากวาดเด็ดอัชวักเล็งมังเกี่ยจุดทัศนก็เฮาแล้วที่เสียมองปองก็ทุลายเบสอาศักจุนเบสก็กลเวกุลายตัวสิงคโปร์ปองก็ทุลายSP soprano อันสลายsopranoก็กลเวกุลายนูสายนูปองก็ทุลายcontralto alto กันที่เป็น contralto สลาย contralto ละอันลันเวกุลายก็ปองมีโอเป้าขาอาจุดกงหาที่จะจุดอาจุดหาเรา
เกี่ยมาเต้นกระสักจนกว่าจะสิแรงมังฝนข้าสิน่าไอ้บอยปานี่อากาเบกมีค่ะอาทิตย์นึงว่าอาจจะมีค่ะ praise ทั้งชัดตีมีค่ะสิเป็นข้าสิเป็นสิ่งที่ฮะตกฉากกาอดีกันดักจงเรียนด้วยหากันหาทั้งชัดจุวันชิจัง adult Sunday school ค่ะ half an hour Bible ช่างเอเชียเทเบิลขัดจันกันเบกอีข้าอตูข้าบันทุกมินิสทราเลอุปาตาร์พอลชุดนักการเลยอาศัยอันตัวการเลยฮิคอยร์สิไล่ตั้งเลยเบียกันแค่นั้นมิตรมาอาจงเขาโกลไหมขัดเด็กข้าสิดีก็จะการเลยฮิคอยร์การเลยฮิคริฟ้าอุปาที่บันทุกมูข้าสิขัดเลยบักกันชุดหาวจังข้าก็อยู่ชุดข้ากติเจมมีจมเปียกข้ากติแล้วทงชาชิมจงกติแล้วในข้ากาแต่ชุดข้ากติจังพยากระโจนเปียกในอดีตบักกันจนฮิกาคินชุดหาวจังฮิกาชุดอดีตบักพระชงวชิปจิมอันไกลจังกันนี้เลยจุขจำตาสิเราไหมน่าเอ็นกันเลยจุขจำตาสิเราพระชงวชิปมิงลีดับปักนี้หูโซสกาอาชิมจัดขัดชงไอเซ็ตกัดจาเวบัดตักเดินท่าจำอีเบียชิมไบเบิลเรลท่ากันจำไปจนวชิปหูกันจังมากัน2014 in ไล่ต่างลำกวลอชวกันตีนักขมูลำกวลข้าชิจังฮิกาเลย USA กันหนูเลยพอสุนันชาตุกนั่นเจ้าชาตุกไล่ต่างเลยกันหนูเลยพอกตีนาหนึ่งจูกตีกงนามีไล่ดอกทาปีนี้กตีเวกงนาตั้งชาองโลมีซองมีซองไปไปช่างนั้นน่าจะคัดเต็มพันอากาศโลมีค่ะกตีกงนาจูได้ดินลำนักตัวอันกระตุกไรที่กระพังตุกเสียจีทางจำเลยจากขันนั้นไทยมั้งพริบปะก็เสียรักสิสุดขวาตั้งเรียนกันจงชิมปวยกันตัวจันกันอินวมไลกันตีเอากระทะปาอินะเอากระทะปาฟ้าปาค่ะกับคลาสไปจุดสิกกันจะจุนข้ากันนี้เสียเตปฐุมกันสมนะอันราข้ากันจุนจังไรนักกันลำเปียกตาไรกันที่จูมาอาจุนอากาศเวโกรามาจุนเสียเตนอลไงเบียลกันที่ตุกนักขมูสังตินุกราดิเสกติกเดียร์เวก็บ้าบรรทุกอาลัมบาลงมีดังคอยป้าเอาเวป้าปลีกันเอานูปลีเอาหน้ากีตาอาลักถ้าสับมีใจดัสิไรเจนั่นวะนั่นร้อนทางสองชิมปากก็ว่าจงบันสังอาคินหาสิงหามอกีตาอาลักคริฟาลบุษาคริฟาลบุปักินข้าไปเราข้าโซเชียลตัวนักธรรมกันถกไปซูก็เสียจีทางจำเลยจ้ากีตาอาลักกีตาตุ้มเล็ดเชื่อมตุกโฟนสังที่ท่าสเปเชียลสิลมนักทำกาลงชุงกันชดปีเก่าใจมันก็ถีไปแล้วเช็ดเดียกุดกันเป็นกันจับปีอดีอากันดาวอีข้าลำมุตุสุเคเช็ดอัมพวดอีข้าเช็ดกันลำนูปนไม่กันชิมชมเปล่าปลข้าเช็ดกันชิมชมไม่มาข้ามีเกจชมขึ้นกับเทียมปะเวเก่ามาอีก็เสียปัญญาอากาศดิ่งมีข้ากติแล้วนาอินเบียกินสวะลำโดดิ่งข้ากรักติไงประเทศทางทัดติงโดดิ่งกัดติจุนกูดินราเตียโดมีกระจุยกระดูเราเตียเพโคเสฮิติหินนักสู้โคเสเราไหมอันนี้จูลำปาอินอันกุดอันพังเราเฮียนมันฮีอัลงะเราเสียใจเนี่ยตรงขาดิกมอคิดกันเลยแค่ต่ำปะเข้าไรเสียมองในตรงทางมออันไปฮิกาเห็นอาการดุจังอ่ะจุนอันออกชาแล้วเดือดซาแต่คิดเวกันต้องกันเดินลำกัวแล้วกันขังอีกันทันทับปีกำไพจนเสอเซนดิเล่งมั้งมากูขากระดีหลับบักสิติวมีอะไรดอกทานี่มากระดีจนจุริปนฮะถ้าเราบอกรักโชตูดิ่งเสตันอารักมันมีลำกัวเช็ดที่ไอ้ไปมีทางชัดเทียมเลยตุ๋ยตั้มมีปนฮะข้ากันหนูเลยปนนี้อันโถลเวหุยนากุดอินโถลสิแล้วฮินอันโถลนายเคอินสิเลยอันเบ็ดนาหนูจนอันโจลเวทีแล้วอันเทียมพวกนี้จิ๋ว
มาขับไปตั้มปีกมุนากระดีมีจูปะเทียนนี่กระเปกมีกระที่นงอาชมีทั้งชัดอร่อยอินอร่อยอีกอิน performance อามุยเทียมง่ายเบียร์ชิมปะเล็งมังไปเล็งมังมินทันขากระดูลูซิฟาลุงปูบุยปานี่อารักตัวเปียกมีคำว่าขารักสิแล้วเกี่ยมาเต้นอามาทั้งชัดตัวดิ่งขารักสิฮาเลลูยาโจทั้งชัดข้าเกี่ยมาเต้นทั้งชัดตัวเวชิมขาสิปันหิอากาเปกจู่2018ควรกระรักตัวเดียวกันดาราเซนตั้งชาจักันข้า praise and worship นักการชิมเปียกนาลายมิโนโปลีอันกันที่ทั้งพันทั้งชัดคำเรามีนี่กับชิมติ้งมิจะใจได้สิฮะบุยป้าใจดีกัดทิ้งลงนัชมีแอร์นัดที่จังสิเขาละก็เปิดตัวทากระจำอีชุนว่ากัดชิมติงมีลาทอมาเตลาอีกัดชิมอีดูซาเดินกับวันตัวเวกุดกับแบงชันการหินชันนี่ดูซาอินบ่อยปานี่อัฐันเตอร์ฮาเลลูยากัดตัวเดวอัชับเดวฮาเลลูยากัดชิมเดวอัชับเดวฮาเลลูยาอันน้องนางทางชาดิรัลโดสิติยังอากาเปมเตอร์ฮาเลลูยาเฮ้ยจูเอสกรักตอนเลี้ยว2018เดียวทางชัดที่เราดูสิที่กับเปมรีแล้วทางชัดนักกันโจมีขจรนักเตียงลงกรักเปมไบเบิลชงอามูยาขจรไบเบิลชงอาศิจะกะเละขันดิจดเขานั่นเราดูอาศิที่มีกรักไอเฟียงเรานั่นกระชิมกระตัวกระโจลจังบุยปนี่อากาศโทมาตัวโทมาเวโลอินชับโทมาเวโกเซชิมเล้งมังเวโลอินชับเล้งมังโกเซข้าชัวโจลงเสือข้าชัวพอตัวอินเซอร์เซียมเกาเซ่เบเบรฮัมปัจจุบันเอามีข้าใจดัสิข้าเจนิสสังกันไทยนี้ใจตินักกันไทยข้าอับราฮัมใจตินมาวันนะมีพุนยันกันนักกันเสือไรนั่นมินกันทำเตอร์ไรจนใจตินข้าชัวกันเปกไรใช่ไหมอาฟิซัดนันสิไลใครสุริเลยอาวุธจวงกากันนูนาวนูอาฟามินกากระพิจวนฉันนูเสเกี่ยวกับชิมิคาเลนี่ very advanced very good just me ไลมีกัน advanced very good คาราลีจง advanced เวอุเซ่ฮาเลลูยาชาตุปัจเจมยา advanced กันจูค่ะน่าอินกันไลไบเบิลชาเตะคัตเตะค่ะอาวุธข้าวตาอาวุธเขาไบเบิลเล็กนักเลยจงบอยปานี่อาวุธก็จมจากสุฮี praise and worship he praise กองบอยปานี่อากาศชิมเตอร์มีถ้าเรารีเสิร์ชก็ตัวอาวุธตัวเข้ามาอาคัน Bible translation เลยเซตันนี่ใจตินะ translate ทับบอลอารักเห็นท่าที่มีจงอากามุสากบอยปานี่เริ่มที่อาจุนชุนหัวอากาศชิมเข้ามาเท่าไรค่ะอาตุจู 5 minutes introduction ตะบออินใจอดี Abraham I will make you a father of multitude I will make your name great and I will bless you so that you may be a blessing Hallelujah so that you may be a blessing ที่มีค่าไล่จะแล้วจู่จะคันคัดยังลองข้าอับราฮัมจะยังลองคัดยังคันกันบุญแท้บุยไปไอติมมีจู่ข้าชั่วข้าอามาตันยังข้าชิลาเวนข้าชั่วโพร์ตุสีข้าเสีย Hallelujah tu zong ai boi panet tla chua kan pek tla chua por tu ding hallelujah boi panet tla chua an pek chang tharau tla chua an pek nuna an thil than tua piak chim lo tla chua por ve hallelujah an chap chin leng mang lai sei cha ti khor sunga khan ti kharon leng mang tla leng mang se a chuak lo chun a thu lai chiman se lo a chuak leng mang ve a thar aluang lut than leng mang veบุยปานีอภิยาอันชั่วเปียกมีทิลชานันุนีอันตัวเปียกมีข้าฮีกาคันทุตเตอร์ลาช่วงเวเซฮาเลลูยาอาธารลุทันในมังเซจู่อนงเมซุมตูโปลนุนดันจู่สิฮาเลลูยากะชิมเทียมกะเรลเทียมมาคันสิลาวชิมติงกะฟิลกะสีจาติดูคาสิฮาเลลูยาบุยปาทันนักตัวเฮกะชิมเกาไลปีเตอร์โซฮันนิชนนั่นมาอุปาปนเนตัวเกาโวบุยปานนไงมอทาเดมินุงนนไงกันนิจูกันหูมีเลกันเทมีเฮชิมเราเลพวงเรากันเขาเราฮาเลลูยากันนิจูกันเขาไงที่เขากันหูมีเลกันเทมีชิมเรากันเขาไงที่เขา
Peter là chọn cho anh khẩu lao chung lên in pump tu anh ngày hallelujah chung lên pump tu anh ngày Chúa cha đột min ha Giêsu này dạy ati atu chan chan chalo hol hang chan mi pha pa cây ma akaza pi mi chu van kapa mai le van chung mi mai akaza pi ven hala nang le kini kan boi pa Giêsu za pi ma afak được lại kan boi pa Giêsu ni apa mai za pi kan za pi lo ding za pi vel house Chúa cha Paul ni say ati I am not ashamed of the gospel hallelujah thông chấp tất cả za pi lo ati chu si ko lo mai za pi house kha se Chúa ti ka kan ning ka za pi nak vial te kha ka ven tu boi pa ni avun ka pe ka ven ka chap aka chim ter ya ka chap te aka chap te hi cha in ka tial khau lo tu liên nu achimi sia chuang liên kan unau pa ni akatui mi chu sia chuang liên cái karak dik ngai chu nin hi zai tin dik si thiang thau achol chang dan hi asamon rum ro in ka siri ko se mo sia chuang ni akati mi chu sia sang wai mi pakhat ni thong tha achimi hi ti ka thu i ka ngai i ma chang hi Tiang thau ni apek mi tharau bia chim hi atak sa bia chim tia kathli dan kho ti chu kha avun chim achun ka ti ning chu ama mai thong tha chim ka du thi lo cha chu ni khat man bible sang kai lo mi si ve ko chu nine boy pa a su pi mi si Malaysia and US rat kho nak lam angai ve ko boy pa ni lai tang cha tha cham akati ti arak tir than mi pa si in arak han ka hin zai tem han angai lo rol e ok man rak ngai lo boy pa a su pi tu achun len den nu achimi covid kum aperta boy pa chi ni in ni hin ni tiang ni khat man thing lo in e na than cham dot min ha tha cham nak khol adai lo ha kha achol lo adin lo akal leng mang ral kap zong ni ina an but ko mino ban ka ina tha cham mi pa zum puta awa thup na in ani zeim han an ti lo zan zong a cham pi ko na covid liu zong a ral phang atu liu zong a ni khat man ai din lo a cham pi na boi pa a thu pi boi pa ni a ven ve chu pa mai thong ta chip ni ka zet ning chu zet tiri ko isimu kan ma po chan kha zai tin an ti kha sia thang atu mino chani chin ji an tin hati kan ni pol kha wai mo kan si chin wai mo kan si mino pol ni an ban me pa phang te ko wa kan ma pol he aliam thom pa chang mi kan si chu he ni bang aliam chang mi wai ji chin wai kan si wa atu mino pol hi chin ji an tin ha silong mai chin ji kho in zai da ara te kha thei ve ha bible sang kan kai leu a postmodernism an chim lang mang after postmodernism what anti professor pol ni an chim khau ri lo a chok tham mi te ko la chok te ka kan chim te lai te kha se a generation kan ma ka alpha kan si te atu hak cha pol hi alpha an tiar tham te atu mi no pe chin ji an kal se eng an naw le pol kha chin alpha an tiar tham te e minung ko hi te chu cha Solomon achimi ko ti a heleng mang se wa a heleng mang te vi rak se ko he ai kha se ko se kha kham boi pan akan jang fai te khan atua chun kha jong ka boi pan avun ka pem ter chu cha sia jong hai ha thong tha chim ke ti ve ti lo ka pem na la chu ka ti bak ko pem la chun kabantukan daktin ama sa chun professor pepe kan daktin ha atu sa professor pepe ka ti tin ha lo tharau mi mai thong tha chim kha ka hin tuk ati taksa in ka chim ka arak lai ka di lai rato akati lai tim ka ti ko chu tot mi na chau mi thiang tharau hi valei mi chung mi tharau ne athong de ti mi ka rak phit lai che chú thiang thau ne cha akan chol chang pi hallelujah break time chan sia mong sina ka bun pe lai kan lom tak
เราไปทุบกันที่มีเหตุเทจุกันดูนานกันเทตะกะเห็นคีรัวเราเลยรัวเราเครัวเสือเคฝอยเตละเตคัดเลยเคไว้ตลอดนังมาจ้าบักันง่ายหรอนังมานิมันทีมนายหลอกลายมื่อประเทียนเบียตักกันวันเทปอันนี้ข้าที่รัวกันมังตอนเจ้ากันมาจ้าบักสลามตุตันกันจนมีเหข้าเชื่อจึงกันลมตุกบบมากันอินดูนะกันเบียกัน CLC ขานิจานตีนี่มาสักขันอันเทนดิบคลีนันตัวละอัดเลวปะกันเลวและนั่นกัลติกะกันหัวซ้ำแต่นั่นกัลลานั่นคือส่วนละมั้งเล่ชุดเด่นข้าอันไวเวียร์เล่ไทยจิงปุ๊บหนักดึงคดีคนโปลอันกันเฟียนละกันโตมตกเล่อันที่ถ้าเราไม่นุ่งโปลดีคนที่มีเสลงครีฟ้าอุปามีโปลค่ะกันอินส้มนาทีเสและจู่จะอาจารย์ป่าเดี๋ยวปบขาจางฟ้าหนักเต้นโรลกันไอ้ลายโรลไอ้โคบักกิตาวจขาชาลอุติเสละเอ็กซ์ไซตัวป้าหาวติเสละโรลไอ้โคบักกันชุดเด็ดกันวันเสียมเต้นนั่นละและกันนูเลปอลเขาจะกันอินทิเลียมนั่นละโมสิมันเสล้อโดดเวลไงหนักนั่นเนี่ยจนเตลโคจะเสวกันคำฝนนั่นละที่มีเตะค่ะวันเสียมกันดูมิเซกันสิงเกิดเตปนิเฮไว้คีอันบาปะไงกูละและวกันวันท่าตาละชุนหนูกันดินเตอร์นาลามาดินเตอร์เราที่มีโมนั่นดูโมดินเตอร์เราค่ะกันสิงเกิดเตเฮจิงะฟุงกัดเวียนกันสักเปียกอันองค์ไอจุกันจิมบักเราสมันเสลอดูสักินให้จ่อฮอลอัฐิเราจ่อเล่ขาดกันอัตเอาขาหารไงเล่จู่จ้าจนเวล grace period กันเชียบยักนั่นแหละโรลไอโคกันจนอันดินเขาละเสนาอินจานตัวกันฟงนี่ไว้ขัดอันกายกันฟงนี่นั่นสักลายไว้ขัดอันกายกันฟงนี่นั่นสักลายเลยตัวจานตัวขัดดับเบิลกันเปียกนั่นละมั้งโอเคค่ะอันนี้ลมล้นไม่เป็นส่วนหนึ่งสิรักลมเจอเขาเหตุข้าเสียจนอตุจุมที่เลโรลจ้าReverend รำเพลกันสมนักจันทร์สลายอามาในที่จำนักกันในเปียกลายจะเจอชุดเดินเสียมรัวกัน excuse ลาละโมปะคตาจันทิกากันมันมาเตกันวันฟุทันเตละโมค่ะถ้าจำเสฮาเลลูยาบอยปาในมินที่ยังซุงจาเลงกันในทั้งชัดเน้นนี่ตัวจิงจานตัวชุนจานจานเลยจานที่ยังซุงอ่ะนฟปามพังอินบอยปานังมาลีนเบียฮีนักกันจอนเปียกกันนู่นตะกี้กันมันคนนักหาดึงอ่ะที่ยังทราวบอยปานังมาลีทอกันชัวร์ล้อตัวจงให้ติสติรอกันรวมหลายครีฟ้าบุญนี่กันตัวเปียกมีเสียบอยปากันจ่าดำนักท่าจังทะเลมาเลยจงนั่นเงินสุนปานักกันหลังเตอร์คนหลังหาดึงจ่าที่ยังอินทอกันชัวร์ล้อกันชุมชนเปียกตัวดีหลักจงที่ชัวร์นักดำนักทนนักท่าจังทะเลเปครีฟ้าบุญจงที่ชัวร์นักเปยิสุคริมินินสนาลมนักเหตุการณ์สวรรค์ปฏิญาณอาเมนกันในลมตึกโรลไอหนักเลยะ ready บักกันนั้นรักเชียก็ละเหตุจังเงิน
chiam say simai de lai long pa thian chon nak mangin dei nak alan kan thai lai David nak kha tuan bia chu cha de in so lo aran da mai song ma a thin phang lo aral na maya sa boy kan hun ni aral na mai song a sam lo pathian ni a pi David na kha tuan bia chu cha de in so lo aral na mai song ma a thin phang lo aral na maya sa boy kan hun ni aral na mai song a sam lo pathian ni a pi Càng ngày mi thiêu ri thô lệ va tâm bi thu bồi bắt xin thật chăm hello man hello lê cả cha ăn thơ cái hair bao man càng hello si se con nun na ngày tu bồi ba ni chun cái hair bao mi am main ang an big tiang ang hal di cha thiên phan ding càng ngày lâu cả chim chim ruang lệ hal chim ruang a se lo cả din phải ruang lệ đột lối ruang a se lo đột tu ba chia na chat na ruang a về chung a him te in cả lam chim lệ quan cả tu cả si ning đi lạc hè cả giang dari nun nang dong tia boy ba chat sia boy ba chat sia sao rau chun liêm chia chan cả phiền ly cả mai lấy công giấy man thấy mi cả ngày lâu không nguy chung lần tao bận túc men cái si se cả nun na ngày tu boy ba ni chun cả xem là nên cả si nên a thấy đi cha cả mai lấy công thiên phan đình cả ngày cả chim chim ruang lệ hal chim ruang a se lo cả din phải ruang lệ đột lối ruang a se lo đột tu ba chia na chat na ruang a về chung a him te in cả lam chim lệ quan cả tu cả si ning đi lạc hè cả giang dari nun nang dong tia boy ba cha sia boy ba cha sia nak le lom nak na hi kam kasinan ko mu te lai bang in ni tin ka nga cha dai nak le na ngam na kan khâu lâu se kan nun na ngày tu boy ba ni chun chun zan hin lawin kan nun na aventi ka ngal cha thin phan ding ka ngei lâu cả chim chim ruang lệ hal chim ruang a se lo cả din phải ruang lệ đột lối ruang a se lo đột tu ba chia na chat na ruang a về chung a him te in cả la chim lệ quan cả tu cả si ning đi lạc hè cả giang dari no
cứ giang dari nun nàng đông tian bồi ba thơ zia bồi ba thơ zia chim lệ hoan ca du bồi ba thơ zia Hãy subscribe
Hilomusi, Hallelujah, Zion ram akan kalyausi, Zion kutka ankarana, rian rangin ludusi, Zion ram sunga, rian rangin ludusi, Zion ram sunga.
ฮัลโหลข้าก็วันเดียวพดกูเลยสิเสะสิกัลปะทมากูสิล้อ1P 2P 3P สิเสะมีรังหอยกันพังปะไล่หอยกันพังปะกันโจกูไล่ bilingual in อาศัยพวกสิเสะpraise มีรัง English อาจารย์ worship อันติตบกูวิ worship อาคัน praise ก็อลูติคาเซกับวันกัลทมาไล่ตัวเกลขันตัวฮิตตัวเกลเราก็ตัวมีไหลนั่นลงสุงแต่ขันรักรวดเตะกูจุกเสะมูโอเคค่ะตัวเกลเราก็ตัวมีเกาไลมันเสร็จแล้วกัลพดกูเสะค่ะชิเสะชิมดิมันเราจงปอยปาตุนี้ขันเชียงคราวนี้อาร์กินเฟียนเตอร์ฮาไลPowerPoint ก็ตัวมีจงค่ะไปแล้วว่าเกาไลดูอาจารย์อันดักอินพริมเปียกเตนฮาไลอีเมลรักกันกวดเจียวโลรักตินฮาโลอันดักอินกวดเจียวเตนฮาไลจนดีเทลอินเกมานี่ไล่จ้าจงอินดีเทลอันดังเตนอัตุฮิอัตุยเดบินก็ตัวมีเสดีเทลอินก็ตัวมีจงขาดังอินก็ไงมีขาจงขานั่นดูอาจารย์ก็รักอินฟอร์เวิร์ดเตนฮาไลสิเสะขากับวันลันปิดเข้ามาก็ไล่เสมอสิเสะอาจารย์ก็รักเตะบอยปานี่จุดเตจุนก็ทิ้งว่าอากาศที่มีมาจุนเจ้าป้าที่เตะก็มูโอเคค่ะสิเสะsiapaที่เราส่งเรียนป้าที่ส่งที่เขาล้อที่ส่งที่เขามาขันกับวันนี้พวกเขาหาลายค่ะชื่อเสทั้งชัดนักdefinition ที่มีไว้เราค่ะไปอสุลัมค่ะก็เห็นกระเจียลที่เราเรียมน้ำดูอินดูนักตุกินตุกนักเรียมน้ำเลยหัวอินตุตันนักกระชิมมิชิจะขันเลยหัวอินกับวันหลังแต่ประเทศชัดนักประเทศเรียนจวนนักกันนุ่นเรียนจวนนักกัน response จากประคัตเสขาทางชัดนักมีเรียมเตปอลนี่อันทางชัดนักขาเอ็กโซดัสสงขาเสมาขาอัปเป็นที่นักขีบุญโจอุลออัปพระพุทธตัมปีลักอะ to silence Satan ฮีเตฮีที่ยังเช้านี้ฟ้าเปลี่ยนกันทิ้งลงกับเข็นชิโกเสSatanได้เตอนักจะSatan และอัปปาติโปลขชาโปลได้เตอนักจะค่ะเสอีฮัลปะก็อุสโลฮิกาเลยเห็นบุญสิดุอัสโลส่วนไอ้ทุกนักอารมณ์ปีใจดัชซีที่นันรัวนักสิเกาเสลกดงกระเชมีปอลขจูลกดงเชเป็นเงินสิเกาเลยค่ะส่วนไอ้ทุกนักอารมณ์ปีฮิกาเขาตีมีอันที่นอนไงเราร้องอ่ะใจเด็กคิดนอนไงเราไม่รู้และโอ้โหนี่นอนไงเราฮิกาเลยร้องนั่นก็เลยเรียกอะไร Bruce ก็จูดาริโกเซ่ Bruce also will keep silence for some time only the women the female fox okay AV ohนั่นปี AV ซึ่งนั่นพัน okay good ฮิกาเลยตาใจถึงนะทางชัดดุรวงส่วนรำไอทกหนักนอนไงเรารวงใจเตะคิดอะนอนไงเราปัจจัยนอนไงเราใจโจมเตะค่ะตัวเราเอาหูนี่ได้ประเทศนี้ตัวเราอติอีเอาเนี่ยได้ตัวมีนงนี้จุดที่สุดมีนงไอทอกที่เขาอาดัมและอีฟาไอทอกที่เขาคำนักกันเกี่ยวเขาเป็นหลายตัวเฮอารัมทอกอินส่วนไอทอกนักอารัมปีอารวงหุ่นส่วนวันจงอินเอาลงทินจงอินลูกชีฟ้าลงทินจงอินนะเซ่บอยบันยชนเป็นชินเสฮิตเราเบียดขีตักฮีขับนักกองและส่วนจนนักอันชิมโลมิเซ่บอยบันย2018อากาศเย็นรีเรา2019อากาศเย็นมิเซ่อารัมปีก็ดีแรงมากอารัมปีจูเซลดูประเทียมเบียกตุโลและทางทัดดูโลในทอง
zai te kita nol angai lo kan timi na kama kakase pathian ni van chung mi jok aser na selong mo se tan jong aserve Lucifer ren apek mi kha angelic choir leader worship leader bakse archangel ak tim cho to rule this van chung mi hoi pol kha pathian biak nak le thang that nak le choi san nak ding cha auk na lai a roi na lai chu rian pek thang that du rong a van thiam thiam Lucifer ni ama ni chou adu cha a van thiam thiam hallelujah au nu nin ti chu a ngun nu kan men bara ngun nu ve ngun pa ve kha chu te chu nan chou hang khâu dik mo chou han kho lo wa chun ka dir lai betak bia su cha nan chou han bak hao chou han kho lo in akhan mi kha phak ta hao hi nan chou han lo a chun alan khâu lai lo chou han bak hao zai ma zat krak chou hang ve lo thiang sau ni akapem ter han chu thang chat nak akapek akatu ter akachim ter anwa 2019 nak akapem ter hi ashampi ai thok nak chu se Satan Lucifer lung tin chung en so ai thok en nol angai lo ve kan ti leng mang selong mo sei te khida anol ngai lo mi chu ser tu pathian abiak du lo navan chung mi hoi pol kha pum ha lo ke ma ser tu pai ka thang that du ka bia u ka choi sang u adu ti lo Lucifer chu ser mi se pathian ka ser tu ne nol ape nol angai lo abia du lo a thang that du lo chu along tin chung in atua seloma along tin chung in atuak i Isaiah angan leili ame leini in leinga kharak re te nan ma te in sol aram ai thok nak tak kha le khap nak kong lei kan nan lai lo cha khan chu se ka khan ka voi nga aman pathian sina ai tim seloma khan bial te Ezekiel angan ko leria da zaida achang pathian ni Lucifer chu perfection apun punin atuam tlamtling nak apun pun atuam number 1 do nak in kan ni Satan la drama kan pia pawa Satan pongsong nak achon moi cham em ki na apun punan kan silau mai pathian ni chun do ten aser senan atlak nu chun amoi cha ve nol ngai lo chu moi chit nak sikau pakhat pani nak a phim nak lam ting in pathian nol angai chung pau chu mi phim se nol angai lo baka phim zer pa a chua atui ka kanu nau nu ni a hi ka silo ho dek se an chong sang de bo boi nu sima chimi kha etia sa an chang ti mi kha siko ro bo boi nu sira ko mu ri lo we ra ri lo se nu lai ta ken tu em achim atua aratan Ezekiel angan kuleriat amel hero ka bazo manu thei suri naka na film nakha ping palawa naman pathian ni film nak lam tengin arak thuam pathian biak nak ding pathian biak naka soi nak ding arak pek na in amang dulaw ping palawa aman ni tampi minung tampi hi film nak boy pa ni akan pek education akan pek kavial te ka pathian super lam hang ping palawa kan man pathian umlo ti nak na akan chwapi John spiritual warfare ka chim share tlang ko hi selo ani hitam piti information pe khong mi very influential person cva ke du ngai chu na in amat ti lo chun hu kha tu jing akan ka chim lai ti aralo atui arat than cha thaya ka chim than ko lai do bible sang la cha chim than ning lo spiritual warfare hi subject pakhata ka cha lai praise and worship hi subject pakhata ka cha than lai spiritual warfare bible sang na hi vole chung bible sang tam de hi zakata som ko ko hi jisu ni ai tit mi seminary kan kal ti lo valai kal ning kan kal chang ke mani kam hu mi 2010
February คลาอีนีปีอีคริสต์กันตัว morning devotion เกมาเดินทางกันจำ Bible ก็เรียนอีEzekiel กุเลเรียดอตูนฟิมนัก history zone กับพันอาคารบุยปนิอากาฟินมิจูเฮ้ยสินฟิมนักอันฟิมนักให้ปิงเปล่าอันมันจัง Bible จังอี professor เวลแต่จงในอันฟิมนักปิงเปล่าอันมันจัง spiritual warfare อ่ะ students บอกค่ะ prepare ตัวเอง equip ตัวเอง training back ลวิน academic warfare จะอย่างลงอ่ะอัน prepare ฮะที่ข้าก็มุ่งสักใจจ้าเกย์มากระสาวปีมาติดอารักลมีกษีอีกระตุนมีชงคันอาวุธกระเฟียนชาใจมังอีดอาบิยามมังอีนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาบิยามอาวุธกระเฟียนข้าจุดจ้าเซตันลงทินชงลูซิฟาลงทินชงไอทองนักรำปีจูปะเทียนเสียดูอามันอามันนี่ทางชัดจูดูปะเทียนลองอาเปกเด้งมีค่ะอามันนี่จูเวดูจังเกย์มากระเบียนหาเสกระทางชันหาเสสมปานักกระเบนหาเสกำให้อากุลหาเสอาวุธดูขัดที่กะสีดาจังปัจจุบันนี้อารักขาปัจจุบันนี้อารักบักอินคอยกระดาอวกาศหอยอามวยซัมเกงอินอาเซอร์มีอามาปัจจุบันเบียกดิ่งแหละทั้งชัดดิ่งอาเซอร์มีเมนุงสุนัขอวกาศอีอาวรโอยนาอามาเบียกเตลดิ่งจุดจาก counterfeit worship and praiseทางท่านนักเล่นเบียกนักอเดวฮีเสตันนี่ชอบปีจู่จะ religion ชอบปีตุฮีเสตันเส Christianity ชอบปีตุจูกันปฏิญาณเสียอะไรเลยอะไปเมื่อช่วงก็ไก่อาเคเดเป็นกัลตุกเลียวกันขวากระทงอีกันขวาประคัดปานี้เสียป้าอันชิมแม่ทงรัชชิมตัวเนี่ยเจนอันชิมเอเวนเจลินอันชิมเสียเตประคัดตรงนี้อันชิมกุริยาตรงนี้อันชิมอีChristianity is not religion akan ti chu amhan mo ti an kati jo asilai lo vole chung biak nak pol kan zon yawa Christianity jong aitel kau asikau ti karak pep lo atua Bible ka jong thale mang te ka kai fiang religion chu minung ni pathian kan bat nak se minung ni kan bat khau lo ka ka setan ni achwa pi mi asi religion siman sa lo Christianity จูปฏิญาณนี้มีนุ่งอารักันบัตรนักเสียเลยด้วยปฏิญาณนี้อาฟปังอากันบัตรจูอินอัจฉริมีเสไอดังค่ะจูจะโดดมีนาส่วนไอทอกนักทำปีฮีทางชัดดุโลและเบียกดุโลนักกันเสเสร์ตุปฏิญาณทางชัดดุโลและเบียกดุโลนักกันจุดที่เสียจุดเตะขับนักนักทำปีจุดที่ได้สิ่งห้าเป็นชิมตัวขับกันเถอะนักอารัมปีนี่จะนักกันชิมขับนักจูดิเฟนส์ดูชินจ้าที่สิโลมาอาเบพิตักจูสิโลมาจูขับนักนักอารัมปีจูตาใจได้สิงหาอาคัดทางชัดนักเลยเบียกนักแต่เทียงอาทางชัดดุติโลมีอาทางชัดเขาที่ละอาเบียดุติโลมีข้ากันเบียกชันนี่กันทางชัดโคชันนักหาดิ่งจะขับกันแท้จะจูคีวันนัดที่อารักจังมีขันนี่เทียงอาการมีข้าเสนี่เดียงเสตันปานี่อาจจะขอเราจะคงทราฟิอัตัวอีขวดเชียวปนทันอีเห็น sorry อันโบสปาเสตันปาอันเบียกมีและอันทางชัดมีฮีกันมะมีนุ่งนี้ประเทศกันทางชัดนักกันอดีตเดอันควงเลยท่านให้อาตักนิ่งจูอัตับมีกับมิวสิกกับชิมลงมีค่ะอิสราเอลก็เลยเรียกperfect music ดิเซมิวสิกอัฐิมเจมตุฮีเสตันเสอัตุจูเอสรามาเจ้าเขา The Beatles เตมีแบนด์เตโปมินทางตัมเปียนชกเราไหมเฮวิลเตอัดชัวปีตูข้ามิวสิกอัดชัวปีตูตุกอินอัฐิมมีนุ่มเขาเตเราใส่จ่าข้าปากข้าเสตันสินะอัศลอวจวร์นัสโซลกับเป๊ะเทียมนักกันแตกละจะจูเสตันเรียนสิจูจะมิวสิกฮีเสตันนี่อามันอัตักจูปะเทียนนี้อามาปะเทียนเบียกนักเลยทางชัดนักนี้อารักเปกมีสินะอินเสตันนี่อามาจูอดุจะอามาอะไรหุ่นอามันเดอร์จังหาจุดจะสกิลเลอร์ซองขับยลเตจงขัดตัมพิริสรักตัวอยู่จุดว่าตัมยังลงเขาอันแบกร้องเตเปลส่งเขาจุดจะสกิลเลอร์ซองที่ใครมาในจุนกติขวัญเชียบเบียกหนึ่งอาไหลมีลองเตเสด็จในวัชิพาอาไหลมีลองเตขับันตุกสงขาไปเขาส่วนเขาเนี่ยอันไหลท่าไล่ดิเสขับยลเตยังขาอาวุธสิจึงจะลูซิฟาจูปฏิญาณสารตุปฏิญาณอภิยักตุโลอีอาทางทัตุโลนักอินส่วนอัจฉริมีนุ่งเวียลแต่กันไกลชุกโชอัดลีดิเส
อิสกิลงันกุเลเรียตอเมเทรกอะชกเช่าอัตลีติมซู tail bearing T A L E tail ตั้งทากระจนเรียกว่ากันมีรังจากขาอันเข็นเจ้ามาบี selected Myanmar tales ที่อากัมตีชิน story อาจม orchid ทิ้งกุปาร์ตี้ปาร์เซนกันโกลมีค่ะมาค่ะกันจองแกยินสกับพงอาจนคุณสันโลเอ็นนันอุปินที่กันจองจนประคัดอาจนสิละสิรวงfriendship among birds ตีนหากันจองพุ่นเทลที่มีจูตักอาจองมีทิลสิแล้วพวกชมมีa lesson จู moral lesson อะไรเว้มีจนเปียกหนักดึงจะตัวเดียวพวกชมมี tails ที่เสจูจะ tail bearing ตัวเสดันนี้จู tail bearing จูในงานยิสก็ลงเงินกันชิมาจน dirty politics ทุนหอมมีในงานยิสจะจูลูซิฟานิวันดาอารักทอกในงานจีทุนหอมมีฮีลูซิฟานิวันดาอาทอกวอลเลยอารัดปีส่วนนักจงอัตลุกจังมีเมนุงสินะกันอัจฉริยะเมนุงนี่ส่วนตัวแรงมากเจตินะอาวันจงมีหอยข้าอาวันกันหงหายค่ะอัตุฮิตินึงแต่นมเสรุปเทียนเนบยักแรงมังเสียจนใน position อันเชื่อนักคุณเตอนุมแปลงไหล promotion นุ่มหูไหลแล้วเกมันหูก็จุลล้อในแรงกันไกลไหล promotion กันแปลกไหลทางเลยวัดลีอวัชิมชักเลยวัดลีวัดชิมนิทักเลยวัดลีวัดชิมนิชวเลยวัดลีวัดชิมข้า tail bearing ที่มีค่าสิชุกโชอัดลีที่มีค่าอิสกิลงันกุเลเรียตอเมเทรกอาวัชิมวันจงมีเชวธรรมะเชวขาดอามาเลยะอากุยขนาa tail bearing in a dirty politics in อาช่วยขนาเรียนไก่จุกันดูจิวดิสโกโลมออันดูเวสิมันเสลอจิสุเนใจอติจอหันอ่างปริยัติอเมสมลิปลีนั่นนี่นั่นปาจูลิชิมปาเซอามิเซียจูลิชิมคาสิลิอาชิมจูอาใจรวงอามันเสลออามาอาศินิงทำทอกเต็นอาศินิงคารักเซจุนเชวธรรมะเชวขัดอัตลักปีนหานี่เดียงอันแรงอากาศหาโมกอินหาท่าอุกอินอุกนาโอดาอเปกนากับยาอุกระทังชัดอุกระจุยสังอุกระเรียนทวดอุที่ข้าศึกเอาจู่จะขดชาโพลีจู่อามาอันเบียกนักหนึ่งจะมิวสิกอเปกเวนะเทียมนักควงอันตุมมิวสิกพุ่นอันตุมอันเทียมตุมอันทังชัดเช็ดที่อันทังชัดอันเอาขดชาอันโบสปาอันเบียกอันทังชัดวิจูอันเดียวลีอาชิมนาอันแรงอากาศอินหาเราอาศัลอาจุอันหาจูอินไอทอข้าวุ้นสิที่ก็นี่ที่ยังเจ้าอดุอีอาเจ้าโคโลจ้าเดี๋ยวตัวมีอันเห็นหน้าวัน number two ปะเทียนมีฟันข้าอันเห็นหน้าปะเทียนเบียกและทางชัดข้าตัวดูหาเราบิ๊กอินทางชัดหนักอดุคุณบัตตักเดินทางชัดหนักทินลงดีหลักนุนหนักดีหลักรัวหนักดีหลักท่าจังดีหลักปะเทียนทางชัดหนักบุญติกาอดุอินดูเราเช่อจอยเวอลัมที่เป็นอาคามอามานี่ไอจักตุกยังลงอินอากันตัวแต่ฮิติยังจะไอจักตุกจะเอเซเบตัวกงทัศอันตัวเกลเซว่าวันพิบู is just okay ไอจักตุกนาอิมดีลักอินถ้าเราเล่นเป็ดตักอินประเทศฝุ่นเปียกในทางชัดติกาจุดอาจจะบักเราประเทศสิมบาร์แบกอาชีพสักษาประเทศข้าอนาชั่วตุกอาจจะเขาเราค่ะจะจูอดุตุกนักอรวงประคัดกัดชิมกันนั้นเขามาไล่อดงนักเลยอดุนักรวงอภิอชกทันเตลัยค่ะสิเสจูจะ to silence Satan ที่ข้าสิจู to silence Satan ได้แต่นักดึงจะสามชงเลยมาไทยชงจูโบเตกาอินทางทัดตักนะเจ้ากาอินจูจะโบเต็มบอยปานทางทัดตีนักอภิยังจูค่ะกาลุสิ number one biblical foundation of praise and worship ทางทัดนักเลยยักนักไบเบิลไอจัดสนักไบเบิลอีฟาวเดชั่นแล้ว praise and worship กันตัวเองมังมีฮีไบเบิลละอาจุนตัวชินดิ้งแล้วอาจุนงอลบักดิ้งน่าอินงอลก็อู้กันตีนหาสองนั้นดูไหลแล้วชงเลยฟีลตูทิลเก่าเสลาไหมฟีลตูทิลชงเลยฟีลตูทิลจ้านั่นงอลไหลแล้วต
ตั้มปีไบเบิลจังเช็ดชันดิ่งตั้มปีเอเชียสังฮี Old Testament in the Old Testament students in Old Testament long เตไบเบิลจังอลักเกาฮีที่อันนั้นปีเมนไลเบียกำธาระนั่นเรื่องสิดุเสียจนใบละวันนั่นผู้ไลโพลนี้อาจจะมีเอเฟซัสอังกันปังอาอัมเฮกูลอัมเฮลเฮกัวกูลจนโคลอสอังกันปังอาอัมเฮลเฮรุกค่ะ Biblical foundation of praise and worship ซ้ำสมกัวปังอาจังขัดอินจังเฮขัดเตียงจังขัดอินจังงาดนักเตียงฮี praise the SCE เราโลป่วยป่าจุดทางทัดดูสิกันคำนักลงปีสินะจนลุงลบเนเช็ดนักเปลวสิ a joyful noise น่าจะตุกสังอ่ะแล้วนั่นเอานั่นเกี่ยวทุกประเทศกันทางชัดนั่นตีได้แต่ทางชัดดึงสิเขาทางชัดจุดได้แต่อ่ะแล้วชิมวันชินดีเจลองดีฮาเลลูยาแต่เราเบียดที่บ่อยปานี่อินเป็ดเตอร์กงหาเซ่ก่อนหดอัดทัดหนึ่งจูชิมวันชินดีเจลองดีทางชัดค่ะเซ่จุดจะ let us make a joyful noise to the rock of our salvation ต่างเลยจังที่จังทุมจังลีจังอาจูอรวงอริสันโปลอวุนชิมนาสามสักขัดข้ามีรังจาก KJV in วรรณพันุ a joyful noise อติเลงมังง่ายลงลบนัดเช็ดนักตีสิเขาหิลงลบนัดเช็ดนักอะไรเลยยะนัดเช็ดนักกันบ่อยปะทางชัดตุติบักสีอิสราเอลโปจูสโปนี่ประเทศนั้นทางชัดมีกับวุนเจ้าเตกคารุอาร์เซไบเบิลซุงเบียกำทุนช่วยกับวุนผู้มีสามชนกับผู้มีข้าสิเขาข้าจิเซ่ praise ขัดยังขัดสิริเซ่ worship เบียกไบเบิลช่างกันกันผู้มีกันจนมี a definition อิสราเอลอเมปรุกนักสามสมกว่าปังอาอเมปรุกนักขากันเก่าตัวไรมันจะจนปาเลเอ็นไอโอตูเดลิเกตประคัดนันดักชิมหลายนูเลเอ็นเดลิเกตประคัดนันดักชิมหลายมากข้า worship ที่มีข้า acting นั้นเปียไรมาขันเปียที่กันก่อนไรจะจนกันนันไรข้าชิเซสามสมกว่าปังอาจังรุกนักกันหัวหมอหัวจนเรลตินเฮาส์ขัดนิทุมราตัวอุกุนุสิโลเบียอุเซอากันเซอร์ตูบอยปามมายาจุนกันคุกอิบิลุซีค่ะเสกันสมทุมจันกันเปงฮานั่นมาเต้นเรลชันอุอัสุลัมและแอคติ้งเปียดิ้งขานันตัวกลายนันทวกอินอาปะฟังสุลัมขาแอคติ้งอินนันเปียไรกาอินโอทางนันชิมไรแล้วเสกันสมทุมอารมณ์ทุกม้อสมทุมจุดตำโกจุดที่เขาเสกันสมทุมค่ะการจันตีเวกันตีเวเขาหลายจังรุกนักเตะค่ะกุดเกอินนันเปียอะไรนูบูโปลเอกถึงสองเทียบตักมีนันสิดีก็เจอป่าโปลให้อเปียบอลลงไม่ลงเตะกันสีนักกันตีเจียจูก็เทเขาค่ะชิเซนูเลอินเขาได้อะไรเอกถึงเปียดิ้งอ่ะฮิกาเห็นนักการเปียกๆแล้วอาจงอินผู้โคนักดิ้งอ่ะนูอิน representative ไอโอตูเดลิเกตประคัดรักทีมอูใช่ไหมโอเคเอาหน่อยนิดทีบอยธานู please come forward ป่านนี้นูอาวุธทีมเปียกอันทีมเปียกหน้าเฮจุดที่เสียจนนูนี่บาวุนทิมเวอุอะไรจะสิเวสปาเลยาหูดาราลายนูนี่วุนทิมเวอุนูวานันสิมาสิแล้วดังนังยาบุบอยนูบุบอยป้าโมโมยป้าที่บอยทานนูโมโมยป้าสิเสกะโมโมยป้าวุนราเวนางมาดีนะทิมมานี่อันทิมเว reciprocal ที่มีข้าสิกาเฮมีรังนี่ reciprocal จังฟาเตนอาจงอะฮิกาหินสิแสนูนิมอนเปียมาสลายปานีเคคาไบเบิลจังคากายนั่นชิมลายโลนั่นเปียลายอเมปรุกนักโอ้สิโมค่ะฮะจุดที่สนูนี่อันเปียมาสลายค่ะสามสมกว่าปังอาจังรุกนักค่ะเบียกที่มีค่ะอสุลัมกุดเกณฑ์กันเปียไร
cả kiến dậu bạc họ xí dậu tao đấy có khá à ok anh ạ cậu khá khá cái mà đi cái chim lại mu khá chỉ sẽ nụ ni ăn bia mà sao lại thà tên đặc dậu khá cái lại ra tua uกูนุสิโลเบียอุสิอาการเสือตูบอยปามหายจุนกันคุกอิบิลอุสิอิบิลอุสิขาอดีจะไปเบ่งเปียกอุสิกันดิลมขาเสบอยชานุตุมเขาจังตุจมูมวยปะเสก็เลยนินมุขนักขาเสก็วันเดินชันเวลัยวันเปียกเวลัยขาเสรอตัวอูกุนุสิโลเบียอุสิอาการเสือตูบอยปามหายจุนกันคุกอิบิลอุสิโอเคจะไปเบียกอุสิเสกันดิลมมงไว้ปาค่ะอันนี้เราโมอันนี้เราเต้จะไปประจังคัดเตสิกูจุงเปียฝังเต้มาเต้สิเสร็จนะอันนี้เราขบหาเราผู้นักไอดังบัตุกันรถนักส่งไอดังอามุยาส่งไอดังสิกอลมั้งโอเคนั่นเชื่อมหนึ่งฮีสีบีสีปักนั่นสิกาสีบีสีเทวกันดินตีเลงมังมีนาฮิสิกาเฮค่ะเกี่ยมกับเปียเวลัยเกี่ยมกับเปียเวลัยรักโซเวลล์ไอดังนักส่งเขาเวฮี2006นะบ่อยปะเนี่ยกับเฟียดมิสิอากาเฟียดมีเบียกนัก worship กันตีมีชงอีคราวเบียกที่อากาเฟียดมีจะจู acting อินกับเปียลายกับเปียลายชงอีมีคราวเบียกที่กับชิมลายจูนจนกันนั้นทั่วมาไรมูฮีกับชิมเดียวจนกับที่จังไรฮีนั่นก็โดยไรมูสันทองทากับชิมบ้านตรงกันกับที่ทันจังไรค่ะจงว่ากับเปียเวลหาไรเจ้สิแซโอ้ยวันนี้อากาปีนี่เดียงจูสปอลนี่อันตัวมุสลิมปอลนี่อันตัวบูดาส่งนี่อันตัวเวบูดีส่งนี่อันตัวเวสก็รู้ไหมอันนี้จะ acting ตัวเดียง performance อาการอันหนึ่งฮัดโอ้ยวันนี้กันนี้อาการฟิลมิจูเฮเซ่ค่ะคุกบิลประคันนักคุกกันบิลรู้ไหมคุกบิลนี่จะได้อลังแต่ตังโดร์จนแต่ ordinary word กำหังไหลมู surrender แปลกปอนี้ on your knee อันดินฮัลโหลไหม you surrender ตีสิโลมาตัวอีดอร์จงก็สิ surrender จงสิปันนี้เบียกหนักอัตราเบทีข้าวุนสิจูบินสิดาสิกุนอุสิติมิค่ะฮิดิยังสิโลจูจอลนี้วอลเลย์อวตองมินุงกัมปุมะกันจัลฮิคอยกาโซนาดาอาจงบิกะสิโลไหมอาจงบิกิโอมีคานิขันสิดาอวตองดวงจุกให้กระดากันปุ่มอันยมเจมนัก the sole of our feet กันเก็บเผาอัตังรับชิมีอาคันอวตองจู่ๆตุอินันชิมีตัวอีโดนักทุบนุนจิมจุสิ surrender ทุมที่มีตัวอีโดที่มีเทนนกันทานอ worship ที่มีจุบอยปานพยาจู่ๆสิจู่ๆนุนสิไลเหตุในตัวนักไม่เป็นสิไลแล้วกันจอนนี้พอเลยจะต้องแหล่งมังกรเลยนะเต้นนุนบอยปานพยาข้าอุ้มเราจน worship สิริแล้วจนจงกันรักเอาไล
zar penizong kan ipum kau lai service starten kan di kau ha bulletin ajaim na en worshipper kan nun ka surrender nun tup nun toy do nun lo chun worship pathian sina kan peri lo ti naksi chu cha worship kan ti mi apu in kan rat tik song lai ni fitin kan nun nak song lai hallelujah chu cha praise and worship should be our lifestyle thang chat nak le biak nak he kan minzia asi oksi hallelujah ta cham nak he kan minzia si se ti kan ti lo mai chu ban to ke thang chat nak le biak nak he kan minzia asi oksi chu cha dot min ha worship akan si an kun chang ani thum chang ani surrender chang thang chat nak ani lop nak vial te an lang ter i an choi an perpi hi til pani hi Israel pol ni pathian an biak an thang chat nak one service hi til pani omba chupina abia in an chimthan pathian bia an chimthan 3 pc one service Israel pol an ani pum naka 3 P's atu kan chimmi himu prayer praising and preaching service kan man nakahin hi thil pathumi focus kan pek ding ngai ngai chu si tharau lai thilong ten se focus kan pek ding chu hi si hi thil hi tom tuka kan chi asi achun setan ni akan len hita akan piak hita ti zut nak tam pi apau hita ti ka ifyang kong house plus pumpak nun zonga hiteri pi o ding si hallelujah chu sa worship praise nitin kan nun naka akal leng mang ding se wherever you are worship God and praise God pray to him and preach the gospel chu kan nun na ding mi kasi ka biblical foundation chu ko lo mai ma chon sei tluk na pathian be pia achia a rambak baka ser no chambaka achia mi si chu praise and worship siman selo ni nia tam pi cha cha chun praise and worship sei tina kan thinok ton appendix chu kan thei mo real phong lei chu sei tina se doctor tin tina kan ti pum chung zong ok kệ lệ cả thông thế pum chung zong ok lo zong ok chú chọn nu po Caesarean in Thai in nào năn nghĩ tất cả doctor tin nên ok là tin hai anh nên hai liao kan anh nên lắc biak na anh nên chơi biak chị ha chiều khát chú sco lo mo zong ok lo zong ok mà chun ti man anung deu akoi swal chun tin ha si kaban tuk men in kan chinunga tampi se tan len nak long asi Messi me pido aya lo ok thalo bak hasi mi hallelujah zum tu nun pumpak nun lo ok thalo mi thang that nak se biak nak se chu ni fitin kan nun nak ding se chu ti ka Christian worship is a corporate worship aman kri fa pol kan biak nak chu hun khat zum tu mi pol i pup kho min rat kho mi iton pathian thang that ti kha si aman apu in tua si makaka pumpak te in khoi ka kanum nak mana pathian abia zungzal ding la athang thatu ding kan si fo na hallelujah thet dok athalo chu kan ni pathian mi fana tam pi chu biak in pathian kan biak kan thang that le aleng kan mi kha kan then leng mang chu aleng zong pathian kan biak le kan thang that lai chung zong kan biak le kan thang that lai hallelujah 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 chung hun khat kan ni phom ti ka chun tha jang chu atlung de hen ta pakhat le pakhat kan ni chem ton chu silo mo chu cha kai chu tin ka chim zoom tu hi pathian mi fa nai tharau thing thu kan si ka ti chang thau ni impem ter kong ha sa tu tan a chu kha subject arat lo cha khan nam na tin bakol teu bible chunga mu zoom tu hi tharau thing thu kan si kan rat khop ti ka kan thang chat ti kan biak ti tik songa khat le khat kan ni chem ton ami kha apin ve ko hallelujah tha jang kan la kan tui deu aman pumpak te kan liu zong akhan tui ve ko si hallelujah abu in kan liu kan tui tukhin kan tui kho lom han zong pumpak in thang than biak nakha angol ding kan si la hallelujah akal pileng mang ding kan se and therefore let
worship and praise or praise and worship be the lifestyle of believer zoom tui anun zia sikau seจะจูมีรังกันอุณาเนี่ยจะตั้มปีอันกัลปีจังตั้มปีอันกัลปีจังค่ะจะเสลันรินิงa foundationเฮ็ดตักกันไง foundation อาแบบปีตักกันไงจะจูประเทศนี้อาการดุเปียกมีอาการเสริมชันสงสมบูรณ์สิค่ะสิเสโอ้อาการเราเว้ยมีเดียทีมในข้าจังฟัดเองโอเคเซ่เจรวงะกันทางชัดเลยโอ้ทีกับปัดหอยเต้ sorry นั่นมาเต้นนั่นฟักขันรักเชาเขาเจรวงะกันทางชัดเลย why do we praise God เจรวงะประเทศจุกันทางชัดเลย number one coffee is coming say man บ่อยปานนี้ถ้าชอบไปกงท่าเซ่อะไรอันที่บักกูเฮเสียสั่งตัวไล่ที่เราเดียวกับสิกูไล่เฮตัวเฮโปเตคิมนาเตงามมิเตกูไล่หดชัดหนึ่งฮีมีรังหดนักกันไล่หดอัดชัดเดียวนักตั้มตุกกระเทยไบเบิลชงลงกระเทยตินชิมส่งเบียเลยท่าเลยเบียไล่มินี่กันไงมั่กันไงมั่กันหาเช็ดกระเทยแล้วเบียเลยท่าเลยเบียไล่มินี่กันไงมั่มีรังนี้อันไงเล่ามาชิมหนักจนที่อันไงเล่ามีรังอเมริกันบักกะหันหายเบียเลยลาเลยเบียเส้นทางจะอากันตัวเปียกตูนูราเชลกะหัลอีกันเบียกินะฮีเส้นทางเบียกนะอารักราอีกะหัลอีราเชลอังกฤษนั่นไงโมกติกันไงเล่ากติกันนินเตนากติเบียเลยลาเลยเบียชัดหนึ่งจุดที่กูอ๋อค่ะสิเบียเลยลาเลยเบียค่ะกาลุเซเจรวงประเทศจุกันทางชัดเลยนัมเบอร์วันตั้มปีละก็เซลน์หัวชันอสีกันจุ่มเข้าบ่คอนเท็กซ์ของมันก็กันไหลแล้วไบเบิลเชื่อกันสิสละคอนเท็กซ์กันชิมทางหาไอ้สายงานสมฤทธิ์ปฐุมเมปัสริกุเลขัดเมปัสริประเทศสุนปานักเปตูดิงะเซลกันเสเมกุเลขัดประเทศทางชัดตูดิงะเซลกันเสฮาเลลูยาประเทศนี้อันเสริญหัวชันคารักเอฟยังจังประเทศนี้ลูซิฟัสอันเสริญหัวชันโจอามาประเทศเบียกเลยทางชัดดิ่งประเทศสุนปานักเปกดิ่งสิมันสโลลูซิฟัสนี่อารักดูเล่าทักอารักซีมีนุ่งตรงอารักกันเห็นเบคติขันสิมันสโลประเทศนี้อาเบียมังอากันเดี๋ยวทำมิโจเกยมะทางชัดดิ่งเละสุนปานักเปตูดิ่งกันเซลอากันที่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าจุดที่เสียจนกันมาเลยกันจังเตกันที่ต้องไล่ประเทศทางชัดดิ่งเซลกสีเดียกันมาเลยกันมาไว้ทุ่มกันที่ชิมไล่คัดเนทุ่มประเทศทางชัดดิ่งเซลกันสีประเทศทางชัดดิ่งเซลกันสีประเทศทางชัดดิ่งเซลกันสีอาเมนบุยปนิชวนเป็นฮาเซนกาอินนับพวนจังนัตัวอาหจังซุมนักจูวันเปอุเรียนลังเซกัลเลตวันกัลโลทังทันจังเห็นที่สไลเต้ดวนทำทกจังเห็นทางชัดจังเห็นที่อาตุกันคอนเท็กซ์ทางชัดนักเรียนกันบนเมตตาไหลสิข้าประเทศทางชัดติงเซอร์กันสีเซอร์หัวชันอีฟยังจังเซประเทศเซอร์หัวชันปักกันสีทางชัดติงเซอร์กันสีเบียกติงเซอร์กันสีกระทางชัดละวัจนมาฮัลโหลกระทั่งชัดเราเลยกระเบียกเราว่าจนลูซิฟาบันตุกินประเทศนองไงเรานองไงเราช่วยใส่ได้สิดาว spiritual rebel วิ่งเงินดอลหันยี่ตมาลูซิฟานี่แค่ที่กันอาการเล่นค่ะเป็นที่นักจู feel me สิ orderอเมงไล่หดจุนฟิลกันตีนอลเพ็กที่ตรงนั้นที่เขาฟิลสามจาเลสมริปัสริจังขัดนินจังไทยลินันมาเต้นรักเรลุบัตาเลียนสริทางชัดประเทศทางชัดในการนอลเพ็กมีอเมงเพ็กมีบัตาเลียนสรินั้นมุนหาได้จัวขันประเทศนี้อาศัยมีฟิลแต่ปักกัดมัน exclude ตัวนั้นแล้วอันนี้เตลดี
ปตาเลียนโปลค่ะฮิตฮิจูคอยฟิกเดียเกี่ยมันนี่ก็เรื่องอะไรเกี่ยมันนี่ฟิกเดียก็เรื่องอะไรก็ชิมได้นักโจนักก็ชิมได้บัตรเลียนสริบักเซบัตรเลียนขัดนักปัจเจียนทางชัดดิงะโนลเปกเวบัตรเลียนขัดนักจูวันจุงมีอันเซวันจุงมีวิลเตนฮาอามาจูทางชัดอูบัตรเลียนขัดนักสามจานละสมริปริยัตบัตรเลียนหินักอำเภอปทุมอินปังอาปรุกเตียงจู่หินหายอันเซนี่เลทานฮาอามาจูทางชัดอูอาจจะมีอาร์ฟินฮาอามาจูทางชัดอูวันสังบิกฮาอามาจูทางชัดอูวันจงเอโอมีนาอามาจูทางชัดอูโซลาร์ซิสเต็มกันดินฮาไรจูหินาโปลีนี่ก็ท้าปาอาร์ฟีวันสังฮาวันนี้อุมิตินฮาป่วยปาจูทางชัดอูค่ะปรุกนักอาจุนฮิตินอาชิมอามาโนลเปกมีทองเอ็นอันนี้จูอันนักมุนเจียวกันซุงซาลอินอันอีอันโนลไงเราวินอันเราฮาเลลูยาประเทศทางชัดอูเดียฟิลอันซีโนลเปกอันซีบัตรเลียนหินะกันบุเล็กมังมีปนหากันบุเล็กมังมีปนหาบัตรเลียนทุ่มนักจูอเมปัสรินักริลีชงทิลตีนุงนาเลรูลปีทุกริลีปีทุกนาบุยปัจจูวอลเลย์อาเฮนทางชัดอูบัตรเลียนขัดนักเลียนหินักจูวันอีมีจงเลยเซอร์มิทิลโปลบัตรเลียนทุ่มนักเอ็นจูวอลเลย์ตั้งเลยวอลเลย์ริลีทุกริลีชงมีตีชงมีทิลนุงเดียลเตนหาประเทศจูทางชัดอูบัตรเลียนทุ่มนักโนลเปกมีเลียนลีนัก number 8นิมเจ้าเล่เรียลโฮทราเล่ขวดมอโนลอะไรมีทริเชียนั่นนี้บอยปาจูทางชัดกูทริเชียโฮทรานิมเจ้ารัวบอยปาทางชัดอูสโนวินตาทันจังไรลงไปเตะตาจังตีนี่สันอากันตาจังอินเดียนาสโนจูเตะกันใจทันเตะไรจูที่กูบอยปาทางชัดเวกูทางชัดอูบัตรเลียนลีนาบัตรเลียนงานักอเมปกวานักฟิงเล็ดลังนาทิ้งไทยกงเละตูปีนหาอามาจูทางชัดฮาเลลูยาทิ้งกงรำกงนาตูปีนหาทิ้งไทยกงนาป่วยปะทางชัดเฟียลันชีเวฮิกชิมปะวะกันมาสุรขวาอีโรลิงทิลอาจังวีกชิมแรงมั้งCCOC อันติมส่งไปข้าใจได้สิคะนั่นเทมอ CCOC ตุจุดดีจังอันดักกัลเลียวติมส่งไปค่ะอันดักกัลปีกันมาสุขวาเลซองอันดักรัดปีได้ดินอันบักกัลCCOC ที่มีค่ะอันนับกันก็อันบัพันอันบัจจุงาวางอันจงที่อันบัตินหาที่เสงาวางเสียรังตินคุมสกอลมอเสียมองพวกตุขากับพิษเราจนพกวานีอเฟนค่ะเกยจวนและชนจุงกันละกะพกวานีอเฟนป่วยปารำจะนุนนักอเปกพวกมีจูเฮ้ยฟิงเลลังเวียลเตนฮาบนเปตัวเบียกอินสินฮาเซโลอันคำตูบอยปาจูอันทั้งชัดลายสกอลมอตั้งทุ่มกระจนเลียวอันดักไรอันสักเช่มาเตจูตูเทียงกระเทียมกันขัวของเสือชันเดียวกันท่านเรียกว่านูโปเลนูตุงเตนี่กันจุเรวันชวนกัมปนีจูอัมริแล้วจุเรวันชวนรางวัลนี้อันดิ้งอันนี้เป็นแรงมั้งมากค่ะของเสือปนิตัวนักอันเทลวีกันขับดิสจูเรอันชวนนักเวียลตัวอันคุยเปียกดินหายอันจูเรทอลงชวนอันบักคุยดีอันดอกนักลังขัดแต่อันดักสันโดนดิเซของเสือปนิอันดักดินปีอินประคัดอันอันทุอีจันเรียอาสากงอาคันอันดักดิ่งริจูอันเรียเราลังคัดเตะพอยวนหาคันหลังวันปนอันบักลีจูกันดิ่งไลน์จูเรกันเปนี่นาของเสือปนอันไรอันคอยดิลังคัดตุจูอันอิตินปีดีค่ะจูเรชงตูกิบเด็กคันอันประชิบหนาจูอากันขวาตุเทียงอันนุ่งเวอาร์ซีอาเอเวนเจลิสิเวจังอาทินหงตุกีที่หินลาซาเฮ้ยฟิงเล่ลังเวียลเตนาจูเรสินฮาเซโลอันคำตัวของเซลนีอันดินดีไลที่เราพบเวนา
จะจูสูขวาจังมิเสที่บางขวาพุนอินเทียนจังที่ข้าฟิงเลตลังบัตาเลียนขัดเชื่อมีอันบุญสิเวข้าเซข้าบัตาเลียนงานนักติกเลียนงานนักสิเลียนรุกนักจนอัมเฮประธานักสรัมเวลเตนาอินจวดสติลเล่รำลักสรัมนาอโปอินอโลนมีเละวาเตเวลเตนานันดิลักินอามาจูทางชัดตังสรัมนาอินจวดสติลนาวันวาเตนาอันดิลักินโปอินอโลนมีที่ยังทางชัดเซอร์มิเชียลทางชัดบัตาเลียนรุกอันสิจังหินฮาโปลฮีที่เซนินจอกอันสิลาวฟ้าพระเยซูที่เซนจอกอันสิลาวบัตาเลียนสุรินักจู่อัมเฮเคยขัดนักกันช่างประทังเวลเตเลมีเวลเตนฮาอุกตูเลบอยเวลเตนฮาอามาจูทางชัดหลังวันเลงักนุนฮาตาเลโนเลงักจะเวลเตนฮาอามาจูทางชัดอาเลลูยาบัตาเลียนสุรินักปะเทียนทางชัดดิ่งเล่เบียกดิ่งอ่ะโนลเปกมิซูเจบันทุกร้านเสมินุงสินอวุนพนะลูรันซาอัลลัวอัลลาอินอันมาเลริงนิ่งเจนอวุนชิมมันอันดุดแล้วช่างประทาง American context president ที่นักเสมีเวียลเตนะคริฟ้าลงตีเราเฮมินุงเวียลเตติสโกเฮจุจ้าซ้ำจะเลยให้สริซ้ำชงละก็อัตัวอีพิกมีพุ่มเบียลแต่น่าบุยบรรจุทางชัดดิสโก้ลงมากอลปอลเชียอันสิเวลก็ฮิค่ะลูเมียวอปองดาวอันที่ก็ฮิสโลไม่ลูนวยอปองดาวอันที่ก็ฮิมีพุ่มเบียลแต่น่าตัวเสคริฟ้าลงอันที่เราจูบริจูมีนุ่งเบียลแต่กันจ้าจิสุที่เซนอลวงฮาเลลูยาฮาเลลูยาจิจ้าได้เซลน์ฉันกันตัวโคโลจ้าตัวฉันโคนักดิ่งฟ้าปาจิสุที่เซนอลวงจ้าวันมีมันสักข้อเราที่เส้นทางทัดนักละอาสาตูดิ้งกันสิกันสักโจมาจังเฮียฮาเลลูยาเฮวาเลนวันยังกันสาเตเลยฮาเลลูยาวันพักยังเอ็นกาลาทัจูที่สุดเลดมีอาศีบอยปาทิลาสับพดเร็วลงออกมาในสักลายนี่เป็นดินภาษาอาทิตย์สงฆ์ทนหนักพิลโคเรามีกาสวลนักนี้อากาศจีเตอร์ไลเลาเจรงอาสูงที่อาชวกมีทองอินไงเทียมนักกามูจังฮาเลลูยารักมังทั้งท่านนักสงฆ์รักมังถ้าจำนักสงฆ์รักมังฮาเลลูยาเยซูที่เซนจกมีกันสิครับพิลาอุเสกะจิเสกันลันริไลจะส่วนใจยทีอุกตูนาชัวอเมริกันคอนแทคเซนจะตินักกันชิมไล่กอวนนาจงอันดุดโลหิอันทางทัดดูโลอาจุนยะกับฟ้าปาทิเซนอินกันจกยะนักทางทัดเราจนบุยเวลเตนฮาบุยโปฐานะสังยาอีบุยเวลเตทางทัดดูจนใจดารารีทางวันนากจุกทางวันรีไปลงอีไปริเกาเนิงอ่างะเราไปส่งป่าไปเวกเขาน่าไปละอินน่าจังรู้อฟักละอินน่าแกงรู้อฟักละอินน่าเพย์ฟักละอินอาจารย์จันนะน่ากุนหาน่าเกณฑ์หาน่าเขียลายน่าบอยบาทางชัดล้อบอยบานี้อนุนันทบชินลายฮาเลลูยาฮาเลลูยาจังวันซองกันรวดแล้วจนงักนูนฮางักนูเวียลเตนฮาซองจุดจ้ามินองฮาตินักเซดดมีประเทียนทางชัดนักเลยเบียกนักอาการโดนดูทิลทวมเบียลเตเลกันอีดัดมีเตียงหักขาอันสอลเสียจุนชาตากงเท้าเสจุดที่กติกาไฮฮิลส์อีดันทักกติสมชิมลงมูรักอีดันเขาเบียงชนกระทั่งชัดจังไรอาการโดนนั่นจะพุยตารีพุยโลดูชงอินช่วยเปิดเขาอันนี้ติกาอีดันชันเขากันนี้ป่าทำช่วยให้เซนูตัวที่เอาบอยทักตุกเตใจติก17th century Morsi 18th century dik maliwa high heel si pakai dan rak situ nuni nakan su hai ling telet kak besikau set kak su buhu tuk tak besikau set mu tleja buliat ok ni akan timi su lai min chon buhu tuk tak le buhu tuk tak kan ngaye kan ti buhu tuk tak besikau set kak chon saya tim tar le no
cái chú cái tàu tục sang thà rằng cái lâu nâu tàu dòng ní thà rằng đánh tục tệ khăn bồi ba thằng cha no hắc chia eng hắc chia si tan chết no thằng thất bên hạ se hallelujah cả minung achon hậu man kan duat lâu hắc chia bếp in ô bếp yang hậu man kan duat lâu ordinary nang malay ma bantuk in rian ngay lâu mi vertical si rank ngay lâu mi pol in ธรรมดาที่ยัง president ที่ยังโอ้โหมันกันดวดเราอะไรเลยอะมีเวียได้กันดวดเราจะสู้ใจเด็ดปะเทียนทางชัดอุที่โนลเบกกันเสโนลเบกจูอามิงจูมาโลมันเนียตัวเราหงะเรามีน่าสู้ใจได้สิไรโนลไงเราโนลไงเราสู้ใจได้สิสวลสู้ใจได้สิปะเทียนดาวประเทศนั้นทางชัดองค์คำประเทศกระดูกที่เขารักผิดที่ละอาจูเบลเตนั้นทางชัดที่ก็นางมัดนั้นโจลจังนิ่งเตะข้าสิเกาแสนางมัดนั้นโจลจังนิ่งบรรณะข้าสิจินดาทีนี้อาเชมติกาสิเกาลงไม่ฟันหะตาเตสิเกาลงมารัวตาเอเลปิวบรรณะนี่จะนางรัวคืนนี้อาการเชมเจียวกูนายนังซูเอเลนเนปิวแรงมังเกมาบรรทุกเต้นในตัวเราอติเขาเราเชมตูจูประคัดโจลจังตูจูอันมาโจลจังหนิงฮาเลลูยาฮาเลลูยาเฟียงมอเฟียงมอเฟียงตักมอเฟียงอาจุนตัวจังอูฮาเลลูยาเชมตูประคัดเชียงคราเชมมีนุงกันในดังเจียวอาการเชมตูเชียงคราวเสกันโจลจังดังอาดังลายประคัดปากันนิโสบันกันมาเส้นทางเชื่อมเส้นทางนี้มีเราลิงกันสิเวกเอาฮีเชื่อกันเตนี้หากเอจีลันส่งเอจีเบียกันนักครุเซอันตัวมีบรรทุกเลยมีนกชุดนักอาคันมีตั้มพิจุมให้อันชกในรีไวฟ์เจ๊เจ้าลำกอลอันดำเชื่อกับออสเตรเลียอันดำอันนี้จูชุดดันอาตาอีมีปีกาอลัมมีโปลคาอันหูเลนอัจฉริยะมีอันทางชัดเลยว่าอันนี้จุดที่อันอยู่จุบะกัมพูอีจุบะทางชัดจุกดีกันนี่จูกับวันนี้ลมปะละโอ้โวยป้า sorry อามาอัจโจลจังอินเดสิกาอามาโจลจังอินเดสิกาก็สวยเขาแล้วกับวันนี้อันหัวกันมาเส้นทางปารักสิกเทยเส้นทางปานี่เส้นทางปาประเทศทางชัดอารักสวยอารักนี้เราบักเสด็จบ่อยพระเดชกันงานเชื่อมกับเสกขาดดมินฮาจู่จะทางชัดตุฮีบ่อยป้าทางชัดตุติงาเซลกสีฟิลกสีเตมีพิลาวเสปฐุมนักเจรงอารักันทางชัดไลจกโนชันสีกันโนชันสีขับโนชันสีสามจาเลปัสริปันฮีสันขัดนักสงฆ์ใจมันจะกันชิมกวาดโกเรนงานปรกอเมกุลจงอ่ะฮีกันหูจู่นับปุ่มขาประเทศสุปานักจามังอะไรดูยาทางชัดนักสงไอเตลอดังนังเวลแต่สงไอเตลดีสามสมสริประคัดกุเลทุมเตหิจูกันเรื่องตัวอะไรดดมินฮาสามสมสริประคัดกุเลทุมนักสามสมสริประคัดกุเลทุมนักกันเก่าโคมอกันเก่าโคอจนข้าสิเสกันดีหลักเต้นกันเรื่องจีตัวอันหาลายกันหัวจนข้านิทุมนังมาทางชัดอินติงจังกระตุมปะอินลุงลมอินก็เอาลายนังมาเนนักขับจ่าแกมีนงสีนักอดีหลักอินกันทางชัดลายฮาเลลูยาใจรงะกันทางชัดลายอดีสามสิบเจ็ดตัวนี้นังมาเนนักขับจ่าขับโนชันจูทางชาก็มีนงสินักอดีหลักอินอตังมีตีข้ามอตีเราที่เขาอดีหลักอินอตังตีเราจู่อาศัยจู่จ้าขับโนชันอาศัยตัดโนชันอาศัยตีอาศัยปลีนักอาจจะตามปีใบบาลนันหุขอลายตัวตาหน้าชนปลีเตียงลองกันชิมไลซ้ำสมรุกปกว่าจังสมทุมและจังขัดนักหินบอยป่าอารมณ์เตอร์เตมีหิกาหินกันบุญผู้กับบุญเรลัยปะเทียนโจลาเอ็นกระทังชัดลายอเลียนกันนักโจกระทันลายอามาจงอากาลบนักโจกระชิมลายหินเอ็มบอยป่าโจตุมเป็กชัด
หนักอินอารมณ์แต่เดือดไหลอีโจตุมกุมทลิงมีเป็กชันหนักมันอินอารมณ์แต่เดือดไหลฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวมีนาบอยปานะทางชัดปีฮีนัดลิ้นรวงเลทิลฐานตัวอรงะสิแล้วมีนักอินดัฟเฟลเตรวงเลนังฮัลเตรวงเลนัดเทียมเตรวงะสิแล้วบอยปาอันเสนหชันเซบอยปานี้นอนอันเปกมิเซบอยปานี้อันขับหชันอสิอามาอารมณ์แต่ตัวทิลอวันเซบอยปานี้น่าจะอธิษฐานตัวเปียกมีการรวดอินทางทัดเขาชื่อเกยมะมิกลิงเราฮิตลุกอักโดตูอัตังเนมแต่อักปมตูนวันรวดติกาทางทัดเราเขาเรานวันสีจังจู่ๆกันมีเสียอาศิดิงมีข้าวันสีค่ะจุดเสอารวงขาปลีนักปลีเทียงขัดยังข้าวันสีสโลกันดีลักเดียร์ตาทัวอุสิโลใจที่ออกชาเสียสังเหอากันเดียร์แต่ลิงมังนั่นที่ทรงอะใจที่ออกชาที่มินตากสิชงปกจุมินตาจูกันจะอุ้มจงหูจะอุ้มลงจงอะอามูวีกันจุจังอาจุนจุเล็งมังเขาเก้าค่ะสิเสกันกุจุงเลียดชัวตัวอุเสค่ะอ่างานที่มีข้าศึกที่นักกันพิอาทอนอ่างานอัมเฮจุงเลียนชัวอาจุนของพันนันทุสงไหลโลฮีอาตัวอาจุนนับปงกับพันนันทุสงไหลจางจุงเลียนที่นักสิมูค่ะสิค่ะกันตัวไรอ่างานอัมเฮอ่างานอัมเฮอ่างานอัมเฮอตุจูเปียงเปียนอิน opposite in อ่างานกติปวะฮีนันเปียอะไรรวงโจอามาสักสุกันยิจักสังสิลไม่กันยิจักเราสองอินกันตัวอะไรอ่างานสิไลจนมีเมสิไลค่ะกันยิทุ่มอ่างานอัมเฮอ่างานอัมเฮอ่างานอัมเฮค่ะอตุฮิบามารามโจ1962 in เรากับอุกนักตั้งกันสิลไม่เรากับนี่ใจอันตีงาเปียวตุลูโลงาโลตุลูมาโลเนี่ยกระชิมเป็นตัวนั้นตัวอะไรเปียงเปลี่ยนนั่นตัวอะไรแกจุกกระดูนิ่งโปก็ตัวอะไรก็กุดนั่นสุดไหลแล้วแกชิมมีนั่นไงล่ะอีนั่นตัวอะไรมู ready โม ready ค่ะคัดนิทุมอ่างานอัมเฮอ่างานอัมเฮอัมเฮอ่างาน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 ค่ะกันทุนฮาลายฮีกากันนูนเอาป้าเอาหัวป้ากันตีเจอบอยชิมปานี่ประคัดนักบักอัมหูเกาจุดข้อสิจังอัดลวกอัดชัดหนึ่งเจออะไรฟังอัดชะงานร้องเสลาเมร้องเสอะไรฟังบักอัดชะกันเตะมาค้ากันอีกอย่างมองอยากละกันเม็ดเตะกันอ่างานอันเมอ่างานรักกันตีนหาเสลกันอีกอย่างตุกงาเสลามองเสนี่นี่ตบมีนะเสตันนี่ยักเล่าดึงอาการตัวมีประเทศทางชัดข้าสิจูนูนอินทางชัดข้าสิมันสโลยักหลักกันมีเสียสิหลักกันตัวดึงมีคารักสีฟอนอาเลลูยากันดียักลงมากันตัวเล็งมังจังไหลจ้าอาเลลูยาค่ะสิเสวันกันเดือดตาหนิงเราดุหนักสิจะอาเบปีตุกมีสิเว sorry มีเดียทีมเลยค่ะกันเลวโอเค thank you ค่ะกันจังปฐุมนักทางชัดนักอินโจมีทัชวะทางชัดนักอามูยาจูกับชิมที่ไหลลงมูอามูยาจูกับชิมที่ไหลลงนาเตอินเวลาตุขาสามจาเลสมงามเฮปลีควงเล่ลำอินทางชัดอุติขาบุญเสไลมีละกันนิจักเล่าจำจวนลำฮิสิสิมันสโลไลมีโลกิเบียกหนักกันนุนพงเตียกันตีมีข้าลำสิเวลำอาเตลเวลำมันอาจุลอาพุนลำกวลลำควงจอยลำสารลำมิทีลำอาพุนเวลก็เกาลงไหมมีนงนิพวมีตัวมีลำจูสเต็ปอันไงจะจุนน่ะจนมาสาหาวโรคทักแบมโบดันส์น่ะจนมาสาเราจนนั่งอันนินเจลายอินเดียไปเป็นช่างใกล้เรียกว่ากันนำเล็งมั่งกันจนเรียกว่าหินนาคะนุ่งอักปอลขามีกันในติงเราจะกันเอาต้นหายอันงานกันเจ๊ปะเล็งมังนาอะคงตัวจงกันเทียมแล้วอารมณ์ตัวจงอันเทียมเวลากันเจ๊เล็งมังนาอันเทียมหัวจนประคันนักกันหูเล็งมังเวโรคทักขาอตุเบลเตกับพิจิจังขับไปสิเขาเสมีนุ่งนี่ตัวชมมีลำโจอัสเตบุบิจนมาสาหาวน่ะจนนุมานะน่ะปัดเล็งมังเขาสิมันเสรอประเทศนี้อาการที่มีจูอภิญจูควงเล่ลำอินลำอติโตไม่อัสเตบอชิมเล่าอินก้าปีอ่อน
จุจะนางมะนะโจลจังเตะสิเกากติมีข้าสิฮาเลลูยาฮาเลลูยาโจลจังนะปุ่มอดีลักเสียหาวนะปุ่มอดีลักนะนุนักดีลักเสียหาวนะโจลจังนิ่งเตะข้าสิเกากะลำเทียมเราเวติข้าสิติเรากะโจลจังเทียมเราติจุสิติเราจุสิเรามอนางมะนะโจลจังนิ่งเตะข้าวุนสิเกาติข้าวุนสิกุดเบงหาจงข้ากันเฟียลสิเกาเรามอสามสมดีเป็นสิริมีพุ่นเฟียลเตนากุดเบงอินเปเทียนทางทัดูดิเสจะรู้ว่ากุดเบงนาฮีกันวุนเบงคงหาเราปัจจัยสุนปารักษาเฟียลมีบักอาศิกานาอินกันเบงเขาเราอีปัจจัยสุนปารักลังเตอร์ดูทิวสิเราอินวอลเลยเทียละอะไรกันเบงเขาไอโฟนเสร็จตอนนี้กันกุดอเดมที่ข้าพิลาอุเซพูนดังกันชิมาจุนก็กุดฮีเกย์มาอีอาศิที่กันรัวจะอาศิรีโจตูปาจิสุนี่อาทิตย์อาจอกจังที่ข้ากันขัดเราจะอาศิเสร็จตอนนี้ขัดเขาเราเองอาการคำจะอาศินี่อาจุนก็กุดฮีเกย์มาอีอาศิที่เราบอยปานี่อาสุมปานักจะอาจอกจังก็เกย์ฮีเกย์มาอีสิเราบอยปานี่อาสุมปานักจะอาจอกจังกับมิดซองกับมุกาลีดังซองกับปุ่มอดีอุมลาอาสุมปานักจะจู่ๆนับวันขัดทัดอาจุนโอ้อาศิก็กุดซองข้าบอยปาทางทัดนักแบงอากาศจุดตาแบงนิ่งนางมันนับแบงมีเตะข้าสิกาละอามาเบลเตฮีกุดแบงสิมอสิมอมิวสิกเฮลัยฮอลอินบาตาเปียนตัวมิวสิกring on ก็ดูวันฟิลตัว ring on ชุดบูเตอิน ring on ฟิลฟิลคอมเมนทรีเดียอะท่องทางลายอะเริงลายออนได้ท่องทางลายสโลโมค่ะกูดแบงจูมิวสิกพุ่นคัดอาศิทางชั้นนักมิวสิกสิดิ่งก็โอ้ชั่วเขาที่ตัวเราว่าโอ้ชั่วเขาชั่วฮาเลลูยากันดิเพียงจังมั้งเพียงพบมั้งเพียงมาทุ่งตัวกับมุสีอุปสมบัติฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยากันปาสโซเดนี่ฟิลชมเล่งมังเฮาติเฮาเซ่ไบเบิลกันนี่ใครเจียวกูมีอาการอมดิกูจูเสตันเนี่ยให้กาหินจอยจะขัดอะไรจะอาคันเซ่โอ้พุ่นนักเองสิเรานางมาค่าโอ้นอนนิสรีไปสินนิสรีนึกดูปอยน้ำมันเขาอากันติริจ้าเซ่เสตันเห็นนักเซ่กันมาอีกันสิเราบอยไปอีกันสิฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยามิวสิกทีมจะริงออนสิจะโอ้อจวกไล่ค่ะวันสิเซ่ทางท่านนักเอ็นกันจะมีทัชวฮีเตฮีตุนายตุจิงกับชิมิ2018 อีก US กุมเดียวอากาเปกมิจุเซ่ฮีจะที่กำมุขมีอันสิใบบันนันเรลัยที่อังเท่านี้อันชับนาเสียจนนั่นก็เสียเวทีไรฮีลองเฮียสิเราคงไม่มู่ข้าประคันนักประเทศสุนปานัก the glory of God CHR ที่มีข้าชันเรนักสิมู่ชันเรนักอุกนี่นักอันปังอาชงะจิระกันหูสโลมอนเสียงพรางปานี้เบียกันอาศักอลิมเบียกันสักกันลิมะจิระกันตัวลมนักเสียบันตุกินฮีเบียกินกันลิมาสิรักกันตัวลงลบนักป่วยพันนักอินชิมตัว dedication ปัจจัยสินอับหนักพุ่นป่วยกันที่ก็ลงไหมก่อนคนอินชิก็ลงมั้งลุนักโปรแกรมกันตัวลงไหมโซโลมอนส่งอารักตัวเวอตัวจูเลียวะอันนี้อเปมมิจูอาปาเดวิดนี่สเราเลยอเปมอีสิงคโปร์เรียนอารักเป็กนะมิวสิชมพลเรียนอารักเป็กนะมิวสิคัลอินสตรูเมนต์อารักตัวมีปนหาข้าอัมพันจังเบียกำกวางชงเชนวัชเชดินลุปีไหลอากันเอาหน้าเดียรู้กุดการทำเดียรู้สิงเกิลเดียร์ฮิอัตุชันทารอลินใจตินวอร์ชิปทีมเดียรู้มิวสิชันนั่นมักเล่มิวสิคัลอินสตรูเมนต์เจ้าอินรักตุมู1, 2, 3 atum ten hazidan sakha zaizatia ama chu atha adot nak chu zung zalin amun hallelujah tlang hi te an sa tlang hi te an tum revival atla chan thar hodin pathian sun par nak in pi chu akhat tlang boi pon hani rian tun dinga an dir khaulo min bi in akhat chu se in solomon song prang ni tha cham lo tlang boi jong ni than cham sa loอันทางชัด
อันทางชัดนี้ประเทศสุนปนักอลางจู่จะประเทศทางชัดหนักกันโจมีถ้าชั่วประคัดหนักจู่ประเทศสุนปนักอลางฮาเลลูยารีไววัลกันเฮดดิ้งกันเปกฮาเลลูยานางมะเตอินซุงนะทางชัดว่ารีไววัลอัตลาเขาใช่กันก็มองจุงก็มองบูนาอินรีไววัลอัตลาเขาฮักขาจุนพุทธชุดโยงข้าอัตลาเขาก็ประเทศในทางชัดลายฮาเลลูยาโอ้ขาประคัดรังเดินกันกันเก่าลายปัญหานักบุยปโอทินักมีรังโฮลินซุน new revelation and insights from God ดิฉันปัจจัยสิ่งพุทธเปียกนักมุสักนักอดเปียกนักเลยปัจจัยเบียดชิบนักเตือนนักอัธรติโดนนักสิข้าช่างประทังอกนี้นักอังอันปฐุมอเมให้งานเอ็นให้กว่าใจตินะมบช่างประทังปากข้าชักเลยเป็นนักช่างพลังปานี้อิสราเอลเป็นนักช่างพลังปานี้ดอกอดูอังอับเราอูนักปะโจสฟัดอสอมจุดเป็นนักช่างพลังปาอันกัลตีเนลโรนอันพันอันรัลกับโปลตีอากาศดีจังอันทิมพังอูนักปะยาอิสราเอลมาเห็นปะเทียนรัวนักอาการหัลเปียกตูดิงปะเทียนมีอันเรามาอันกาลุเซอันกาเอลิซานีฮิปาโจสฟัดละเสลอปัจจัยอดีมีปาฮิละเสลอนางมะโจรัมช่างปรังปานิสกำไฮนมุงฮาเราสิมันเสลออตุจูบอยบารุนักกาลาข้าอตัวหิมเรเบคานูเสลอไหมนับนูเรเบคานิคันกันูไบเบิลสังมกไก่ไลวอลเลย์อินคอลเลจมากไกลลายบุยปารุนักการเปียกตัวเตียนติสโลเซดานตัวลายท่านจะจำลายเจรงอาบุยปอเทนเถอกันสิทธิเจ้าโกลงมั้สิทธิโกลงมั้เสียป้าถ้าก็จำเปียกตัวอย่าถิ่มดิ้งกระไทยแล้วการลักลกตุกกระติวล้อเสียดากันตีท่าลายขาระกันจำเปียกลายพิวมแล้วนี่ขัดเราโกลตาไหลพิมพ์แล้วนี่ทุ่มอุระแล้วนี่สรีปะเทียนมีฟันหานี้ปะเทียนเรียนจนนักที่ลำขัดลงกันโบตนซูถ้าจำนักลองอีป่วยปารัวนักหาลโคสิเดียกันรัวถ้าจำติ๊กลองป่วยปานี้อาการชนไล่เดียกันรัวปะเทียนนี้ลำตั้มเปลี่ยนอาการชนเขาฮาเลลูยาจูชนนักนี่งะประคัดไอเติมจูเหตุทางชันนักฮิสิเอลิซาโปรเฟตมีไลโปรเฟตปีถูตบเก้าเอเซนถูเก้าถ้าจำแล้วกี่มาสิ่งนั้นยาโปรเฟตถ้าจำแล้วก็จำเพียกตัวระก็รู้จงกุดช่วงก็ตีเก้าเลยช่างพลังตอนนี้อันหดงำไปแล้วปฏิญมีโปรเฟตจะอันติจะอันอุปตาถูเสด็จดีริงออนตุ้มมิวสิชันข้าอาริงออนให้กันรักราเซติงจังอารักอีปุ่นในมิวสิกตุ้มปฏิญทางชาติมิวสิกอาวุธตัวเป็นที่ทางชาติขันปะเทียนทนนักะเอลิซาจงอาภานีบอยบานีอัชนฮาเลลูยาถ้าจำปักเราฮีดดมีปะเทียนเรียนตัวนั้นลำคัดลองอินไหลท่าอดูนิ่งอินจวนกูเสฮาเลลูยาจุดที่กติกาทางท่านนักลองอินปะเทียนนี้อาการชนในตีสิเวลทางท่านนักบังลงอาการชนโคติคาเซฮาเลลูยาจุดเสกันหาเสเราตูนหาเสตีนักอันหูลาจุปินะเนลรอนฮีตีอินก็ขาเตลาเชียงเท่านี้อินเชียนเตลกงหาเสเนลรอนตีอินขาตีเลียกัจฉลาถ้าเราเบียดที่ตำปิวมจ่าเชียงเท่านี้อินเชียนเตลกงหาเสจุจะบุยปะโอไทยนักบุยปะชดหนักกันหูเขาทางฉันนังบังอินไว้ตำปีทองชาอินอีกาโทปิมินากวาตาอินกาโทปิมินาฮิตุซันเทียทากระจำเนินเก้ามานไก่ตีกันทางชาจัวมาเลียวเบียทาร์นาอารากองรีไวว่าปุ๊บอัตราเกี่ยมาส่งอินวันละอากาศเชลก็เฮเลสุนอากาศเชลข้าขันบอยปนิเบียทาร์แต่อากาศเปกีข้าชิมต้นอาจารย์จะนะกระไรทบิมีข้าคอนฟอร์มีอากาศชิมเตอร์จันทร์เวกองชิมดุมีทางทัดนักอินกันจะมีทัดชอบเป็นหินักจูบอยปาชนเบียกนักเสียฮาเลลูยาการเบียกไม่กันเป็นเทียนี้อนงฮาเลลูยาเรียนอัดวนซุงซัลมิสิจ้าอัลลัมกิมีอาการชนดินหินน้องอาการชนกูเลยฮาเลลูยาอาการชมติกาลัมมุสักนักอาเซโอรัลท่านักเปกนักจ้าอาเซอดูนักกันตัวโคเออสุมากันเลงเตอร์โคนักดิ่งจ้าอาเซฮาเลลูยาค่ะชนนักลำค่ะ
จุจ้าตัวจิงะเตเตขันนักมุนชิมยาขันเตเตนันมุนขันไลจุจ้านางสงฮีโรลอุลเวนางสงขัดจุจุนตัวเวลำคัดอินเคนอเตอินกันชิมไหลแล้วบุยบาชัดหนักขาเนเต็บหนักขาลำตำปินปะกอลเวตัวเกี่ยวจูโรลุนักกะกอนดูจุนอุดเวตัวโอ้ลำดังสงอินเขาเวจูสโกโลมอเวดังอาจุนโดนเลยทำหนักหนาอินจอร์จฟันชงพลังปาจงอาชนเขาสโกโลไหมอาตัวจุนฮีโปรเฟตปาข้าทางทัดหนักอินอาชนกระจำหนักลงชิดีเราอาดูมีลำอินกันชนเขาแซ่ประเทศนี้อาทิเจมลำทัดเจมอาทิอาเลลูยากันลวดหนักลำทัดเจมกันดำหนักลำทัดเจมกันนุนหนักลำทัดเจมกันโทนหนักลำทัดเจมข้าประเทศนี้อาทิอาดูนิ่งกันชนเขาแซ่กันมาตัวนี้ ready เต็น yes Lord กันตีข้าอาเบปีอาเลลูยาปฐุมนักเลยกันกูแซ่ขวดเชื้อไล่นักเอ็นลวดนา deliverance from demonization ตัวสิ่งที่มันสัตว์ปีกชิมอีเอาวันนี้ไล่กูไล่กวดคัดเซมัวอุคัดนักอ่างไทยรกอันเฮกุเลทุมอาโซลช่างประทังปัจจุส่วนเราเนี่ยอัดเต็มจนจังอีเจติดาอโมลหมดหูจนลงฟิล์มเราที่เขาลงฟิล์มเราจูปีน่าอโซปันนี้จุติกาเสดาอันตัวโปรเฟตนี้ถ้าจำเพียกแล้วเดวิดอันอากักชาบาเดวิดดิ่งดังอตุมเบเทียนอทางท่าทั้งทัดหนักชิมวันชินดีเจลองดีเดวิดเบเทียนอวันทั้งทัดจำมันจะมิวสิกอินโซลชงอีโซลเต็มโดนตูส่วนเราคนเชนี้อาจจะอินเจ็ดแล้วอาจจะอทังตุกอีอาจจะเราเวอชวกได้ก็ว่าเลยลูยาเยซูวินชวกที่มันเอาว่าเราอชวกได้ก็ว่าเลยลูยาฮาเลลูยาค่ะจูลำทรงจะทั้งชันนักลำทรงให้คนเชื่อทนนักลำอารักษีเวกเอาฮีถ้าจำเอ็นโนยเป็กลองอารักษีเราที่ข้าศึกจูค่ะดบมินฮาฮีจุดจนอารมณ์องฟิล์มอาริมทันที่เขาเล่าไหมอาริมทันนี้องดำอาตังเลยอาวุนิเปมีค่ะคนเชื่อนี้อันใจบ้านทำมั้งคนเช่นนี้อันไล่บัลฮามอไล่บัลบักโลติกาอูคนเช่นนี้อันไล่มีนหาตานันหูบัลฮามอหูบัลสิตินาอันอันหูโดนา epilepsis ไบเบิลชง epilepsis เดี๋ยวมีอะไรหูโดทาราวนี้อันหูโดนาหูโดทาราวที่อากาศ medical term in epilepsis หูโดทาราวนี้อันหูโดนาอันบนบรานฮาโตอันมินฮาฟิกซ์อินสิลามออันมินฮาเซนสิกลามอจนแต่ใจตนาอันรีaku ina minung taman minung ni to kho lo mi kha atwa ter ha sko lo mo kho chat lai sim tam tam pin an thai athat ning chu bible chung zonga ve mak angan panga eme pakhatin atlom bi kho chat thong ni anum thom mi pa seitina symptoms of demonization kho chat lai symptoms ka kan hi boy pani avun ka fiat nak hi 2018 November class ครูใส่กระตัวจวบมาเรียกว่าบอยปานีอากาศยันมิสยาเลลูยาค่ะจุดๆใส่ตินกระบุนแรง number one อินอาดุเราอาฟักแรงมั่งสุกๆอาตีแรงมั่งแอดเราเองอูเดียไม่เนโรมมิงอินอาดุเราเองนวักแรงมั่งโมโตนมองแรงมั่งนวักแรงมั่งอาจุนโคชัดไล่วะถ้าเรานี่อันไล่โอ้ส่วนเราเรียนตัวนักพันคัดเตียกติณช่วงเราเตียกเอาเกี่ยมันนี้มินุงอินอัจฉริมีวันณช่วงนักอินอัจฉริมีเราอันเรียนตัวนักอาคัดอภิชกมีอาคัดกันนี้ทำกันตีเวมาค่ะสิมาค่ะไล่ตังเลยอีมะโปลบูลโจลนักอะเสร็จตอนนี้อาการเส้นฟ้าเป็นอาการเส้นนี้กันอุณาโปลไล่ตังอะตรงมีอันกันชิมท่าไรมั้งนั่นตรงเวลสวดอะเขาเชื่ออันส่วนหนึ่งฮิการเลยเขาเชื่อพูดสู้ในฐานะอันที่สัจจน In the name of Jesus tell your name อันที่ I am marine spirit ที่ชงมีทาราวก็สิ I am spirit of anger ทิ้งหุนักทาราวก็สิอันชิมกูเชื่อกันนี้ไล่เลยอันจนขับอันตุกินทิ้งเลยลงอารามีโพลิจนอันชิมแวกเอานั่นตูน่าฟามินค่ะบอยชิมปานี่อาวุธชิมินทำที่มีโซนขันทำที่มีโซนขันมีนุงมีนันชิมจัง
ข้าทันเดียวกันมาอีกันมากันรักกันนิ่งมูเอชันเดียว tradition นิ่งขันจนไม่นุ่งมินชิมีทำนัสิที่อาจจะจะช่วยคนสิจูที่นุ่งตักมีรักเสนั่นเสตันอัตเปะพุนขัดอันสิเวข้าเชื่อเรื่องพุนขัดสิติกาข้าใจที่น่าที่เสจนข้าอัศวรรษข้าบุปผงจังน่าชวดข้าเราข้าทำเดียกันพังที่เราไล่ต่างอาจนเสตันเนี่ยกันเทนในบุยนักทำเพียชวดพิจาน่าชวดข้าเราเดียกันพังน่าชวดข้าเราข้าอปวงอีเสียปานี่ข้าอับจนเปียกนานั่นมินหัวราศีอามินวชิมข้ามินอาชิมมีข้าอาจนเปียกนักจงอับทูเวอัทูเวข้ามินฟังคันนังมานิโมชีฟนูเตหินเต็มโจนี้ปุ่มหินโนนักนับเป็กเตียเชเตียอวสิกอวโชติกาข้านุข้าเล่อาทิยังมีสิกฟอนอัดเห็นจังจูข้าติกาอาทินหงตุกีอนุเลปาอันทินของอีแต่จากกันจอยไลอันรัวช่างจึงหลังปนฮันเนี่ยจอยเราประเทศมีเปย์สิจูเสด็จเรียนตัวนักสิเกาจอยเราเดียอันเท่าหน้าข้ากวุ่นอีฟยังไม่จูโอ้เสดูนูจนอันมินกาลตีนหาไหลเราก็ตีน่าอันรัดนักตุกาลหาไหลก็ตีน่าบุยวันนี้ฟิล์มนักก็แปลกันเลยนะคุยกันนันรัดน้ำมินเฮากาลดูตีนหาเราคุยกันนันรัดตีว่าอินเดียจนกันมานี่ขวดเช้ากันตีมีขันไอฟิล์มพบจังจุกว่าขวาอินอาทิอาจนน่าชวดเราจุกว่าขวาตรงจะตรงจุ่มเขาเก่าฉะนั้นตามเดี๋ยวจูมีนุ่งอาคันสิแรงมั่งลายเลยกันตนมีมูจุดที่เราจนเสตันนี่มวยพบอากันติดเวจูลำคัดเล่นข้าอากันติดเวจ้าโอ้เสตันกวดปีอารักชาตุกเฮอันมินกันหันหาติกะ yes เห็นapa ape se cầm hú ban hà lâu tết na tênกันขวาไว้ตำเปียนมุนาอัตุยจวนมุตินารัวเราก็เตะอัทองเด็กมีโปลคันตินฮะเฮ้ยก็ให้อันนี้ตันโคอีอันปะก็มีวกษานาซาโปลคันไปก็ให้อันนี้เชื่อที่เซซงบันตุกินอันนี้เชื่อมาคันต้นเบียอันชิมต้นมีจูประคัดปานี่นุปีอัจเชคุยกับจูก็เทเราหลายมีมอสุคุยกับเทเราตัวมีอันชิมมาคันอนุปีข้าจานะไม่ติงอวักคมข้าพเจ้าจันอาไว้ทักให้อนุปีอาวุธกูอาคันอาลูรักตีเราactually อนุปีมาบรรทุกไปสิกเอาไว้ที่สะเทาอัตุกันอันตีของอาคันอนุปีจะอาวักบอกอารักดีนี่คลีเป็นอาวุธอิดก็อาบุญท่านอาศัยทีมอาบุญเขาตีเราอาวาปานี่ไทยตูนุอินไม่ตินุ่มตีอาวาพระทังสังฟ้าตินกระตัวตีไรเราก็ไงเทียมอดีที่เสตันเรียนตัวนักลงเตแต่มันมีนุ่งนี้ตัวโคสิโมสิละส่วนเขาเรียนตัวนักลงเตจู่จะเม็ดเล็ดทรงเฮแต่มันมีนุ่งนี้ตัวโคสิเราจู่เขาจะเรียนตัวนักลงเตมีนุ่งขาเสตันนี่นอลอารักเปกมินะเขาจะพอนี้มีนุ่งตักปุ่มขาดุปอินตีนอันมันข้อข้าเวียนเตกันนี่อาคันทำเตียกันบุญเทนนี้ขวดเช้าเตียกันบุญเทนอัตลังปีเสตันโนลเป็กนักอินอันเรียนตัวหนึ่งเจ้าข้าเสอันโบสปาเสตันเนี่ยจน go and attack อันมิงจุดจุดสิเขา go and attack how strategy จู work out your own strategies according to the context นั่นมาเตนิบโยหะจุดทุนอันตัวเจ้าเก่าอันสองหลายมีหลักสองว่าอัตุนันชิมีทำข้ากลาลักสงว่าเบกพูดใจจะส่วนเราเรียนตัวนักพุนขัดไอลักนักศิษย์ก็จู่เกจูมาติขันเกยไก่ฝังมีเสนั่นนี่ฝังมีแค่สองเราคอมเมนต์จู่จะไล่ตั้งเลยจนเสตันนี่มวยพกไปเที่ยวเรียนตัวตัวให้อาการติบเล่งมังให้กันตกเล่งมังจะอันมินกันชิมเตียวตินหาเรากันหวยเลยสองข้าอันมินหันละกันตีจังนะอารัดหนักตัวกันหันละไอกาลเการาตีละนอนกันแตกนะคติขันกันเหมือนตัวนะค่ะสิไอ้นี่ดังตาสิอาเปตไหลเขาเชื่อเรื่องตัวนะคะอาเปตไหลเฉียมขัดตะขาอัจเชลันเอาลันนี่จันกับชิมีที่อดบติมินหาค่ะมาค่ะที่ที่หินเขาเชื่อเรื่องตัวนักสองหินพุ่นนี่อันอิเทนที่สิพุ่นขัดจูอัจเชลันสิกอรำลักอักขันจูมุอัจเชลันค่ะเที่ยงทิมเดือดตินอันจวนเขาเชื่อวิเวนสินาอินจุดินเสย
โนปาส่วนหนักตัวทุนหอมหนักตัวมีท่าที่บรรทุกขึ้นสิลาวินเทียนหนักอินปิงยาอินอันตัวมาขาอัฐเทลันเตียอันเอาท่าเอาลันโพลจูนี่ดิ่งเด็กๆลายน่าท่องเด็กๆลายนูตำเด็กจะส่วนปีคนหาลายปาตำเด็กจะส่วนปีคนอะไรน่าท่องเด็กๆลายมีน่าท่าคุกเพราะว่าคันน่าท่องเด็กๆลายข้าบรรทุกอินแต่ขินปัญญาอันกาลีอันนี้ที่มีจูมีนุ่งโชคาสิเป็นก็กาลีอกูลขาคติขันบามาอาจุนอัฐเทลันเอาลันติขินฮิกาจุน witchcraft อันที่ต้มทัสกโลโม witchcraft อาจุนอินจนมีค่ะไก witchcraft บลูมินจังนะเซนทาอันที่มีชื่อกันอูนาวนูอัฟปาจงฮีอันทับยักจัง witchcraft นี่อามาปฏิเรื่องตัวนักอบมเขาจำตูปาสิโออัฟาอุปบิกอันทับยักให้กำมาต้นเบียกอาชีพอันตัวไอเฟียงมีค่ะกชิมจุดอาปาสปาหินฮาปุริคราวนเรียนอันตัวนี้อาจารย์ชนะฟาเตนอันราอาจารย์ชนะรูลอินอันราอาจารย์ชนะจูซงอันราลายเรดมูมาส์อาจารย์ชนะมินุงซงอันราลายทีละอันนี้กันมีอาลาจูจ่ามูอันไทยมีจูควายกาโซนะคราวเล็บเปียตักอินเปียเทียนทางชัดนักเล็บเปียกนักขจำนักติมการไทยทีขณะปอลขันอันปลายปอลขันรักขันหาทีจูจ่าได้ทางกำกันสิแล้วกันที่มีนักขัสิกันฟ้าเลนฮาซองเชียงอินนะกันเทล่ายูสุที่ตัวเล็กมังเท่าก็ที่มีคัสอันวันเนก็นะอันทิลเตคันเฮตินเนอันทิปกงท่าสองยูสุที่นักข่าวว่าเป็นอาจุนรีเพลอตัวอะไรฮาเลลูยาฮาเลลูยาทิลฟาเตโลโก้นี่ฟิตินต้นมีสิฟอนจุดจะมีรังโกโปลฮิกากันนูนาวปะบรูซกงนาเตอิน scientific world view กันกัลจังอันบุญที่เลียวdemonic activities อาการพิจารณาตัวนี้ Satanic Church อเดลตุนาคันนันเทโกโลมาแอนทอนลาวิน Pennsylvania มอสมิชิกาPennsylvania in California ไอเทีย California ยงโชปิวอามาอาทิไลเตีย the last word of Anton LaVey Satanic Church founder นี่อาทิมิจู I have make a mistake อาทิปัจนักปักขัดกตัวกับปัลอาวุธกันAtheist Paul the last word of Atheist Paul ปกข้าอาจารย์จะนะไม่ลินปีจุงวะก็ตินหันชิมก็จุปานี้อัฟนูข้าเรียนอเปกอัฟนูนี่อากาลปีฮีดิทรอยต์มิชิกานะ Satanic Temple ติเส Satanic Worshipper ฮีมิโซรามาอันเวจุดจำพูดพันเวมานิปุระคุยกันได้ worship อันมันกันนิจุดเชียงลิมเตจะกันเบียกมีกันเป็นที่นี่อาเชียงฮาเลลูยาอาเทียนจะเชียงลิมเตนิงกันซักหุ่นเชียงเต้นกันเชสโลโมทุนหอมปินกันเชดูโลซูจุดตันซื้อกันตัวทันแรงมั่งดิบคลีนิ่งกันตัวเตียกันปลอดสมกันทันขาอาเซียกง่ายสิตักสาวริมเชียงเตกันเชอันนี้จูคุยกันได้เป็นที่นั่นเบียกทันมัวละใจติ๊กจะนะจันติมเพลงนี้มิโซรามาไอโซลาอันตุนมีปฐุมนักมุยเสวะอันพันปลีนักนุเลปาสุนักอันตัวเสด็จเบียกนักฮิเอาเวรชิมจูเอ็นอันเบียกดินูอันทางชัดดินูอันโบสปาเสด็จอันเบียกดินูอันทางชัดดินูเสด็จนี้อัตจังนะ go and attack ที่สังลมไม่มีสิเรียนประจวนจังหุติสิเวจูคอยกระดานกัลประเชียนกันเบียกนักฮิมีผิวนักฮิมุนเชียงเตโดค่ะเทบันเอกขันมันทำมาจวงตัวเสพวนเบียกินข้าเฮ้ปูลปิดกันตีมีเฮ้หุ่นเชียงเบกเฮ้ปูลปิดจุสิตักจูเฮ้ชันเซลเฮ้ปูลปิดกันเชียนักเฮ้อันหูบักอาคันอันเอกเบียกแรงมั้งนะมิโซรับอีเบียกินนะอัดเชียงมีปัจจัยเชียงทิมเต้นกันเบียกอินกันเบียกนักหุ่นเชียงทิมเต้นกันเชียมีข้าอันทุนผมแรงมั้งเอกจุนันเทมอสุลัมเราเลยอินเชิดเซอร์จิลชักตานันเทมอเชิดเซอร์เราลีที่ละได้ดิจูจะอาศัยเราเน็ตจิลฟักละขวัญเชิญนัทโทลเบลแต่อาคันนังมาจูกันเตยตุกฮีนังมาจูเดียเน็ตจิลนัทชักคออ๋อข้าบันตุกเตะข้าอาวุธอาได้ดีอาจนอินกัลโคมีจนโลบักเอ็นเซตันนี่โฟอีดวนเตอร์มีกันอุณาปะเรียงปีบาฮี1992เมทามัชนิคัดอาฟาร์นู
và anh ấy nặc mấy phar cung tàng ạ khăn chun lại ạ ăn lại có chuyệnนี้bùng cung tàng ạ thả vào chăm ăn rất khá cái thấy cầu tí ăn ra thua mai ăn cái lại ý ăn bố xin ăn cái bị minungกันlạiรักปิวเทรนนิ่งกันแบกไล่กันไม่เรียนอดวนไล่อันก็ดีจุดที่จุนอันกระปี the first training จูใจดังอาศิลป์ไม่ติดตัวอะไรตัวสองเซพันอันก็ชิมแล้ว meeting อันตัวนั่งอันก็ทุดแต่ meeting ชงอันจนข้าครีฟ้าโปลเฮใจตินักกันตรงท่าไรเดียอันชิมอีประคัดนี้อันนี้ปุ๊บเลี้ยวอันฟ้าเลยกันสิเปียกท่าไรอีกันจะเดินท่าไรมาคันอันหนูเล่ปานี้ปฏิบัติไงเขาไหนแล้วมีดังสองนี้อันไงเขาไหนแล้วอาชาตุกอันมิดกันกุเดินท่าไรอาชาตุกใจตินักนัดวนไล่มารู้อันนักสู้ใจตินักกองเชนโพไลติสมุนัดวนไล่คัดอะไรทองคัดกันในไทยไล่คัดแต่ละทองคัดกันในไทยไลน์อามาเต้นอาชินจังเกาลาจวนแรงมั่งเขาจะละไทยแต่กันในไทยไลน์อันปีนรัวนักชาตุกจูปานิชนเสดันเทมนำเตียจ่าชัวการังกิกนี่สามินาใจมาจัดหักขาครูเสกตัวนักฮีเรลเวลก็ตีนให้สามินาใจมาจัดอันกระเทาเปียจูอัจวนมิใจมาจัดปีถ้าเราเลยจิระตั้มปีจูละอาชินมิจูขวากันตัวไหนนี่สมกว่าอันไหนมิสิถ้าทุ่มชงข้ากระชุมมิจูโจนหาวเหล่าวินขวาเชนี้มีนงประคัดละเอียดคลิฟ้าโปลอภิกินคลิฟ้าโปลมีนงโปลอัดเทคตัวหนักโดหนักนี่มันมีสองอันโจนโจนปักกินตัวชินปัจจุบันตัวกินบอยชินปัจจุบันตัวกิน witchcraft โจนนี่เทียมหนัวเชื่อรามามีไรมีใจมีสักสองข้าดีอันนุ่งโดยละอันเทียมดีนายนางมะมวยสัมปุงสันอินอันสวยอะไรทีมอินอโปตัวนั้นอันสวยจนนโปฝักลายไม่ตั้มเปียเทียมฉันรำมีข้าวิชคราฟกันตีมีข้าสิอจนอินจนมีตุกันนูนางป่าจูจนดาวิดอัดไลน์อันไลอันบ้านนี้อันตวนปีมินไม่หากันจิตตีอาจารย์จะนะคืนหาอินกันกัลตีจูมุจิเสวะโจนักปอฮีกันมาขวดชาพอลกันเกยสีดิจูขวดชาเกยอันสีดิเกตลำต้นนักเกยพอลอาวุธอัดเวตัวนักกันเกตจุดจะอะไรมีโดนเอาตัวมีนันอุมาจุนมุจิเสวะจะจวดคำพลาวจุนอันชิมชับมีจูอาจวดตูข้าอามานี่อัตกโลจังอาจวดจะมีตั้มปีอนงนาอันดีที่สิขับันตุกโลแต่อาชีพที่มีเด็กข้าโจรุโนประเทศนี้ทวันชนอะไรข้าสมาตั้มปีอันทับปีกุนาเลยฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจวดสมาชนนั้นจวดอะไรที่สุดก็ซุ่มเราไล่ตั้งอาชนอารักตั้มตุกมีเป็นมีเจรุงอาจุกระชิมกระเทยเราฮิตเราโดนนักเหกันเฮตุกโกรัวกระทิเขาท่านหลังก็กล่าวท่านหลังประคัตตัวนี้แกฟงคัตเตกาวจอกจิตตัดบุตรเตคินมิดหลังไงเตคินอารักุนไหนก็อุมิฮีคอยเลติซิโมสิเราใจด่าสิติโกก็ที่บัลมิต้องสิเราได้รักเป็นก็ที่มีชื่อเสียเสตันเป็นหนักเก้าหนักดึงจะจุนเรียนจุนบอมก็ที่ฮักสุก็เสียป้าก็ดิ่งแล้วก็ผมแล้วน้ำผมแล้วจังอ่ะมีนั่นเนาะบบหนักสิฮิจวดฮาโลทิลดังตุขัดเชียโอยปนิขาสามตั้มเปลี่ยนทับเปียกลายรักรถกติขัลตากรถเราก็ไทยแล้วจุดตันเชื่อมาตูหากมาทันตังมาร์เก็ตอาคันโดนตัวนุสินะเพรสคุกกับจอกกระโจเล็งมังบัตจัชคัมพานีมอฮาวคินส์คัมพานีมอเทียเช่เกระโจเล็งมังเลี้ยวอาคันนุตุงซีอปุ่มตรงท่าปัจจุบันตุไงมีรักซีป่าประคัดรักไว้ป่าตรงจะปตุงซีเวใครนี่ขันยังไงตีโม่ฝุ่นที่ชื่อกะทินักก็เลี้ยวสิโฟนป่วยป่านนี้อาจารย์ที่ตัวดูจ่าสิเกาไลอาจารย์ปินเด็กมีข้ากระเพาะดิปินเด็กแล้วปินเด็กลูกมีสองเสวมข้าที่ใครนี่ก็ไทยแล้วเปกอากาศกนูใครนี่นจวดที่จวดที่ละเสตันเป็นหนักเก่าหนักใจเรียนระบบมิสิไหลตั้มปีนนองนา
จัวดีลากาฟ้าประเทศเรียนตัวนกสิเลสเราไทยเรากาฟ้าเสียตวงเรียนนี้ไม่ติดจนไว้ขัดอคติเจ้าเจ้าประเทศเรียนตัวนี้ไว้ขัดอันที่อาจจะนอนนั่งไงเราหินหาพอที่จัวเราเองที่ดังข้าจัวเก่าล้อประเทศนี้ครานช่วยเลยข้าสมาตั้มเปลี่ยนทับเปียกเก่าไหลจูจันทร์ไม่ได้ไปเห็นกระชิมและหากข้าอาตามยังลอยกระชิมบัลเวฟอนหาเราท่านต่างแค่อดขันเก่ารวนหากะทิขาดดมินห้าข้าบันตุกเตะจงข้าเสตันอารักันเห็นมีตั้มปีเก่าตั้มปีจูอาเสตันอีกไหลนักนี่ไม่เด็กนาจูวักแรงมังวักทาราวเราเองดัชชีอดีตจูมูเราเองจันกันเหล่าหลักนี้เป็นที่นักมีนักความไหลแล้ว isolation อามะเต็นแรงมังไลหมอละคอยดาทำวัวมีนักเขาเราจุดจะมะเต็นแรงมังไลจุดจะนี่ไทยซิงเชื่อครั้งนี้เอาบนท่านมีสอง mental problem ที่มีส่วนขัน isolation depression งามีส่วน isolation อันไลคนเช่นนี้อัฐิดันเดินห้ากันนี้ค่ะประเทศนี้อมะจะอาการไถดันคนเช่นนี้อันนี้บอกค่ะอมะจะอัฐิดันเดินห้าไทยจอลูข้าพเจ้าข้าอัฐิดันเวทันนักะปฐุมนักะนิ่งจังเต้นสุกไอสุกดุเรานิ่งจังเต้นนุ่มดุไหลแล้วขวัญชัดไทยซิมตอมปลีนักะเสด็จวุนรัตันอ้าวที่ก็เห็นจนเอาคนสุ่มทุกเล่มเราที่เขาเราอินนูเลซองปาซองเอาเล้งมังชุมข้าเอาเล้งมังอาจุนเอาควรนักควรเช่นนี้อากาศไหลที่ข้าพิจารณามูโถปังงานักะจิกจิตอินอันเทรนอัจฉริเทรนครบในสิไลแล้วนว่าปาซองนี้ว่าคราที่ซองนักการเล้งมังเกาไลว่าคราที่มีจิกจินขนาดชัดเลยนักการเกาไลนางมักในสิที่เราจูจนนักฟ้าเลซงเลยกนูเกากระเป๋าเกาวักแรงมังท่าเกานักชัดแรงมังเกาไลมีนุ่งท่าซังนี้ลิดเรามีแรงจังขนาดนักตัวเขาไลจนอวุธช่างะใจด่าตัวลงไอลักอีอัมมาเลมาตักไอจุมตักซาปุ่มโชนักเรียนอดวนจะมาอยู่โชนักจุดจะโชอกะติสโกลมอนัดจะมาอยู่โชนักที่นักตัวมีเวียดได้ขดชัดไหลนักใครนี้น้ำหอมมาจนใครนี้ขดชนีอันตรายกวกนักจุกอาจนกวกขดชนีอันตรายจูในดินอาจนจูขดชนีอันตรายที่โกนหมออินเดียนาโพลิสโลไม่ไล่ตังเลยลงว่าที่โกนน้ำหอมมาจนที่โกขดชนีอันตรายหากข้ากับผมกระเซกตัวกันหนูประคัดข้าอาฟาป้าจะอันกล่าวอาฟาป้านักเห็นอามาจากกูข้ารักสิหวยเบียกันรัวเลยทองชายกระชิมที่อินหลักพักอันกระดังกระดิ่งที่ก็เอาเยอะขนุนที่ก็สนมหอมกาฟ้ากาอาฟักอีก็เห็นนี่หาฟ้าได้นักดิ่งจ่าที่ก่อนผมร้อนกระตีที่เห็นกับผมทายกันนู้เบียกันทันตัวอะไรไทยสิงปิตุเสจงอาคารนวกะไลดอกชาปะฮาไลอินลูไลปาฮิฝรั่งสิอัจฉริยะมาปัจจุบันนาวาพิอะไรกันนู้นะฮะฟ้าเล็กมังสักนี่ขณะที่กอฮีวอยฟานาวผมไลเดียจะอันเดียร์เปียกไหลโมเดียร์เปียกไหลเราอย่าอันเดียร์เปียกลุงนี่มีปัจจุบันผมแรงมากดอกทอนี่ขบันทุกชาติเดียร์ไหลเราวอลเลยดอกทอมันนี่อัดเดียร์ไหลเรานังมันตักซาเปียกแรงมังกูจูจู่จ้าเจ้ามาจีกันตักซาปุ่มเทียงเขาเบียงเทียงโชนาอัดหิลอัดชัวปิดูอากันตัวเตอร์ตูฮีกันมากันสิเราขดเชียสิขดเชียไหลนักสิฮาเลลูยาอัมมดมีลองเขากันนี้ขดเชียที่กันด่วนหาจูกันหลงฟิล์มเกาไลตักซาเองกันปุ่มโชนักเรียนกันจนมีปกขดเชียไหลสังเสริมขดเชียไหลในเมฆและขนากันฟ้าเลงกันที่ขันรักยินทางอุเซยินทางอุเซล้ออัดไหลทางธนาคารจีสุที่จะตัวแรงมังกรทางอุเซถ้าจำเปียกไรมังกรนาอุเซค่ะขดเชิดไรนักเอ็นลวดนาจุดลวดนักจุดทางทัดนักเอ็นสีมีนี่อันทางทัดนักชงงะว่าเวโลนลวดไหลนั่งมะเตจงเอ็นทางทัดแรงมังไอ้ใจอังันสมงาปันนี่อเมเป็นหินักใจตีเยรูซาเล็มลวดหลักเอ็นอิถึงตัวนั่งมะเตนอิถึงที่สังจูกันจูปาสปานี่กันจำเปียกไรกันดำเตลัยที่ลงกันดูจูยิสุในประเทศนี้ใจตีนั่งมาเต้นอิทิงล้อลวดที่ข้าเสียฮาเลลูยาลวดลักอิทิงฮาเลลูยาจัวจนเจด้าสิจังนัทางชาติกันไหนทิ้งสิจังจุค่ะ
นางมาเต้นนะโจลจังหันไหนถึงอสิจังจู่ๆลวดนักลำบวยไปในอันเป็กมีตรงจุดสิฝนจังจู่ฮาเลลูยาทางท่านนางพังจงเอ็นคนเชิดลักนักเอ็นอันรวดเตอร์คอไปลีนักอาจนตักสะดำนักโซลเทียมเทียมจนอาหงดำทางทัดตักบักอินทจำเปียกเราอดัมมีตำเปียนnumber one ทินลงอดัมมีnumber two ตักษาดำมีบักหาขาลงรังอะรีไวว่าละกาไปอีกดำที่มีแต่เด็กขันมีใจมาสับปีกันกระตนหน้าจนคลาเราดำนักจงเสกันตนมีกันสังอะครูเสกันตัวอีจันขันนักเต้นอทังชัดแรงมังอลูจุงกุชนิทากันจำเปียกแล้วอดงจันจัดแต่จันจูอปุ่มรัวเลท่าอทังชัดอีโฮมครูเสสิฟอนฮิกอกเตฮิซีกันอีปุ่มนักจูอาจนอทังชัดอีอนุปิคาทังชัดนุนอารักไงมาสามิคาซีอนุปินีอาวาปะทังชัดมีอาโจติกาอาซาปีวัมบังอ่างหาวิอาโจชังอนุปินีอันนี้อาวาปานี่เลยมังฮัลโลวินทังชัดก็เช่อทังชัดอีรีไววัลอดีเอเชียเตกันทุนักโซฟาจอพงอบอกเอจับเชียงเท้านี่รักตกเสือเขาโอเปอเรชั่นรักตัวจับกันทุเทียมจีแล้วจันกัลปีออกทาแล้วกันเจ้าเขาเสียเลนะเบียกับชิมเข้าโมชิมดูจานะเชียงเท้ากับเจ้ารินทันนักกับเจ้าอดีฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาทังทันนักขันเชียงเท้านี่โอเปอเรชั่นรักตัวอีถ้าเราดำนักรักมุ่งเขาเจอฮาเลลูยาตัวมีนะเชียงเท้านี่เห็นใจในอดีตตัวนั้นกันเทแล้วกันนิดูจูทางชัดดึงอาเซอร์จอกฟิลมีกันเสจูจ้าทางชัดกงเท้าเสถ้าชัวโจดุเบลเตอาศิลาเสเซอร์มีเนสิจ้าตัวขันสิเสจอกนกชันอาศิจ้าตัวขันสิเราฟิลเนสิจ้าตัวขันสิเขาเสน่ะทางชัดไล่เอ็นเนรมีกับบุยปานี่อังฮัลกว่าเลยด้วยนางเนรียนบุยปาทางชัดไล่จอยสันเลบียกเลยด้วยปัจจุบันเรียนนางมัดเนรมีกับตัวเวกเอาไล่ทางชัดนักมังจงอินบุยปานี่ดำนักคำเทคอที่นกตักสัตว์เราดำนาปังอานักอาจุนเต็มจนนักอินลวดนัก deliverance X ลำกัลตัวงันเพลย์รุกอันเฮกุเลงันกุเลรุกที่ยังนิจันกันชิมอีถ้าอันจำนัวอันทางชัดดิสังกุลไม่กุจวนเป็นเขาไหลเราจูอันเห็นท่าจูเกจงอันช่วยยันเป็นเขาไหลเราใจด่าท่านเขาลงมีอันโอใจสิแล้วมั้งอันหุ่นกาเลยดังอันทางชัดอีทงตาดังนี่อันไงนะอันไงนายจุดที่จนใจด่าจังอาจารย์มีคัดชิมทั่วทองกาเบาจนทันเดียวเตะจิกจินอัตลักทันจิกจินอัตลักเตอร์ตูขาทางชัดนักมังจิกจินอัตลักเตอร์ตูขาใจด่าสิอาศัยทางเท้าสิข้าขันมิตินหุกโคมีเอ็นอตัวมีเตะขาทองเอ็นอาสามเตียงไอ้นี่นะเลลูยาเกี่ยวกับไบเบิลจ้าสวะคอร์ทิลประคัตสิกตีทิลจิกจินขี้มิตรลักเตียงกุดกาวิลเตอีองเตียงอินลีนหินจูจิมดิดิงเซทองอินอจิมเล่าคอร์อัลทิลตัวมีเสียฮาเลลูยาฮาเลลูยาจะจูเซียทางชัดนักฟังอินบอยปันหิตัวมีโอ้คอร์อัลทิลบักเซทางชัดนักฟังอินอัตราเขาจิกจินอัตราจูจะอีทิ้งโลกันอีทิ้งเล้งบังโลในจิกจินคาตาหลังมังเขาเซฮาเลลูยาฮาเลลูยาปาสโตร์แต่ลองขจำเปียกขบวนเราจิกจินประคัดอมเลี้ยวคัดอีทิ้งจังปาสโตร์นั้นสินกันพันนั้นกันโบอาชนจะขันหัวกันรักพันได้อีจันเลยรันห้องกันรักพันได้อีจิกจินเป็นหิปฐุมอาชัดจังไรอริตุกสังไรจูไฟตีเราประคัดอสิเลี้ยวคันอีทิ้งจกฮาเลลูยาฮาเลลูยาสิลวดนาฮีท่าเสียจะเก็บบอยปานี่อเปกมีกัสักเล็งมังนาเตอินกระรักอีฟยังเหล่าอีไอกะครูเซกตัวเลี้ยวที่ยังเรากะชิมจ่อมาเลี้ยวปีอะอากะเปบเตอร์เสียจะเก็บสินะใจตนะเราเบียดเลยอเปกกะเทยเรากัสักไรนั่นฟิอาเวลัยใจตนะที่ยังเรานี้อเบียดเลยอันเปกเวนหาไลกะชิมจังมีอัฐิบัลมีกระซูหลอกลงกันตัวน่าได้เตนันอุมริไลเรียนนูเตโปลขัดได้เตนันอุมริไลกันทั้งชาตินักนิวเลนหินเซวันควรและปีนหินเซฮาเลลูยาอาเมนคาราบิดลิโกลูกันทั้งชาตินักนิวเลนหินเซวเลนหินเซtidak sulamกันมะพุมวเลกันพุมอินหินเซจุนตาเราเบียดที่นั่นหูมีติวมอ
สานกันประชันที่รู้จักวันคนละปีเลยสิอะตุจุวอลเลยหินเสตีเดียว2022ไอกาอีครุสิกตัวเลี้ยวตันเตะบ่อยวันนี้ก็ชิมจุ่มเลยอากาเฟียนมิสไก่ล้มหนึ่งจื้อบ่อยบ้ากาเฟียนกูเกี่ยวตรงถากระจำแล้วจุจ่าฮีทางท่านนั้นก็ชิมเด็บเดียวอากาชำเด็บเดียวก็ตีมิจุสิฮาเลลูยาสิที่น่าวันเลยจูนี่จะนัดที่นักกันชิมข้าเสตัมเป็นนักเสเสตัมเป็นนักกุดกาขาหินแรงมังอุเสถ้าจำนักสงกันหินไล่ทางถ้าชิมต้องกันหินไล่ทางท่านนักชิมนำพังสงกันหินไล่ฮาเลลูยาหินอุสิโลอากุดกาอีองเสโลใจตีนทงตามีปลวดหาเสฮาเลลูยาเชื่อมน้ำสิโกโลโมเชื่อมน้ำสิโกโลโมไปเทียนกันทางทัดยังลงสิโลจูเชื่อมน้ำกันเล็กอารักสิจิจูข้าข้าทราวเบียดเลยอากาศเป็นแต่จุดลุกอินอาเบปีมีทางทัดนักชีเวจูข้าจำนักลุกเตนอาเบปีมีทางทัดนักชีเวจูข้าวันคนละปีนินเซฮาเลลูยาอาเมนจุดาปัจเจียนที่นุ่งประตงเสลอบุยจุดดันยาทุอีอากุดทรงอีอาสุมีทัชวะข้าซอกอันรักสัมเสฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาขาวาดิโกโลโมฮาเลลูยาฮาเลลูยาโดดมินาจุจ่าเชื่อมน้ำสิฮีกันนักที่ลงจ่าเสเสตันนี่ไอฟิงตุกจ่าตัวหาเสติขาเสถ้าจำนักทรงจูฮัลเดียงจะฮัลกูนาเสเสเบกันติจูยิสุมินพังอามาเลยอะคอมเมนต์เป็กอามิงเป็กดึงข้าจูอาการคำเลี้ยงมังริจูสกุลโมปาสโตเตราตันหาเสกันติเลี้ยงมังจูค่ะโดดมินฮาเสลันริโกอุเสขัดยังขันเต็มจนหนักพุ่นเองปรุกนักอาจวน victory เตยนาฮีตุฮีที่กำมันชิมไลเสียงไก่อดกกตีเท้ากตีอดงเกียงกายเทสกับจอนเลี้ยวเลยดีเทสกับจอนเลี้ยวดอกชาสาดีกับตัวเลี้ยวไว้เห็นไฟนี่แข่งเตะกับลุงดองก็งอนไหลกตีตีซิสกับเดียวจู่มาเลี้ยวนาดอกชาเวลานักตีซิสกับเดียวเชฟชาปังงากังไงปฐุมนักกลิมเด็กอะซาเซกตีถ้าก็พุ่งจำทันจูที่จันอันจำปีดูเกี่ยมากสีบอยปานี่พุ่งก็ชนทันโอ้บอยปาไก่ล้มก็ตีอารียนรังอาเมนกตีบอยปาพุ่งก็ชนรีตัวเดียจันเบกลาวินหอยกบตีลาวินบอยปาไก่ล้มก็ตีวิกก็ทวีก็ชุดดันจูก็ชุยก็เล็บทบโกเนี่ยเช็ดเดียกตีลชันบอยปาจังฝันนักทนกับวุ่นดิมไหนฮีกับหูเราฉันเดินลักอุ้งที่นักอ่างปักกูลอันเฮปักขันอินสมทุมอารำทุมมอบเอดอมและอามอนรำนี้จูดาตุกดิ่งอันดักรัตนอสหสวัสดิ์ช่างประหังปานชิมีอลุงเรทัยเสดาตัวกันที่ลักเตอินนิทุมโรลกันอุไลอตุฮิจูโรลอุนักกันป่วยปารุนักอาหารยอดฟัดสมัครปานีอาหารอาชิมเรียบักชิมอดงนักสหสวัสดิ์ช่างประหังปานีเสดาตัวซิงเกอร์ราอูมิวสิชันราอูรันไฟสาอูอาไม่บักอุมราเสอดิจูอาไม่บักอดีตเดนะข้าทางชัดอยู่อันทางชัดมีล้านสักมีข้าอาคัดมีเตสิมาบักปัจจุบันนี้เอ็มบูชอตัวนาอันรัลโพลข้าอาสัมจิกเซกนาเลลูยาปักขัดมันตั้งเลยอาสัมตินาอีโดอิสราปักขัดตัลจูนุ่งดิ้งกันสิไหนปักขัดมันอันนุ่งแล้วบอยบาตัวเปียกมีตักสาวเทียมน้ำบอยขัดจงอันเล็กแล้วทางชัดนักเชียมนำตัวอันเล็กฮาเลลูยาฮาเลลูยาโดยสฟัสเชียงปรางว่าอารักเป็บงำซ้ำกะทีคุยกันได้เบียดเสียโกลฮะอันจะเทียงชงอโกบัจจัยตัวงานประคัดอเมประคัดอินปันฮีอาอิสราเอลมีพลโปนี้ปะเทียนชินาบุยป้าอาการถอยตัวโจชัวอาทิจังขานันรำกันลาดิริเรารัลโตอาฮาวรีอาฮาวดารัลไม่อาการสักเปียกลารู้อนากันปะเทียนนี้สิจูดากุศลกระเปกจากอีจูดารันไพกันลายจูดารันไพกันลายทีมจะใส่ดาสุลัมสิทันค่ะเจนี่จะจังงันกุเลกวามเฮสมทุมปังอาจูดาอามีนอักจูดาอาศักใส่จาติยาปะเทียนกระทังทัดจังไรอดีจูดาสุลัมจูทางชัดจูดาเงียบชินทางชัดจอสับช่างพังมันเอาวันเอฟยังโอ้จูดารัลไมเคิลนาเซติมิจูทางทัดนักรัลไมเคิลเซติไปคราวเบียที่สีฮิติคาเซไบเบิลช่างกับมูลคอมเมนทรีมาหนึ่งเตจูอัตังเลเวอร์ลhistory of Israel จงจุดเตจูอัตราวเบียที่ข้าคุยกันได้เตกรักมูล
2018 in 19 asun avun ka fian sang so hi boi pani avun ka pek tika chu zaitin juda ni ral mai an sak e ram an la chu ti chun thang that na ka ral mai asak te chu ta thang that nak chu tharau thiam nam asu e thiam nam lek asu hallelujah chu cha ral mai sa se avun ti ral mai asak te hai an teค่ะจุดดมนี่ฮะตีนักฮีเป็นที่นิลำตั้มพิอากันเปกโคถ้าจำนักทรงกันเปกโคโรดูนักทรงกันเปกโคทงชัดชิมนักทรงกันเปกโคลำดังอากันเปกโคปินอามาบุยปาร์ตี้นักทรงอากันเปกโคปินฮีทั้งชัดนักฟังทรงอากันเปกโคฮาเลลูยาฮาเลลูยาลำตั้มปีซีทั้งชัดนักทรงไอเตลที่มีค่าเสค่ะทั้งชัดนักฟังอินจูอาฮีอินกันผู้มีจูทั้งชัดจูเสียมน้ำแต่เราเสียมน้ำอาศัยเชื่อมน้ำเล็กสองอาชีเราตกสองอาชีที่เป็นอาตายค่ะกันที่หลักเดียวแต่ตัวเท้าเสียอีสกซ้ำตากงเท้าเสียค่ะสกซ้ำกันที่ก็ sorry มาฟังมันแล้วอีเร็กเท้าเสีย stretch out ตัวเท้าเสียสกซ้ำมาฟังถ้าเราเลยอัดละอีจู่ๆกระชิมอาจุนกระดังเปียกกันหอยจังไรจอหันอังกันใส่งาอเมประคัดเป็นหิปทุมขาสกซ้ำเลยอะอย่างเท่านี้อินเฟียนเตนหาเสอาเบปีตักมิเสข้ากันชุริไลกับวันดันตาริไลอีจะจนปลีนักจนทั้งชัดเอาหนักจ้าไบเบิลบฟังปทุมทั้งชัดเอาหนักจ้ามันมีไบเบิลบฟังปทุมตั้มปีกระชิบเชียแล้วนำมาเต้นสตาดินันดักตัวเตไลฮิเต้นกับชิมไลฮินาโปลฮีบอยปาเปกมีฮอลฮีบอยปาเปกมีฮอลจูฮอลมังอินบอยปะทางชัดทันติงจูวุนสีจูอาจุนฮีบรูฮอลอันสีจ้ากันมังไลแล้วบาตากันเปลี่ยนได้ที่เขาวุนสีเราอามาหนึ่งเตียนวุนชิมติงมีคาสิตัวจึงกัดชิมมีบาตาเปลี่ยนตัวโพลฮาลองเซตันนี่อัดเห็นมีหานักอากามุสักมีค่ะอาตัวหินกับวุนชิมไล number one โฮสนาที่เสโฮสนาอัสุลัมอามีนิงกันขับตัวซ้ำจะเลยเรียกแต่แม่กุเลงกันขับตัวบาตาเปลี่ยนสิจะจะบาตาเปลี่ยนสิกันขับตัวที่มีจุ่มหัวละก็ฟิลละเอาบ้านที่จุ่มวันจะสวยป่ะ very good วันจะสวยป่ะอตุอีกันหุมีกันขับตัวซ้ำจะเลยเรียกจังกุเลจังงานักค่ะพาสโตร์เสียมองเล่เสียใช้กันปานี้บ๊อบโลเต้นหนังมาเต้นคอมเมนทรีเดียงตัวฟิลเฟียตัวทุบบุอินสกอลเซ่ไบเบิลช่างไก่เห่าเราไม่ใช่เราเป็นฟิลเฟียอะไรกันคำตัวที่มีแต่เรื่องฟิลเฟียตัวกระคำตัวกระคำตัวเนี่ยตีมันจะจุดใจดัชชีฟิลเฟียกันนูขตาเอานูจงนูเป็นฟิลเฟียไปตัวกระคำตัวที่อันนี้อาศิดิโจโกโลโมฟิลเฟียเจลูมิกันนุมติโมคอมเมนทรีค่ะไอ้สายสงฆ์ฮิตินdẫu lên mang ý mũ lâu ngày lên mang ý phiang lâu binak kia rel tôi dây đã si binak rằng phát nô mà cả rịu rịu chú si kadang pian dan koli asang tukin dan ruat su Jisu kasang tukin an boi juda poli an ngan tiu kaกันคำตัวที่มีจูจังฝาโนสิบ่มหาสิเช่าหัวดินสิอัตนาคันสิจูจะหิกาจนจนอัตนาคันสิจะปาตาเพียนสุมันสโลปฐุมนักทางชัดสิโหชนะที่จงให้ทางชัดสิเจตินาสิข้อมักอังอันไหลขัดเอเมปกวนปะรายิสุเจรุสมอลุเลียวขันเจตินาตัวข้าโฮสนาโฮสนามีรังจ้าจงอาบาตาเปลี่ยนทีเราไล่จ้าจงอาบาตาเปลี่ยนเราจงพนุไล่บาบาลคันอามาหนึ่งเต็นไล่เจรุงอาบาตาเปลี่ยนเราทั้งชัดเอาหนักพันชีจังสาบาตาเปลี่ยนทีเราจุดจะโฮสนาเนติอาคันทิลเป็นหิอุมประคัดนทางชัดเป็นหินักสังฟานโนจุดใจขับแก่นักเวียนขับตัวจะเช็คเขา
để check out để check biết chú cái này giặc tục sang tiêu chỉ cái check movie dục mi long tênนั้นสิก็ไรเฮđể check out để check biết thì miขาโฆษณากันนั้นได้โฆษณาฮีไว้ตั้มปีกันพังเล่มเรานายไว้ตั้มปีอตุจุกันพันครบมาจัง2008 19คินมันทำกระทบครบมาเป็นหินักอาจารย์ฮาเลลูยาที่เสโอ้ชัวอัตันปีเลปีโลกาเปียตนาอาเชลาซุบนักอินน้ำหันนักขันตุกทนนักมุจฮาเลลูยาฮาเลลูยาซุบนักอินน้ำหันนักขันเสบรูบฟังอัตันปีเลปีเราถ้าได้สักเบลตีซาชงบฟังอารักอาจารย์อัตันปีโคชงปีอินสาวเวก็ทางชัดเอาหนักอาจุนเชียงเท้าทนหนักชวกหลักอินซุ่มหนักอินเอาเก่าหนังมักหนาวหนึ่งแต่ข้าชีวิตก็แซ่ไล่โอชวกบักเตจงชวกเขาเอาป่วยแล้วค่ะอสุลัมบุยป้าทางชัดดู praise the Lord อัตักตักจู let us praise the Lord บุยป้าทางชัดดูสิสามชงว่าบุยตั้มปีสามชงว่าบุยตั้มปีสามซาเลสมลีปรุกินหินจุนจังขัดนักไอทกนักฮาเลลูยาสิอดงนักฮาเลลูยาสิสามซาเลสมว่าจังขัดนักไอทกนักจงฮาเลลูยาอดงนักจงฮาเลลูยาสิไปกันไล่จ้ากันบอยปัจจุทางชัดดูบอยปัจจุทางชัดดูตีนไหลมีรังหัวละ praise the Lord praise the Lord ตีนไหลบาตาเปลี่ยนชีสาเป็นหินักจุนทางชัดนักบักสิทางชัดนักมันเอาหนักอัมหันสิโฆษณาบรรทุกเองเบียดทำงานเลยกว่าอเมริกาเป็นลีอาเบียดทำมาหินวลีแข่งเตะฮาเลลูยาหิมหันเสข้าฮิโซนะรีเสิร์ชตะโบตะบ่าวข้าทำปีกชิมไล่เราฮิติงกชิมติกาอาดูหากติเราอะคาเดมิกรีเสิร์ชกับตัวหนัวถ้าเราได้รีเสิร์ชกับตัวอีบอยปานี่ก็เฟียนมีกชิมไล่ด็อกเตอร์ที่ซิซองรีเสิร์ชตัวมีกชีรีเสิร์ชตะโบตะบ่าวไกเฟียงมีสวยเราเองฮิโกซอนเตะอาหารกวดอุมาคักฟิลอัพกับตัวลายที่รีเสิร์ชอะทุกส่วนถ้าเราเล่นกับตัวมีค่าฮิโซนอาหารกวดมีแต่ฮิถ้าเราเล่นฟิลอัพกับตัวเติมมีอะทุกกันเชื่อมหาลายจะจูฮิโซนหินใจตินาหินว่าหินวันจุงมีบุงันปีเอาทองประคัดกระเทยอันเอามีเอาทองเละมาฟังอันนั้นมีจูฮาเลลูยาขับหนักเละสุนปาหนักเละอุปัตหนักเละทนหนักจูปะเทียนตาอันเสียฮาเลลูยาจะจูวันจุงมีปนหาเละอากาศชุงจังมีปะเทียนมีฟ้าปนหานี้ถ้าจะมีตูฟนาวอันทางชัดหนักอันเอาหนักสิเอาหนักมาฟังบักเสเบียกำรุนอิสราเอลปนนี้อันดักมันลำกัลตุชนะโซฮันนี่อารักมุมีวิจินอาคันฮิรักสิแบกรองตั้มปีกชิมไล่เราเสรงปาตาเปลี่ยนดาวดึงให้ดินชิมดึงสีกติถ้าเราเล่นไบเบิลเล่นกับวันโซติกาเบียทำจูโซฮันวิจินบอยปานีอาเบกอีอัดเดลเตอร์อัชนนักฮิบรูฮอลินอัชนอามาฮอลเตนอัตเฮอาวุนเดียลติกายงตงซากันติมีกริกจานอาวุนเดียลอัดเดียลอีเบียทำใส่กว่าประคัดฮาเลลูยาอภันซอนบาตาอเปียนตีแล้วกริกเลเตอร์อัมหังอีโอชัวอินอัดเดียลฮาเลลูยาติดเด่นอัดเดียลจู่อีกเราเลยอินบุยบันนี้อากมุสักมิจูบาตาเปียนดิ่งรักสิเสลโจฮันเด็กรักเปียนเดียมฮาเปียนเราเด้งทางชัดเอาหนักมันดิ่งบุยบันนี้อากันแบกไม่บฟังสิจ้าฮินิ่งเด่นมันดิ่งอสีมัวอังเงมีอสีดีค่ะอาฟุนกับมุสาจุดที่ก็มีรังอันสีอาเจอันสีอาบาตาเปียนไบเบิลจะบาตาเปียนตุโพลค่ะเสตันิดุสาแต่ไม่ติดไม่ตายอันนั้นมันอาฟุนเมื่อไหร่บาตาเปียนเราดิ่งโซนจงค่ะอาฟุนเปียนเตอร์มินฮาตั้มปีอามาสิดิ่งเตอินเปียนดิ่งมีจงค่ะพุ่นดังเดเตอินฟุนเตียร์มีจงตั้มปีมีนงอัศวลปุนักเราเห็นกันฮัดมันขณะเสตันอารักันลินักแต่เด็กค่ะถ้าเราไม่ดินบุยบันอาวุธกับมุสาจุดที่จุนฮิโอ้จุดที่ไปพันดิ่งจุดที่จุมีรังนี้คอมพิวเตอร์อันตีโกลนี้ใจอันตีคุณพิวตาบาตาเปลี่ยนโมเสใจตินบาตาเปลี่ยนสิแล้วโอ้ชัวอินเดียลเสไลนี้ตาใจกันตีคอมพิวตาไลโอชัวเตสิบาตาเปลี่ยนสิแล้ว
transliteration อันที่ transcription อันที่โอชัวอินกันมาหลายจากเต็นเดียฮาเลลูยาทรงคำมาคาเสจุดจะอาเบปีมิโจอาบฟังคำหังจุบนักเอ็นมังฮาเลลูยาจุดชงอาจุนคำนักสุมปานักอุปนักทนนักคำนักนางมะสินองคำนักคำแค่นักเรียนก็คำตัวสุมปานักนางมะลองสุมปานักเป็กนิ่งเนสิจะกันเป็กอุปนักกันเป็กทนนักก็เราท่าสังอเดทนนักก็ทนนักทำปีบบแกให้นักเรียนแต่ทนนักแกให้มีกระจังฝาตัวจุจะฮาเลลูยาใจได้อบุญฮีทิลเปลียนจุฮีนัทางทัดอสีบบนาฮัลอสีจุจะจังฝาโนลอสีกตินักสิจุฮีทางทัดนักเละจังฝาโนโฮสนาฟังให้อาลูกโลไม่นาเต็นอัชงว่าอุมิทิลิจูอวุนตำเดือดฮาเลลูยาค่ะอาตำเดือดละตำเดือดละอุคันสิลาเวนทางทัดนักสิจังฝาโนลงอาเก็บชีที่มีการพิลาอุเซจุจะฮาเลลูยาเนติยาทิลเปลีอวุนจอนักการอินประคันุประคันินชิมแรงมังเฮาเลยฮาเลลูยากาขัดอาคันเปลีจอจางค่ะเชิญอาเมนอาเมนเห็นจุกันอิจักไงที่เขากันอิจักตุกจังจะเสตันตรงนี้อิจักตุกเวเมื่อไงเราอินกันเหมือนจะกันอิจักจังมีกระจุแต่ขินปงเตนินอาการแรงมังตนสกโลมอนี่หินทอกอินจุบนักอินยิสุอินกันพังทันจังเลยฮาเลลูยาอาเมนทีมจะกระลงคลิงที่เสถ้าเราเบียดคลีเลยอันจุนไก่ surrender ถ้ากันจำอดงนักยิสุถ้ากันจำกันเปเทียนใจกันตีอาเมนถ้าจำไม่เพียงแต่ข้ากระลงคลิงกันหาตาตีนักสิโลมอชาตุกเตเชื่อมันสโลไลมินิไฟตั้มปีอาเมนกันกินหูอีกันอาเมนข้ากันเละชันจงมินิปังงามหันเราแล้วปักมันเราแล้วจะจู่ใจติ๊กคอยกาพุนอาโรยนักจะบวยอาโรยกันเฮ้ยบวยป้ารำชุงชวักโถอินนักการสมจักกันนิลมฮิตเลโรลขีสุนปานักการเล็กทั่วนักการชอบเพียงนักเทียนเตอร์จักกันนิลมตุกถึงทางยิสุมินทากันจำกันประเทศอาเมนกันวันนี้นบุอัจเจเดนเมโจอาหักเดวากทดลองหนึ่งโจจะอาเมนในที่จังตรงกันที่มันตัวลงสกุลมออาเมนนะที่จังทุจนโอ้บอยบ้านนะสุนบ้านอัฐลงลองโทษได้แก่อีหลายฮาเลลูยาอินเฮกชีส่งขมาขนาดเดียวช่างไรเจ้าโอ้ข้าอาเมน next ทั้งทัดนักบัฟังบักชีเวทั้งทัดนักบัฟังบักชีโจมานุกุดนิโกรินอังมปักขัดอเมกุดจูจ่าจุนกันบุยพาสิสิครุทองเอ็นกันนี่ประเทศทางชันนักอาเมนกันที่เฮซีอติจูฮาเลลูยาอเปปตูปาเชียงทำนี่อเปปเตอร์ตูปาโพอาเมนฮีโพนี่ทางชันนักอารักพันแรงมั่งทางชัดเอานักอารักพันแรงมั่งตัวนี้ถ้าจำดอกนักลองพันอารักสิเราพี่ทางชัดนักพันแรงมั่งดิ่งสิเวียฮาเลลูยาจูจ่าทางชัดเอาวุ้นเซ่ number สี่อาจุนฮีอ๋อข้าไปเราจงอาจุน Revelation กับเบธามเสฉันเรนนักอุกนักอังันไลรุกอเมสมทุมปรกะฮีบรูบฟังบักอินอาเมนที่ฮิเซไล่กันโอชัวอะไรฮีบรูโอชัวอาคัดมีรังตุนิหินมีพุนดังคนเฮียอาการฝุเพียกดีเกี่ยมันหายสังก็สิเราไม่ภาษาแสงอันก็ที่แสงก็สิเราสังก็สิก็ที่แรงมังนาก็ดูเราอเมริกันก็หัดนักประคัตโจกันมินอาการโฟมิดเดิลมินอังเงมีปกข้ากันมิดเดิลเนมข้าอาการเขาเปียกอีเกยไม่สังอุกอันก็ชัวกันมากันขวบภาสังอุกเวจูขจูเกาแสกค่ะอาเมนฮิบรูฮดบักเซมีรังนี้โอชัวเอ็นอันเดียลเวเอเมนอันตีโกนี่อามินอันตีไลมินี่อาเมนกันตีฮิบรูโอชัวบักเซฮิบรูโอชัวอัสิเลสิโลอีบอยล่าจุบนักนำพันโลขันอีบอยฮาเลลูยาจนอัชงอีอุมิทิลโปลจะปะเหคัดกับหุข้อเบียดทำงานปฐุมเมลเฮลีอากันวุ่นหุ่นหาจุบออกจากอามันตักมิตเตยิสุมินอามินติจูยิสุครีมินอาซีที่ข้าศึกโลมาท่านั้นเทบัลมาเทบัลโกลงเทบัลโลที่อามินอัจุนใจเจ้าเตอัดลิงดีที่มีค่ะเสียที่ลูกสิโกลมาพอตูอามินที่จูจิสุมิน
หากากรมเรียกว่า MDiv MTech อดีตจังจนCollege University in MA อดีตจัง History จุดนี้จน Bible เสียงจ้าเทียมตักมีสิเวมาลาจูเอจิเบียกินาจนเช็ดอันใสกันทุดีอันทุเลยจำเตกันทุเสียบ้าอามินที่จูยิสุคริสต์มินซีที่มินจูใบลาอุโมที่เป็นคำปฐมเลยลีอาเล็กๆอากาศอาโซวิอามุเออได้ค่ะยิสุมิมเซอร์มีเวลเตอร์ฟัมทางชัดสุนปานักฟิล์มนักในไบเบิลจังกันเป็กชินอะไรมุ่งโกโลสอังันปัญหาอเมปังอายิสุคริสต์ปัจเจียนฟิล์มนักอนนักโตฟุงสีฮาเลลูยาอาเมนฟิล์มนักถูกต้องฟิล์มนักปัจเจียนปุยปฏิจูฟิล์มนักรำทกนักสีดูจังกันปัสสาวะนี่กันเรียบเบียกค่ะฟิล์มนักจนลงลบนักอุปนักโทษนักทิลติโคนักฮีบะฟังฮีมันมีอันบุญสิฮีบะฟังมังหินทางทัดเอานักกันมันกันนี่จูสาธุฮีบะฟังอารัตติกะจุนกันนี่จักไงฮาเลลูยาบอยบาจูกันเสียงปารังตีอินคำมีเวลตีจูอันเอาไลคำมีเวลตีนี่จะอันเอาไลฮาเลลูยาบอยปาจูกันเสียงปรางกสิทธิอันเอาไลฮาเลลูยาเอานักอันพันได้ที่สกุลโมเบ็ดธรรมะอันพันจังจูกันนี่จูรัดทรงอีบฟังแต่อารัตขัดจุนอาศักสุกันนี่จักไงเอานักเห็นกันนี่จักตุกเล่มแล้วไก่ลุบตุกหนักจูกันสิเนียนี่อากันพันปีแรงมังฮาเลลูยากรักพัดกุมปุ่มนักสิบิสินันนี่ปุ่มนักเตคียูจูเป็นกรักเจ้าซาปิดขจำไฟดูสิสเต็กจงปักอินเดียร์ค่ะเนอินนันอินงานักยังนันอินปาปกขัดขจรนันเปกนาลายอธิมีกระไทยจู่ๆไก่ชาร์เวขจำกระถอยซาปิดขจำกระถอยขจำปีเวต้นหาจุดที่จนจนทูสีกี่ไก่ละฮาเลลูยากันเอาลายที่เอาไอโลยะเรียนด็อกเตอร์ทองลิมบอกฮาเลลูยาเอาปีเวกงทาฮีก็ตีไก่ลบหนึ่งจูกันปาเล่ลายมินิฮิตหินกันนี่จะโชว์มินากันปาเล่นหามันนี่จุดที่อินอากันกัลปีอาจุนกันนิเตนหานี่จะกันเอาไรแล้วกระไรอัฐาชินเชนฮาเลลูยาลายตังกระเอาจำมีกระไรอัฐาชินเชนกระไรอัฐาชินเชนจะเป็มเตอร์เวจูเป็มเตอร์จะเอานักอามันเวจูฮาเลลูยาค่ะจู่ๆอวุนเซจู่ๆโดนมินาฮาเลลูยาโฮสนาอาเมนที่มีฮีทั้งชัดเอานักจะอามันเซทั้งชัดเอานักสักกันพันจู่ๆเกี่ยมกันพันมีรัลอวุนโตปาก2021 April เมษายนกันรำปีบุยนักฮีสระเลยให้อาไกจะสระเรากระโดดไล่กะทีกะดีร์อีคุกกะบิลาวกะบันกะเทียร์อีโฮสนาบุยจังกะอาฮาเลลูยาบุยจังกะอาอาเมนบุยจังกะอาจุดที่จุนรัลขากรักตกแรงมังบุยขัดจูเอเปรตาเรียนนูคาเอเปรตาชนคารัลดุขากะทอกเรียนนูคานูโปนันอาณาเช็ดจะมีนาวอินซีนาวอินอาคันฟุยตั้มพิเศษในอัตเทกันตัวนาลายฝานักคนตนเป็นกันเชครุสิตัวอันนาวอินฟักจังกันกัลเขาเดียวกันแคนเซอร์จังขัดจุมิติจุนเรากระเดาอิดเก่าดวงอิดจังอีคุณจงมันอีพระจงว่าอิดเขาเดียวอิดอดีรัมปีจ้าเรากระดกสิก็อาตุจูเลียนเดนุกระชวกระเปกลายที่กันลุดกระกุดนี่อโปอตองแล้วอิดให้ติเตนกระกุนกุดกระชวนเที่ยงเท้าทนักนจงพันเสมัวนาวอินอันเสร์ตัวอันขับตัวนบวยปาสุมปานักจ้าดำโลทองละท่าเต้นเรียนตัวละอิมหังอยู่สุมโนกันเปงก็วันที่เที่ยงเท้าทนักไม่อาศินอภันอารักลินอโจลอลินอาวุนอิลาวีก็จะจะท่านก็จำเปียกตีโอใจที่ก็อดัมอัฐิเราไทยจงจะดำเต้นอาวุนเท้ากันไปที่มินทางท้าเกาแสฮาเลลูยาซุปนักนำหันนักขันสิเลมังไลเจ้าอามาเบลเต้สกัดเซตคอนจังชันเบียเปนักจะมันคาเซตันนี่อาจักตุกเบียเปนักมังฮะประเทศสุมปานักจะมังประเทศทางชนักจะมังซุปนักมังซุปนักกันเอาเวฮาเลลูยาเอานัก
ไว้ตำปีกระตุนอีขดจวนนี้ใครมีปงให้กันเอาได้บางส่วนอาจจะเล่นจะเลยอันนี้เงี้ยเก่าอันนี้เงี้ยแรงมังอันนี้เงี้ยแรงมังอีประคันซุ่มนักดักมังแรงมังเวซุ่มมักดักมังค่ะที่การเลยฮิก็วันนั้นตัวอะไรจูจ้าโดดมีท่าทั้งชัดจูค่ะทั้งชัดจูเซลตูโดตูเล่คำตูปะเทียนทั้งชัดแต่จอยสันอาเซทั้งชัดจูทั้งชัดอาศัยเขาเฟียงป๊อบเขาจิ๋วทั้งชัดจูทั้งชัดอาศัยเป็นนี่นะก็จังฟ้าโนลอาศัยใจจ้าโฮสนาจังฟ้าโนลไอเตอร์ฮาเลลูยาจังฟ้าโนลไอเตอร์อาเมนะจังฟ้าโนลไอเตอร์ครับกันที่มีอาคันจูจ้าจังฟ้าโนลไอเตอร์ชีแต่เช็คคนเช็คเพียรยังจูกันที่ยักที่เขานับตัวรีถ้าเราเทียมนำสิ่งกันที่สังขาฉันเดินนักอุกนักอังันกูลอิมถ้าเราเทียมนำข้ากันอินเป็นฮาไลอีนำหันเราจุดที่เราสันใจมอหลายเราปลีนักจนถ้าเราดูว่าเสียเลยเลยอะพี่ปฐุมนัก praise กันที่มีฮีปัจจุบันนี้อาการเป็กมีฮีเราดูนัก offensive weapon อาศัยที่มีกี่มาลงกระชิมเท่ากี่มาล้ำเปียถ้าเราไปเลยดักทาดีเรกพรินซ์เตปอนฮาตัวทีมที่เอ็มวันเตปอนอะไรนั่งตั้มปีนี้อันดักชิมชุงเจียมีสิจังค่ะทั้งชัดจุดงจะบุยปานี้อาศัยปากี่มาเตจงฮี2018นี่นักเป็ก19นับเฟียงปบอินอากาเฟียนเตอร์มิเซถ้าเราดูว่าเสียจูจ้าเกี่ยจูทั้งชัดจูจะเช็ดเขาเละเช็ดเปียดกันดีอะไรลุยาไว้ขัดท้องเบาลีเบาอัดชัดหนึ่งชุดที่เขาป่าโพนันอีเวลตอนนี้ไล่ตั้งเลยนัดนุ่มเดียวอาคันอกุดนันลานันเลยมินุงพังไว้ขัดนัดท้องไหนเบาขัดแต่ลงเบาเขาสกลงมาทั้งชัดนักเอ็นเซตันนัดท้องอีเดมอนสปอนน์วินท้องนัดติกาจนไว้ขัดนัดท้องกับคำเบาเลียเบาจดจูvui khát nó tục im hun li ác yak hun ngày tục lâu mò chú cha á sẽ tận những adu kun đặc hết ăn cả thông lên mà vui khát ăn cả thông làm bầu li bầu cho ác chết cái chết đó ác ham kun đặc hết ta chen sen họ chan asi tiang long khát suy lòng in xiêm nắm hun ngày tục mi xiêm nắm asi khá ai phiền cha á vui khát thông bạ bầu li bầu ter tu xiêm nắm asi cha adu in du lâu chú cha thông chất nặng chú praise weapon เชื่อมนำสิกวนฟังหาตาเชื่อมนำเราเองใจตินะเชื่อมนั้นกันเป็นอะไรกวนฟังเราเองใจตินะเรานั้นกับอะไรมั้ง AK47 เป็นใครญี่ปุ่นอุลา banana gun AK47 US เนี่ยตัวมี M16 ญี่ปุ่นอุลาเส้นทองเราเองนั่นกันกับอะไรมั้งเชื่อสังฮีอมดว่าจนอักษุดเกาไลนั่นก็ตีลายสิจ้าเชื่อมนำนี่กวนแฮร์ทางชัดนักเชื่อมน้ำนี่ควรฟังอะไรเวจุนหาจูการกับเชื่อมลายบนไงตัวโจทย์สังนักลำขาควรฟังประคัตสิทางชัดนักเอาควรฟังประคัตสิลำฮีจะจูในยาตะกะน้ำหังเขาไหลแล้วอัตุบันตุกันหุ่นมานักน้ำหันเขาไหลในอินน้ำหันเขาไหลอีกคนจงนี้อิบุอินลำควรฟังทางชัดนักควรฟังลำน้ำหังเขาไหลแล้วโมโตมกบุยน้ำพังเขาไหลแล้วอุบิเหตุตนลูกว่าเรียนจวนไปยังไงแล้วสิ่งไหนหุ่นมาอุมีจันอุบะเชิญลำกวนฟังลงคาถาไปเขาฮาเลลูยานางมะนโจจังนิงเตสิประคาเป็นหินักะทัศน์โอทัดตัวขันสิแล้วโอทัดอีตันสุนสักก็จุนอาโดชินจุเตะสิแล้วมั้งเอาอุโลฟากปิลหาสาอุติทุกขาเสโอโดอินติสลาวินเอานักอินหาสาอุติขาเสจูทั้งปิลหาสาอุติขาเสค่ะจูจะหาสักนักเฮสิเวทั้งท่านนักวนฟังจูปฐุมนักอาจุนเอานักเฮสิอาสักอินสักเราอาลามอินลามเราอินเอาจงเฮสิจูตัวเอานักมาฟังกันมันมีโฮสนาฮาเลลูยาอามินโปรจวนเสจะจูจุนพุทธชุดเดียวจังหวะน้ำหันข้อโมโตมกบุจงน้ำหันข้อนี่อีนางฮิลฮันจงคันน้ำหันข้อโฮสนาควรฟังนัทะโคเล็งมังฮาเลลูยานัทะโคเล็งมังอาเมนนัทะโคเล็งมังควรฟังอันสิจูฮาเลลูยาอาควรฟังลงin angah lo ka jutika zeda avunsang zo manu vale mi fim mi thiam han ni sit bio ha phun phun an chu pi e
cái cái chuyện lâu đi G3 นั่น table มั้งไม่ทัน table เจรามนี่ได้อาศัยลงกันชับมีปนจะได้ที่นั่นนุ่มไรมูเจรามนี่ได้อาศัย G3 สกที่นั่นด้วยจนสกชิมเวลไทยเราโอเคไทยเราอาจารย์ไงเขียมสิสังโอเคสิแซ่ใจติ๊กของอาดาอันเสือมาตาจุนนั่นเทหาวกี่มาต้องกระตงบอลไปแล้วจีตรีจะต้องทิมกระตงบอลไปแล้วพันถักลงกระมูดูดีกับบาสิตอาคันซีดูดีกับบาสิต A4 Apple B4 ball ติวจ้า C4 จัด cat สิกโลโม D4 dog E4 elephant นั่นเขียนข้อหนึ่งชื่อ elephant สิกโลโม C F F4 fish EF G4 Germany เขียนข้อหนึ่งชื่อเคปาเถวสิเขาเฮไม่ทันอวัตนาบักเขาเลยสตาร์ดีตัวสังเขาเลย G4 Germany นี่อันเสียจูเลียวอันสิทธิ์เบียวหาจูไม่ทันสนักจีตรีสนักสิทธิ์เบียวหาจูอันไม่ทันอ่างงานอันรีดอันเซนทองอ่างงานอันกวนฟังอ่างงานมินุงประกาศนี้เซนทองสมงานลงอีใบข้อเสพังกติกากวนประกาศนี้อาวัคนาจุนที่สุดเสกวนฟังประกาศรัลประกาศขาดทวกอินอันดักเสสิบเบียวหาอตุชันทาระกันมาสู้ขบะบูมหุงกุนคาร์ติมีอภิยังทาร์อันชงคาร์สินักคุณเสกตัวไอ้หาขาอารักไรอ่างอีกะฮัลฮีกงฮีกะจิมปากะฮัลข้าจุดที่เสียจุนมาฮีอตุอาเตใจตันอันเซอร์ก็ตัวอากาศมิจูสิบยี่ห้าไอแคลมไม่ทัลข้าจีตุริบันตุกันอริตีแล้วจังเตนอันเซอร์เซนทงเลยกวนจงข้าอาฟาเตนอันเซอร์จังมินุงประคันนี้จะเลยสมงานนี่ไปขอจังตีเซนทงนี้จู่อันนี้ติดนักจู่เซนทงประคัดอินอาเปลีโยเซติคาซีพังอากาศอะไรที่จุดละเซเละอาทิตย์นักดิ่งโซนอาวัคเนจะที่เกาไลเขียบเซติคากันอันดูติเซอาเขียบไลเขียบมีรัลนิคันอเมทัลอัฐจังอินอาปันฮีอโหยปานีอปวกไลอินอาปทุมอโหยปานีอเมทัลอาเบยไวจังละอินอาเปลีเซนทองประคัดกวนประคัดนี้อินอาเปลีโยเตอร์เซเดียสิบเบียวหันชวบีดูชันทาราหินมูข้าข้าอากาศนิ่งเซวันเลยมีมันในจุดที่นู้นอันชวบีการปฏิญาณนี้หินทางท่านนักเรียนนำอีกวนฟังใจหินจะเช็คเขาเลเช็ดอาการเปกเวกูจูเฮทางท่านนักแต่เช็ดเขาเลเช็ดเปียดเขาเวกูจูเกี่ยมากำพุ่งเขาเมียเลเช็ดยังกระชิมตั้มพิจงอวมเขากงมาจุดทุกินอาเบปีมีทางท่านนักสีเสตันอดุอินดุแล้วกระทองแรงมังนาลาเสเอเสเตคินกงนาเสโลโจนนาลาเสโลเตคินอิเซียกเกาเนงอันอิเซียกเจียมีเตคินการกงนาเสอาการตีแรงมังนี่อินจนกันนักเกลคันสิติเราอินกันชวักจังไรจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาทั้งชัดนักเชื่อมนำหังอินกันดุโทมาจังไรจุดจัตุตานะถ้าเราดุนักจับบ่อยปานนี้อาการเบกมีเชื่อมนำปฐุม offensive เชื่อมนำที่โฟกัสได้เป็นกระชิมพีปฐุมประคัดนักขจำนักวิพันธ์พระยาขจำนักเชื่อมนำกันเด็กเล็กมังไล่ปนี้นักวิพันธ์ preaching ทั้งทัชิมนักแต่เด็กขันนักเชื่อมนำกันเด็กเล็กมังไล่ปฐุมนักอาจารย์ weapon of praise ทั้งทัดนักเชื่อมนำกันเล็กเล็กมังไล่ทั้งทัดนักเชื่อมนำกันเด็กเล็กมังไล่จู่จ้าฮีเล็กอินฮีวอลเลย์รารังนี่ฟดินได้ทางเราอินถ้าเราดูแรงมังกรเฮาสิจะจู่บอยปานนี้กันตุเปียกทางชัดที่เชื่อมนำสิเดียกันรักฮัตลงจากกันรักตัวลงตุขารักเสเราดูสิเดียกันรักเป็นลงจากตัวกันรักตัวลงมีตุขาเสคริเรากับกันสิที่จุกันในเฟียงเห็นตาถ้าจำนักจู่เชื่อมนำสิที่จุกันในเฟียงเก่านาอินอาศัยที่เสด็จหัวไงลักกันมันไล่ที่มีตุขาเสแต่นี้อารักันทุกกันมีขาเสอารักันขาดกัดตัวตาหน้าจุนเบียดตะขาบุยปานีเอาอ่อนจังฮาเลลูยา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 อาการทัดเดินจังจากการไปเทียมทางทางเกาเส
อากันเหลเต้นไม่กันนี่กันตัวเวจังเลยฮาเลลูยาชิมพวนนักสงฆ์กันตัวเวจังเลยชิมพวงทองทาชิมเทียบฟังกันชิมกันเหมือนตะกาเห็นกันตีทิ้งกันชิมได้ชิมพวนนักเชื่อมน้ำชิมพวงเก่าอามาเบเที่ยงคราวคาริเขียเปียกลาอันหูสักสังมีลำคัดลงคินอะไรลายมาลงให้อาศัยจะมีค่ะชิมแล้วฮีจงฮีเกฮีอินบอยบากระตุนนักลำสิเดก็นางทรงกลเวตัวลำดังทรงอันตนโคเวกันตีลาจนทางทัดนักเชื่อมน้ำจุดจะทางทัดนักเลยเบียกนักฮีกันนุนกันมีเสียอาศัยออกอาศัยโควิดเลี้ยวกับหูมีอดูอามาแค่ATSอารักษีเบียกอินทรงอัดเลี้ยวปะกะมุจิเสวะทรงอารักตองแรงมังมีปัสเอาหอยในคันค่ะนารักอิปุ่มลายหลักสองกันจกเปียกลายกันเทนลายนาปุ่มอาชนอันดักที่ทูตังเจมเตะกระทูเตลายอตีนาอุสุงอาราทูตังข้าอารักฟุลตีมไผ่ตังเจมเตะอารักลงไผ่ตังอันทุแต่ไผ่ตังอาทูทองทาชิมนี่ทองทาชิมจอมาเรียกว่าเสตันีอาชนเวจอมัมฮีกาเฮนังมาทุนักมุนอาศิลาวจูจ่าชัวกนัชัวโลจนกันทะลากระดิทุกสังกระชวกลายกระเตียคันเลทองทาชิมตูปานิเกยมะรุมโรกุขะอากาโฟสกาสังทองทาชิมตูปาอบิมไฮกะเจ้ากระชวกกำเลาคัตเลเอ็นโออารามีเซตันโอคาเลกระดิทุกโฟนนาเตอิมกระชวกลาวิกระทูละลอทองทาชิมตูปานิอารกรัตโนถ้าอากาจำเปียกบอยปานิอากาลวดแต่เที่ยงคราวกระเจ้าจูอินจูนี่ทุ่มจันขจำอาคันกะกันแรงมังขจำนักประคัดแฉะประคัดกันจำปันนี้กันจำปฐุมกันจำอดีกันตินแรงมังกันตินแรงมังสันกันจูกันจำมิจุตินกันตินกันนุนอาเซียฟังกระรุมชุงกระลุทากันจำมีบอยป้าใจตินเดียกับบุญติจูกาฟ้านั่นขจำนักยิ่งวันไงเสตินดูโมอากติดูเห็นตาบอยป้านั่นดูอาจุนมูนั่นดูอาจุนมัวอังไงมีเกยมาปีนักนั่นเสียนอภันหันยังกบียอูกระทังทัดอากดีมัวอังไงมีประเทศปีนักจูพุ่นดังอินรีไวเวลที่สองกันที่เขาที่อ่ะไม่ซะนี่ทุ่มจันจุกกัลขจำนักเรียนรักอินหัวเราวินกีฬากาลักที่กระตุ้มเช่เตียนหากสักปีนะประชันกันเบียกกันอาวุธกันขโมยบอยบาอากากับปันทุกเต็นอามวลเงมีปีนักจะอาวุธข้ากันสวดเราเต็มตัวมีบอลมีกันรวนนักอันดักมูถ้าจำเปียกมันเอาอันดักรวดทั่วมาwitchcraft อาเทียมมีปักสงฆ์อันดักเรืออันรวดทั่วมานี่ทุ่มจันกันถ้าจำหนักเตะข้าจัดเป็นมิง Sunday worship service นักหัวอังไงเดี๋ยวอัฐงเดี๋ยวเดียยูทูบอิตเตะอาคันมีก็ง่ายจุดอเมริกันนักมิสปาสรดวนเบียจ้าโดดมีนาจุดทั้งชั้นนักจุดตุกินอาเบบีมิสappendix ไม่อารักสิแล้วเชื่อมน้ำอาเบบีตุกมีประคัดอาศิเวจุดตุกินอาเบบีมีเชื่อมน้ำอาศิจ้ากันนี้เชื่อมน้ำเล็กแรงมังกรเฮาเซ่ฮาเลลูยาข้ากติเห็นเปียหันนักตะเตจ้าอินอามีอภันมิเตมีทะเลกระเปกขนาดขันดังชิมดุมีเตกันไงมอโอเควันจนตากาเลยจงกาเลยค่ะ 1 2 3หัวกาเห็น4ในการนำบุญชิมไรขันหัวขันจะตับอภันมีขากันบุญโซแต่ไรกาเลยขาเสะงุนนู่นที่ไมค์หมอไทยแล้วเสะฮาเลลูยามาสับบิกาติบันทุกินตัดตีบันทุกมูอินตัวเตนมินิปนิทุ่มเตค่ะอินขันชิมขอกปนิจอมไล่เลยตัวจริงวันชิมมีขดเชริญตัวนักกองเฮปิดไล่เตขันไกมานี่ก็ต้นมีเตอาลานะขดเชียติเห็นรักชิมลังมังนาติขินเล็กตัวเองก็ต้องเราจากขินก็ซุ่มก็นาติขินก็เต็บตักบันเหล่าเลยฝอยนักวันชิมาจนที่นักจีนักทราวก็ติกเอาไล่มาตีก็ขากระชงขับปวลนี่ขันปิตารูปขัดกองขันรักชิมบัลเลยค่ะอัจจุงะขังกะลุงฝากกะหัวสวลแล้วค่ะก็ฟัดนักมั่งแต่ขันค่ะปิตาค่ะก็มังอาเห็นจานเชียร์ตัวออกบักเห็นคืออันเอาเช็ดขรากระเปียกแล้วจานที่กันอิดเลยกันอีคุณเดียขึ้นกันอินกาคืออินักขันลุดนักอินกาขึ้นจานเชียร์ตัวออกบักรักกาแฟ
zan cheer se lo na zer khata ni thum rong harak kavi peng le arak ti mi chu na si awang tok chang kha ka sina rak rawi chang kau ti chu Jupiter cha thi chang amin chu ka van chim lai lo le te na si awang tok chang kau khana chel ti te lo ka sina ra kau ti kan a ka ti ram peng a thi chang tung ka manga chun khi a thi chang ti ka thai tung kan fu to ke ka kal tak kau lo ka kal tak kau khi ka ti peng a kal du lo a ni ki chuak ben ke a ka ni le mi thi chia i mi ni ti mi khi le troi tong mi sang chen ti nu ngai le a ka chua tak du bak lo a ka vi peng a ka som peng le ka si awang tok chang le vai kha san chu ka mang ban tuk kat nin ban tuk tak tak bak khin ka fyang lo liao khin kha pitar kha sai ten ni mang le arak ra ti hin ke it kau ti hin ke it le chu lewa chun chu sai ten ni chun pitar nu ni chun khi ka hmaya khan avan kan nai le zai ti phun tak khin chul khau lo team khau lo ban tuk khan avan ka le a thi ding ban tuk bak ke se chang a tak tak ban tuk le ka feel tung le kha khan tabi pakhat kha ka i khun to le yak pakhat adir pa se adir la akazau le akhadi bol ka ban tla tak tak ban tuk khan ka tur la kha baka khan ka vun aw mi chu zai mak ka tu khau ti lo thi chang ding ka chol jong ka chol a thau jong ka thau ka lo a til jong ka til khau lo khliwa khan Jisu ka bom kau Jisu ka sang fa kau te ka tha jang ti lak phang ka vun aw chamam la ka baka khan chu sai ten pitar I ai lak mi ni chun hi mi nu chu pathian ni adot tok mi fanu si zai tik man atu thokin zungdal tiang hi ina kan ra ti lai lo kal usi atel tabi pa kha a kalpi le ka van chim du nak arwang chu hi ban tuk Jisu minin thil thalau mu kan chunga trim tun nak aron phak ti gi thol ding mi van chana khin pathian rian full time ya tuan mi pol long than thol khu ro ti khin kan rak ro ton le arak selau kan ma ban tuk ama zoom mi jong ni hin kam tuk kan chung saw tuk trim tun nak arak tuar chang mi kha ti nak in hi ka mi thi chang mi ni hin aka som pang le hi tong pal pe ka thi chang ko lai hi ti mi ti nak chung khan Jisu min khan luat nak ka mu nak te kha nan di lak sen te tek van khan ni chiao jong khan tu har nak nam van tuar te ka khan Jisu min te kha nan chinung di lak nan chol chang ma tha jang zai man apel te man tu kho ti lo chan te khan au ding jong krak in som na le awa cham man saw nan pakhat te jong ka manga khan kha ka vun tai bak khan pitar nu pakhat dikhin ka manga khin aka zaul nang ma nu hina chan toi tuk lai te han aka te le Jisu min ka chan saw lai te ka manga chung ka le ka khan tong pala ka than le achim than mi janang man hina chana toi tok lai tu nu ni thi thuman thi lai te aka te Jisu min ka thi lai lau ka ti la ni thum cha luan tok chang le Jisu min tu ni tiang kadam ti mi te kha Jisu min phang kha jai tlong da song loi ti mi te kha nan di laksana hen te kha man tung ka van chim du chun tu chunak van chap tuk mi sia pa boi pa ni mang le boi pa chung jong kalom ma chung jong kalom thang that nak jong khan tam pi kha ban tuk tai kho si ti mi te jong kha ka van chap la kalom tuk ti mi te kha van chim ka du kan kaban tuk ton mi te kan family bakin kan fapate abo te leo kan ton mi tukha oi simpa kalom siapa musibika kalom ti mi khavun chim gidu la avan sau su cha ngai thimu pakhat naka ka bia chu along na kiang la lo ti sela tu chun chon naka ka kier pi mi chu levitika te tatu ne sui le lo ti mi kha challenge ka ton ngai ve mi chu fa pan hi ka ngai tika ka fa la ni tatu sui hi sual nak simon ka te sual nak ta pathian du lo ti long kha ka ti kho na adang evident ka pi a kho mi nam lo chu asana tu chu bible mangin khan ka fa le kha ka chim kho chang na lai cha khan rok nak tam pi he ka kier ka ti mi te kha van chim ka du e adang po jong he pakhat khat chiu chun nan tin ko la ti zum nak ngai chun bi hal ka ban tukin ve ban tukin ka van du mi chu bible cha he an rakli etika khan atu sulam ning lo ta ka an rakli etika khan achong hu ha lo mi ni chun ifian kho chum ti la lo ruang chu atu doctor bible siang akai mi ni chun hi ning chang lo te oin an rakli mi city mi ka chu ani fiang kholai te ka ruwa nan fiang lai al hayin pastor pathian rin ton mi ni asana za pi so ni chin kan fian kho nak ding bakti lo chu ma kha zai tin da kan fian kho lai te mi foi nakin hol thei lo kong han kan chima chun hol thei lo ti ali ro kan an bui tuk chang ma kha hol dang hai ti ben tukin kin bible cha herak li selo abui men kha kan bui halo chu khaban tu kha rak tam pi tika zai tikin da
เบิลจ้องเราไม่ให้ที่เขาสิอารียลมีลองมันนี่ขันโจนแล้วว่าขันโจนไบเบิลที่อันเละมีอัตมตุกติอัตมเวลาติกาคิงเจมให้ที่ NIV ให้ที่เป็นตุกสิติกาใจที่คินดาซูมตุโซนี่ตาขับเป็นตุกไว้ที่ที่ขักันไทยโคลายที่มีไทยโคนักอาศัยค่ะนักการฟิลฟิอาโคอาเซียจนขลุ่มกงหาที่มีค่ะวันชิมกุดูจนอาเมนที่มีเฮบรูฮลนสีนที่จากขันสิไลฮลเล่ไว้อาคาใจมีอาเมนที่กันมันก็เล่าอาเชียวขัดกับพาสตอร์นี่เอเมนอากันที่พี่มีใครเครมบักเล่าฝอยนักจนจุจ้าจนอาเมนที่ดิ้งข้าศึกเอาไลฮลตีนเอข้าอากันที่อาเมนเฮบรูฮลลงสุฟนจ่อมาจากขันอาเมนที่สำคัญมังจังหนาวสิที่สำคัญการสุ่มฝนน่ะค่ะเกี่ยวกับฮัลดูมีส่วนจันนักการจอนเปียกมีอาคันถ้าจะมาเห็นกันมาลองเลยฮัลเซลวินประเทศนักการเละนักขาไทยฮาร์ติมีใครมาจากจงคุ้มลาอ๋อค่ะตุชนกันจอนมีจงอาคันบอยปอไทยที่มีคมติกาตุชนะเห็นบอยปอโซใจถึงนักกันไทยหนึ่งสิไลกันไทยคนหนึ่งคำบังเงินมอโอนมออาศิลวิจนพนินมอค่ะประคับนักปัญหานักคำนักของอาเห็นจอหันนี่จอมนุขีปะเทียนตุฟ้าวลัยส่วนนักกัลปีตุขีตีปีจนนี่ครีนี่กันส่วนนักเวียแต่ค่ะอามาปุ่มพริมินไว้ลำตานักกัลปีจุดจ่าส่วนนักกันทีดินนักกันนงอติตะกาเห็นจีสุนักกัลปีมีกันส่วนนักเวียแต่วลัยส่วนนักอาดัมส่วนนักเห็นกันส่วนนักเวียแต่กัลปีดีหมอที่มีค่ะจุดถ้าเราเลยกองขันยิสุนี่จอหันนี่แค่นี้จุดที่บัพติศมานักกันเปิกนะกันหัวอะไรดิ่งมีนี่หินจุดถ้าเราเลยไม่อยากตียิสุนี่แหละทอดทันหัวขันค่ะจอหันนี่จุดที่เปิลนะที่คำบัพติศมานักกันเปิกนะหินเราเล่าแต่เห็นเที่ยงทราวะอติเลยไม่ค่ะชิมอยตีเราข้าที่สิทธิ์กะไม่จุดในหัวไม่สิไลถ้าเราบัพติศมานักอมูที่เฮจิตินดากันไทยลายที่มีค่ะข้าปฐมแต่ข้าวันฮัลกระดูมีเสกาลมโอ้ค่ะนั่นเล็ดไหลมั้งเอาจะสิค่ะนั่นก็มุขละละแกจะบิฮาร์กระดูมีจงเสลานี่เห็นกันจอมีจัตราตุกรันsystematically bahkan kan siapa nak kan sim assistant lay systematic di mikal sikau atha tuk kai jong assistant lay jum biak chum ka thiam lai lo kai hi lai kan ta zai bakok kha Arizona thingkungin Indiana thingkunga are futami bakok bantuk ha kasi kalai min hale ka hoidot min ha chunga hin ka seher tuk mi biate kha cha khan kan chim du min ha kasi rak ngai cham ko loตุเลียวกันเบลฮีอัฐาที่เราจากกันกันครีฟ้าสินะให้กันได้ทางส่วนอะไรดีค่ะกับพังตุกีปะเทียนจุดคาราวสีคาราวเลยไปตักกันเบียกdenganสิที่มีค่ะน้ำมันหวานสิเขาจุดจ่าจุนก็ชิมดูมีจงค่ะก็ชิมขอเราจงรักง่ายเทียมก็จานเศร้ากลาเราไม่ได้ปังอาตีหลงกันเสียทีนี้อินเดียไลมีปวดให้น้ำวันท่าตุกท่านี้ทางถัดชิมจูท่าหลายหอลำกลิ้งเตนินอันนั้นชิมคนมาอีเบียกันอีกคอมดินเมมเบอร์ทางทุ่มสักละหมออันวันนี้เตรียมตัวดินให้น้ำ population ฮิลูอุเซียอันนั้นกลมไงเขาจะมันเสียแล้วคราวเลยเบ็ดตะกันปะเทียนกันเบียกอะไรนี่นารามีฮีกันกลมตีนันเวลาจุงปุ่มปุกะYesus Kristus tu the 12 disciple bentukkan kan patian thong te biai akar tar khau tu kan sekau ja thachia ding omlau I betak le kharau nu ni kal kha abi pi mi kha sekau le atuliau kan belaya hin zida tinung tia chun kharau le kan dai khan swal lau na kha ding cha le beli nangan ji jong tha ji lau tu hi chu chun si pai jong tha lauจนอเมริกันเขามาเห็นคลิปฟ้าจงเห็นคลิปฟ้าตุจงกันตำตุกจ่าเห็นการสวลที่มีจงขาอัตมคราวสวลที่มีจงขาตำจ่าขันคลิปฟ้าสกุลนั้นนาไม่ขันตัวอีชงวันปลอยที่มีค่ะตัวพอเอ็นคลิปฟ้าที่มีจงขาอันตำจังข้ารารินตักขาสี
กันนี่ไลมินากันบันท่าตุกอาเบปิจูเจอตุเลียวะ the beast ที่มีค่ะอาราเดียงมังจังอาราจวมาเกาจะรุกซ้ำรุกปรุกค่ะอาราจวมาเกาจากขันข้าจวนที่อาราลินตะขาวมีใจกิดะจะรุกซ้ำรุกปรุกอันสีใจดะกันจานที่อันสีอาหาวนี่ดะนั่งอันสีอากันโอเคใจบรรทุกเทคโนโลยีเลยใจบรรทุกเดียร์มากันทีมค่ะท่าที่จะน่าจะมีอินเทอร์เน็ตน่าจะจงราริงน่าหอยจงให้ราริงน่าไปชิมจงให้ราริงอาชันจูพงฟงน่าชิมน่าชอบมีเวลที่เรียกว่าดิอันนี้เลยลาดิมาเลยไล่มีตรงทอลน่าสินักจานจงที่ไล่คิดกันเห็นอะไรล่ะดิจานะเวลาจงเห็นตัวดินโลนักปัจจัยที่จะโลนักขัดตุกจังจ่าเห็นปัจจัยที่หุ่นนักเหตุวระตัวเห็นเจ็บตุกเดียร์หุ่นนักกันที่อาจจะกันจานะถ้าจะน่าเงินฝากบันทุกเห็นกันเวลาพี่แต่บ่าวเบดันจงเสียอพุ่นปัจจัยที่หุ่นนักเหตุ the tribulation time ที่มีฮาร์สนักกุมสริค่ะกันผ่านจอมาเลี้ยวจุดจ่าจนน่าเงินฝากเวลาพี่น่าเห็นไฟจอมาเลี้ยวสักคราวเลยปัจจัยปัจจัยกันเบียกตักตะกี้เพียนเท่านั้นคำเพียนนะยิสุคริดูนักตักข้ากันในข้าหาว Are you ready to die? Are you ready to live? ชีน่าเรดีมั้งนุ่นน่าเรดีมั้งอะตัวชีสิโลวันจงค่ะ100%ไกลคนไรมั้งอาศัยนั่นนู่นนั่นเตะอะตัวเวลาจงจานต้มที่นั่นนู่นชงอันเตะ the beast สักครั้งค่ะอารัตตักตะกาน่าเตะคนไรมั้งจุดจังกันนี่ไล่มีสันไกลเรามีในจุนประเทศเราลองกันยังเบาชันพุ่งทุกปฐมปังอาค่ะบอยปากหันลองชงแต่ดีละกันยังเบาชันหรอนั่งมาฟิล์มนักเรียนหาที่ข้าศึกเอากันฟิล์มนักกันเข้มนักเรียนแล้วบอยปากลองค่ะยังเบาชันเห็นกันเห็นเขาจังอันนี้นักwisdom knowledge ที่มีข้าพุ่งทุกปากว่ามีประหารสีอันนี้เป็ดลายตุกสารง่ายเที่ยวหรอกค่ะบอยปานี่เห็นกันจนมีเยอะที่จัง knowledge and wisdom kan durang kan ra nun zongzal nun na kan durang hin kan ra kan chom mi vel ti zongzal nun na he apet lai mi se I number 1 a che kan ju pathian ti za kha kan phit pathian ti za kha phil lawin kharau le ibatak na chu chun ni na satan ra kha kan dok kho na ha ding cha ibatak na us ka klom ti long kha ka ban chim ha le ya khan kan ni tong ti lo comment ni kan balai cha long tha lo muจุดจ่าจนกันเสียเตียนกันชิมีการลมตะตักท่าตะครุฉันจนจงเลยกันไล่ปัจจรเตลอุปาหาจงให้กันโกรามีบัพกิสปัจจรบันอันสระก็จะอันเปียงทัดตักนะเสียทันเสียมอทัลเราอันนี้เปียงทัดเราจะอันไทยตรงไหนจุดจ่าขี้ฟ้าบุอันยังชวนหาตรงอาคารโดดนักและจังปานักกันเรียนนั้นด้วยนี่เสียมองอาจวมนักข้านั่งมาตาเสลาเบียกอันนี้กันปัจจรปานี่พุ่งเชื่อมทางนั่งมาตาเสลาอันนี้จูกันที่ติดเจียวขันอันมานี่อันนี้จูวันจงสุริชินตั้มเป็นงานที่เราจูนั่งเตะกันนี่ปุ่มปากกันดีละเห็นคราวเลยปะตักกันปุ่มปากกันปัจจัยเฮอีเป็ดเลยนักตักเลยอีเป็ดตักนักตักเลยข้ากันในข้าหาวข้ากลมปอดที่ลองซิมเสมให้เลยอาจารย์กันในเสียกันชิมทานละการล้อมตรงนี้นะจนเปียกตัวอากันเปียกตัวกันเสียปลาจงการล้อมคว้ากันขันเปียกตัวจงเลยอุปาหนาจงลองการล้อมตัวก็ชิมยันลายตัวจุลหันเดียวรักชิมนูจานในนี้เรารักเดียวที่ค่ะชิมกระดูมีเสียการล้อมตรงแห่งนั้นจะเป็นการล้อมบอยปามินทั้งทัศน์เขาเสียบอยปากหันบันตุกนางมาหันตัมปีเบียกรัวจากไกลมตุกลมปลกับบันเฟียนกับบันดูมิจะมีบูตัมปีนี้ขันวันจงปัจจัยอันทั้งทัศน์ที่มีอาคารใจติกเลียวรักการชงจังมีนิที่มีอาคารใจบันตุกเลียวรักการชงจังมีมนุษย์ขันสิงหาโมเสตเตลายซาเตนสิจันให้ลมเตลาละมีบุงันฟินิติเด็กขันมาขัดเล่มาจะจนยิสุครินรัฐันเตกะที่มีตัวเฮอตัวที่มีเฮมิที่ขวาขันอันเรียลมาเนี่ยกันถอดเตลยาเบียกันใจเตลาละแต่ขันที่มีกการจนเตะไกตัวยังไงเลยมาเตะจะนัดเทนึงเตียนนักชิมข้าวหามาไก่ลมจังฟ้าเด่นใจเรากันฮัลดูมิจูจิสุมินินใจทิลทเราใจเราที่พอเทียนนวันติกาขันซูมตูกันสิติกาขาเทียนนักจิสุมินกำหันติกาขันใจตินดากันจงวิปเทียนเบีย
อาราเราปีมิเชลคันนี้จนปะเทียมบีอาราเรามีจีสุมินกันน้ำมันสัวละจนใจกติลามก็เชียก็วังลานิคันอันทวดนาลานิเวนาลาติเกออนไลน์ก็ไงป่าตอนเลยมาข้าใจตินดาปะเทียมฟ้าละกันสิตรงกันนิติโมจนใจกติลาเกเทียนเราหนักเตปอลนะถ้ากันจำมีจีสุมินกันหันติกาคันกันจงนะคุเชียนาเนี่ยกันทวดสัวละกันจนอาศัยยังไงมีสอมาค่ะจังฟ้าเตียนแกคือนักเขียนข้อจนไก่ล้อมก็มาที่เขาวันให้ดูมีสตัมพี่ไก่ล้อมนั่นอุ้มทีมอส่วนอัฐนักเอสเกลชุงอีลูซิเฟอร์อินไอทอกนักเทียนทางชัดดูเราหนักไอทอกนักนั่นที่มีค่ะเอสเกลคีเจเนซิสครับจะไปไอทอกนักครับว่าไอทอกนักเลยคือสิทธิ์กันเจเนซิสอาดัมและเอวิส่วนนักอินไม่นุ่งจะกันดูที่คือสิทธิ์กันข้าส่วนนักข้ากันนี่ส่วนไอทอกนักสิรวดเดียกันรวดติกันเอสเกลก็จะอดองเลยเดี๋ยวคือสิเป็นตุกสิเกติกาคันคิดกัลุงอันกตัวอีบ้าเลยส่วนไอทุกนักที่มีเด็กค่ะฮัลกันดูทานกัลมดักเตะนักของนับกันมีก็กระถิ่นลงเตะอ่างชกไงมีจ้ะกันฝ่าและจะดูสวยกันเข่าหายอันนู้นละพอลเนี่ยกันไม่จังกันนี่สวยไว้เฮจะดูสวยเสวมอบอยประมิดหัวใจด่ากันสิเวที่มีค่ะไทยก็ดูเอก็เป็นฮัลดูมิสเตอร์ตั้มปีไก่ล้อมค่ะชิคขัดเตะก็จงฮัลก็ดูมีเตอมก็เป็นฮัลตาลายมุสปาไก่ฮัลกันดูบิโจไว้ก็เชื่อตัวลายมีนี่กันในมีอะพุ่งถูกะนั่นในมีตินหาจิลกอร์อังกฤษที่ก็เชื่อและตัวทำอันในเรามีจงค่าเบียกอินาอันมีขดเชื่ออลุนหอคันมัวพวันที่นับวันที่มีค่าสิละจุยเบียกอินามีประเทศไทยก็มีโจประเทศเที่ยงทาราวจะขดเชื่ออันตรีที่สิตรงในที่นักขนูข้าป่าข้านูข้าชงอลุนหอนิ่งข้าสิเน่จนทำในฮิตจิลกอร์ตักให้อันอพงจิลกอร์ตักที่มีฮิตอาชิมีอาชิมอจิลกอร์อันมอที่มีเด็กค่ะจานนั้นนุ่มเลยค่ะแต่กับวันดูกันล้อสิกาลมนั่นรัวนิ่งส่งอินก็ได้เราคอมเมนต์ข้าขานกับวันชิมพดกับรายการส่งอินจากที่มีแต่ข้าใจมาจัดตัวงุนนวันชิมมียิสุบินินมันที่มีข้าซุบนักกันมังอังไงจังมินิมันตัวกันอุปนินวันชิมมีเทียนที่มีอาการสเคเวอร์อัฟปาเลเปสริกองกับวันชิมีอาการอาดไลอันนี้พอลนี่กันยิสุขันโจทางเราพอลมีอันชาร์ชินพอลนี่อามันมียิสุมินินอันตีอันนี้พอลนี่จุนครินุนข้าอังไงเที่ยงคราวอังไงยิสุมินข้าอามันข้าแต่ข้าไอดันนักนังข้าเที่ยงคราวมันมีนสิจังจะยิสุมินพันนอนออโตริตี้ยังไงจังการนั้นว่าประเทศที่อาราเรามีปีประเทศที่อาราเฮาเราอินข้ายิสุที่เซนอินนั่นเช่นในมังยิสุมินชวกดิวนั่นมันมาสิเรานั่นจึงติดพันอาคารที่เห็นยิสุที่เซนนำริกตัวกระจุลโดยที่เราอินสงฆ์กระจุลเราที่ขอเสข้ายิสุมินพันนักข้าแต่ข้านางมาอินนั่นเป็นนักข้าสิ prayer protection ก็ที่มีส่วนแต่อาคารยิสุที่เซนพังอินที่เห็นตัวขอจนอาทิตย์น้องเทียนขอยิสุมินข้าจุ่มนักกันมันจนยิสุมินอินกับวันเอากำมังปักกะเอานี่ที่เขาลงไหมมะข้ากันอตุกันมะทรงเสกตังอาฟปาอนุปีอตุกันมะเมนเบอร์ซีกาเห็นทั้งทัดอารักจงจังเขาเวลามาเลเซียเลียวกันMSF มาเลเซียเซ็นทรัลเฟลชิปครูสิอันดักตัวอีกครั้งฟินทันนักอารักเจ้ามากันทั้งทัดนักลงไปที่อารักทั้งทัดกุดแบงก์ของอารักแบงก์เขาที่แต่คำบุญสีฮาเลลูยาอารักเอาเขาเวลาอตุกันพันหัว2023จันมังอาหินมีนี่อตุนังมาบรรทุกอันกระด้วยแรงมังท่านอันกระซับไปแล้วรู้ฮาลักขับพันโปปีจะเกนี่แต่ขินแรงมังไปขัดจุดขัดที่ขินก็โจมากระไรอะไรตุกเลียวว่าฮาเลลูยาก็เอาจันมังก็วุ่นเอาชั่วลักเอากระถิ่นเราส่งอาจารย์ดีจุนหัวจุนขับบรรทุกคนโดยมีโดยตุข้ากันไงที่เราที่ขินเอาวันที่ข้าส่งขันนักเราเนี่ยอดวนฮาเลลูยาบ่อยป่านนี้
อันตัวเตอร์ข้าต้องการวันสุยกันนิค้าขวดชินิกันลุเนาะกาฟปาโบเตสิเลวหาคาอินกันทางจันเลยนาจีปริยัดจันนายปริยัดอีเลียมกงเงยประคัดอักยักร้างอักยักไปช่างจากชิมนาเลียวสุยมาคันจันทำกันตัวตุจันซูขวดเจ้าอันอินเงยประคัดอักยักอันวักไวไลติเข็นกระชิมตัวมันถ้าเราดูแลไปโลกีก็เป็นริโลไปเช่นก็เลี้ยวจะอะคาเดมิกก็เลี้ยวข้าศึกจะจนนายประคัดยังประคัดกระถุยจากตัวไทยจึงชิมดิ่งปอลค่ะกันอีจันนายประคัดอักอีนายเป็นนิอาเรียนรู้ไอ้ทางกันพับข้ากันละกันอีเตอร์กันพับเตะข้าอวันที่เรียนรู้ไอ้ทางกระปองตาร์ปาอารักเดียร์ตาร์ปาอาเดียร์ไล่ปวนข้าไอ้กาหินตีนสีตีปาปนิตินกันได้มีแค่ตะขินไล่ปุตตาร์ปนิสนองอันทงมีตะขินไอ้ทงเวทีราอากุดตัวเรียนข้าอาโซแรงมั่งทีที่มาโซเรามาโซเราเรียนอาโซข้าเรียนข้าอาโซฟุตทีมาคันอันนี้ใจดาสินปองอินเดียมีข้าที่อาวุธกระชังอาคันเกนี่กับมูลวีก็อังกินักไปข้าจันคอมมิวสีมุทารุสกาวไลก็ที่ใจดาก็ที่มาจุน in Jesus name เดี๋ยวมีรังพลินอาวุธที่จังประคัดขัดจังก็ฮีก็ที่ฟิกก็ถอยวัยทุ่มจิสุมินอาวุธทอลีข้าขวดเช้าพุทธาข้าไม่คู่อินอาจังไม่คุณอาจังอินการกันขัดไล่ตังเลยอินสุขาที่อ่องเลยมั่งสมุมากอะไรขึ้นอาชวกอินตังอินทางมีโพลนูวาข้าขวดเช้าตังวันนี้อันบรรลุโนเวนะอาว่าปากชิบะเชดอันมาถึงมั้งจะเรียบนั้นโซอันวัติมข้าส่งข่าวบนอุมิจิสุมินินอาวุธพันอันนี้จะอัตักอัตักสมินินมุมีข้ายิสุมินินจุดยิสุมินฮีซุบนักกินกันพันดาวกันนักกิบะกันอิมันดิงคาเซ่ฮาเลลูยาซุบนักกินกันพังแรงมังก็มีนี่ใจตินอันชุมตีมีข้าสุดนางมาเลยปัจจุบันเป็ดแต่ไม่ข้านางมาเลยนะครับจำจูฮาเลลูยาแค่ข้าประคัดเสพกันตนมีเตปกับวันชับตูบอยไปหอยกบนักหอยกบนักอาจุนจันตัมปีเป็กอาหาวจันเป็กเขากันมาลีทากันจำมีกันถุยเฮติหินกระตัวเกี่ยจุทากระจำอดีตขันกระถูตบก็บอยป้าอย่ารู้อันก็ดูไม่จงกระรัวเขาก็บอยป้าชดหนักให้แกโออินกระถิ่บัลแล้วกระดาลิงตัวโออินอธิแรงมั่งมีประคัดชันช่วยเฮมินหาอาจุนอันมินเทเตอร์กันจวนเปียกอารวนที่บันทึกไบเบิลช่างชงรักคำสอนว่าโออินอารักชอนเกย์ฮีโออินกระถิ่แล้วลงชงเลยะโอดินเตกันตีเลยมู่ชงเลยะขันอากาศชอนจนที่อาจารย์มีฮิติโซอินอากาเฟียนขบันตุกอากาศชอนจนนั่นบุญชิมไรมาขันปุ๊บเดียเฟียนนักอากาแปกจนเตปันฮิที่บันตุกทรงเห็นอากาศชอนมาขันจะแฟกทุบินกาดไหลเวอาการชดนักลำขาอดังเจียวอามาเบลเตกระทูตาบรรลุเดียอีกคนจงกระไก่แล้วก็ทูกระลงทางงามอะไรที่มันกระโถอีกมาจงอาคันจันมังจงอันชนคอมังเวลเตจูบอยปัจจุนักจุสิไหลแล้วนาอินจันมังจงอันชนคอฐานจำอามาโอนังไงอาคันอันชนเล็มไหลแล้วอันชนจันลงเขาเมนจันมังจงอันชนไหนอาไทยจึงท่าจงอันชนทันเขาเมนเขาอามาเบลเกย์กิชิมีนัจันคาเปเวก็อามาเส้นไดเรกันโอนาทิลงนัจันเตคาเปเวก็ทุดเพียกเวก็ดีข่าววันเซ่ข้าหอยกบหนักปอยป้าถ้าจำเละนักสินักกันขัดไล่อาการเละมีจุจ่าฮิเฮตินเชื่อกันตนจ้วมามีข้าบุยป้านี่อาการตัวบุยป้าคุกนักสีตีกันขัดเทียมเราไม่ทำพิกันตนจ้วมาอันหัวกันในเฟียงครอบมาบุยป้านี่ก็จำอาการเละจังตีบีจงข้าอันหัวกันในเฟียงตนสกอแล้วไหมข้าเฟียนนักข้าอาราทันแดงมังเกาเช่นนี้เฮก็จำอาการเละจังเถียกันในเฟียนมีจงลายอีเฟียนเขาเลยอันหัวกันในเฟียนมีจงเกาลายจนอาการเละลงมีจงใจมาจัดพิเกาลายประคันนักบุยป้าสินาทากันซ้ำติกากันขจำนักอาการเละเจด้าเวอาการเทสลมเบียอันชิมทันโมติกาอาการเทสเป็นที่นักกันขจำนักอาการเละเราวีลงเศร้าเต้นอันกระบอกชันเกาโมติจงอาการเทสอะไรบอกสิเกาเสอาการเละเป็กเละเราเป็กกันนี่กันเรียนอาศินอาเบียชิมขากันเรียนสิเวเกาเสอาเมนฮาเลลูยาข้าเกมาอีกับชิมขมิมบุญสุเสลอจูอาซีโออินโมมังอะโมวิจินนาอินโมวิจินอินเกฮีอาจารย์เตะวิจินอากาศชอนเช
ชินตัวดิ่งมีค่าจันมังอิดได้ไหลเตนะโถไหลเตบอยปานเนี่ยชูสันสันินมังอินอันสดมังอันเป็กมีมั้งวิจอันเป็กก็อัดลิงโจดิ่งมีสิไลเราเรียนอันเป็กจุนอิราริงโจจวนดิ่งอันเป็กจุนจวนโจพกว่าอะตุสุงชิวกติมีอันนักกันก็คริฟาบุปฐุมฟอนอินแคมปิ้งอันตัวเสียปฐุมสิงการปันนี้ขีปฐุมกันสองตีว่ากำบวกไอองตีเรามีนงปฐุมบักไอองเรากันได้ช่างแรงมั่งไอองเราสิงขัดจูกระเทามันดัดอาคาร morning devotion จ้าแค่เส้นอัมพจังทำพจังกระเทาบ่อยไก่ช่างมากระคันกระเทาที่เราแกมิดกูตุกเลยบ่อยบ้ากระวุ่นตีการเหี้ยชันการเหี้ยมังกมัดกระปองถูกมีอามินเกชิมไลขอโฟกัสอุณาปะเสียทามหงนั่นเทงหาดิกมออตูปาจุฮิชิกากุมีชันบุญทองปัจจัยดูตักเกี่ยมานักอันเล็ดดินใบบัลไทยจู่อัฐอีคุกบิลินท่าจำกระปองอิดมิสิจู่บักจู่กมิดินกมูจู่กระปองที่อาคุดอาบีเฮตเตบุยป้ากันจังฟ้าจังกูที่ท่าจำก็ได้ลมปอลอัตูยูเอสสกูลบัสอัมพูสาวมิคามาบักฮิกมูกันบันดักทางอาจุนโดนกันเอนักสิจะตุติวกรรมเทศสิจังจูบักอาจุนโมโตจูมีกัมพูมีตูจิงอามินกับชิมแรงมาเสียตรงเดียนี้อมองยามันจะจูวิจินสกอโลเทติกามิกเอาเสียทามงจะท่าจำโมเดียก็จูจำเนี่ยมันเวลาvery go สิไอประเทศนี้ที่ตัวดูมีมก็ละบรักไอองจังละโมโตถ้าเราเกย์ไอเลยจังละถ้าเราอินจินการชอบมาละรวงเลียนรวงเบียลเตอเลียนมีกันประเทศนี้เรียนตุนจังไรก็บุญเอฟยังอะไรเลยอะจู่จึงอาจุนเสียทางมุนีท่าจำที่มีค่ากับมุมีค่า morning devotion อามานิจุระกันช่วยเจ้ามัมทงท่าอาชิม devotion morning devotion ประหารยังกันกันจู่อาชิมอีค่านันอีเกณฑ์มีกวกเลยจุเลยนันอีเชื่อมีนันอีนังนันอีเชื่อมีเตค่าวุนปูจังอาชิมจู่อาโจลอันโจลเขาตัวละเรียนรังอันเบตลีอันดักพุดดีอันเชื่อถ้ากันจำกันขังดีจุดชุนอินจะโบรกไออองมีตำปินล้วนนักอันมูข้าปุ๊บก็มูอัดลิงจดเวข้าบันตุกเตะข้าเกมะกับต้นมีมูปัจจุบันนี้ชนนักลำตำปีอะไรก็อดุมีลำตัวกันชนเขาเสร็จแล้วกันเอฟเฟนโลซงอามากันหันไหลอาการเฟนได้กันในลมไล่กันเอฟเฟนริโลเลยกันมาตัวราริงเต็นริกงเท้าสิอะไรเลยะถ้าเรารำฮีเฟนดีเราเดียเกมะกันดูนักกับมุมีอาวุธสิไบเบิลเล่นักกงไอเห็นจนอาวุธหาง่ายเล่นักวาชินอภนพุ่นเขาอาตุที่ยังซงไอเห็นเกมะฮีนัดท่องนัดเสกูลองอินไล่จากาดไล่จุดลำเป้าเมื่อรังสากาดไล่ฮีเตฮีไก่เสียเจมกันป้าเดวิดนี่กันเล็กมีเดวิดฟันบิกนี่อาจารย์จันไปฟังพันมีกระดูคุณมีถ้าเราเบียชิมนักกระดูตุกมีอาจารย์จันในเต้เกินเอาวันนี้ทัดดึกมีจันทร์สองข้าบันตุกขันอดังนักแต่ข้ากระจกฉับเก่าคดีเข็นเกย์บะเกย์บะกะกะปีดันกระตัวดิ่งขาสุกาดไล่มีหลายใบประกาศไล่มันจะมีเสมาเตหีอาตูเวลานี้อันชอบมีเฮียหิมสลงพงปัดเมจงค้าอากุตเนติกูเสอันตีไล่หาขายไอบียูมโนแบบดิชัสไอบีซีนี่มันนิ่งเต็นอันชอบมีมันกระจกมีเสอาจจะบอกวิเศษปฏิมเดียนนุกุศงอภันมีค่าซุปนักเตอินเรลเกาล้อในเฟียงแป๊กเฟียงลงไปเรลครบมาเกาล้อที่มีแต่ขาเกมาซูมกับชิมข้อมีวิเศษล้อปฏิญเละนักเสียบอยปะอดไทยเซนี่นี่ที่ยังกันบอยปะเฮอันนุนจังอันนุนเกาจ้าอันนุงมีอันนุ่มมีตักษะอันนุ่มมีปาเลมพันข้าฟ้าเลนี่อาการชนนั้นการชนเวทนหาอาการชนลงพันอาการชนเวทนจุดสาขันบอยปันอินอลัมกิบินอาการชนเกาคำนักเสดูฟนาวบอลเลสโลกัลปีดูอาดัมอินอารักรามิสนักอากัลปีดีจุนส่วนจุนฟินกันสิจ้าข้าขาสุบนันกันดีลักนูปฏิญฟ้ากันสินหุมานะเนฟิตินเตส่วนนักกันอินเนเขาแรงมั่งกันเชิดสนักสองอัลฟอสิมันสลอเชิดสนักฟีล้วนทันโคนักอินส่วนนักกันตัวทันเขาแรงมั่งเนฟิตินเตส่วนพลแรงมั่งอาหาอุติยกับวันที่มีค่าอาวุธสีไฟร์ที่จอหันที่พิเศษตัวจอหันเนี่ยชิมจิสุนไฟร์อดีตที่เราที่ยังเราเล่นไม่ติดค่าอาวุธเทนเราเพนติโคสนี่อารัติกาจนไม่ซิกอินอาราจังจุดจากขันที่ยังเราที่อาขันไม่ค่าไอด้วยจิตแรงมังจังติค่าเกี่ยมากับวันมีจุดจากถ้าเราไม่อัดกูเซ่ที่กันวันที่แรงมังนักค่าอาวุธสีค่าจุดจากที่ยังเรา power อารัตปอจนนกุดอารมณ์ไหลอัดทนด้วยปออัดลินได้อากังอินอากังละ
ข้าข้าจนเสด็จขชาวขวังอันงำปักตีเราเออาจุจงอากันจงงานตนเราข้าข้านั่งมักนุนนักอาฟิลแรงมังเตลัยเซเซมีบุตัมปีอากาศจะมีมอเซวันจงมีจงวันจงมีตัมปีจงจนจุมตัวอากาศจะมีเบกำลังนะมีที่ขวาอันจูก็จุมเราเกจูสิเขาสักขาสิจิสุมินินข้าข้าจูกันบุญชิมจังอีสิสวายทกนักเจนิสิสกาไบเบิลข้าช่างแต่อินกันบุญลักษะขันอบุญสีอีไบเบิลจัดยอนมาสาจำจูจบอาศัยอันตินาอินจบนักข้าสำคัญดักคำบุญเสียสิเจนิสิสโนบิอานาอินอบุญอิทกมีเวียเด็กเรากันจะอุติกาสัวไอทกนักอบุญข้าวันสีลูซิฟ้าวันนี้มีลูซิฟ้าลงทินจะไอทกอีข้าสัวเหขันลูซิฟ้าจะบริยาทักอาศัยจุดที่จุนบริยาส่วนข้าลูปีอีประเทศนี้อามามุยสัมเกงินอาศัยมีมินุงตัวข้าอาวัตทุกชินฮาติข้าฮิสุอาชัมปีบอยปันนี้ก็เป็นเทอร์มิจูเซลมีนิเซลตูปาทางชัดดุลนักอินและเบียกดุลนักอินอาวันชวกมีที่อาศัยทัดทูสิมิตลังซอยทัดทูอาการตักษาอาศิข้าคำประโยชน์นั้นตักษาปุ่มอีอัตลาอุติเสอัตลามิตลังข้าอิดับนักเละเจ้าดอกเตเจ้าเจ้าเตอินอิดับกูดับข้าก็คำเหล่าบอยปาสุบานักใจอิดับอูมีจะดอกเตอินก็อีวะนักศิลาเสเจ้าจนบอยปาสุบานักใจสิเสกันทุกไอ้ไม่ต้องบอยปาสุบานักใจสิเกาเสข้าเก่งจีก็กลปีมิเสตินเซนซิต้องอุทุลาอกติเล่มแล้วเคมีกันดัชตัมปีนาเตอินนำมาเต็มตัวกูล้อนายทุกมีกับบอยปาสุบานักใจสิเกาเสอะไรเลยชงเลยจงกันอิดับได้แรงเลยจงอิดับไปกูเสอะไรเลยอะไรลดตุจุสิเวลาเสบอยปาสุบานักเล็กันเนี่ยเป็ดไรนักโดนขันตุข้าสิหาเสจนอดองนักการทำจิโกเรนอากาลโมเคนซาร์ฮิจิโกเรนอากาลอันติเวเชนาอินเคนซาร์ฮิจิโกเรนอากาลแล้วบอยปาตัวมีจุดจิโกเรนอากาลมีค่า generational curse แต่มีปีผู้เชื่อนักกันติมีคินอาวุธการมีค่าเสปีผู้ว่าเคนซาร์ไงเราไม่นี่นะไงมีตำเปียนเวก้าทำค่าอารักันชิมิเสชนโคจงซีติสก็แล้วไหมจีโกลงอินเซลเวนอัชนอินชนโคซีติเสส่วนนักจูชนอฟอยเจมิสิจูจะทิลนูเฮตัชุนสิจูจะทำดองข้าโคเชเรียนตัวนักประคัตสิจ้าอดังประคัตอาวากูเขาทางท่านนักชงมานะกันจันปังกะหลวนห้วย sorry ทางท่านนักชงมานะขันปุยปานิเทนส่วนคลามิเดนอากาเวนเตอร์ครุสิกตัวนักเกยมาวันหาอารัตเรากันเอาเลยมาประคัตขัดสินอารัตจังอาจุนกระโจนจังตีเรากระเดียร์ไม่ปีทางท่านมีกระโจนข้าขันส่วนเรานี่โนจังมีจงอันสิเลมไหลแล้วโนนักเป็กนี่ก็อาราชมมีจงอันมาคำประคัดเขาวุกตรงไหลข้าอัตวยตั้มมีนี่ขันมีดังอวตกมีปุษณอาวากุลเข้ามาข้าบันทุกเร่นรังอินเร่นกันจวนกันทบบุญหาข้ากูอฟอยเตข้าบันทุกสองขาที่ตั้มปีจุดที่สัจจุนเชียงคราวเละทุกท่านจะอันตุเขาโมปะเทียนมีฟ้าบนหายขดเชนี่อัดเต็มโดนโคนาอันทรงคราวเชียงคราวกบุอินอันตักซ้ำปุ่มและอันทวกรัวนักอันดงชินข้าอัดเต็มโดนโคเวนหาจุดจะ demonization เดียชิมนักฮาเซ demonize ตัวหาขวิลเตจงอินล้วนนักเล่รัลดกนักจากคริรัลกับกันสิจ้าปุยปานิเชียมนำมากันเป๊กรัลดกนักเชียมนำเรารัลดกนักจากวิพันธ์สับอาเทก3P ขจำนาชิมพวนนาทางทัดนาเล็กแรงมังอุเสดีเฟนนักจะต้องอิสุกนาอุเสกันดีหลักจะไปบรรทุกกันชัวเปียกอุเสจันกันภาษาบากุดากบุญอับทาน sorry minute ปัสริกันวันประเทศเซอร์มิจานอามาคงจะอินักอาจารย์มังเป็นกุศิเตกันเซอร์เปียกมิจานสละอาจารย์เฮกันเปะก็เราใจตะกัดดักอามักตุกิเตข้าครูเซตแคมปิ้งตัวเปาะกันชัวกันให้รู้มิจกันตัวลายอาดงหนักจานร้องอัลตะโคลมาอีชัวตริแค่จำหนักตัวเตลาที่ร้องกันทิ้งลงเจ้าและก็กรักเสลมเราประเทียนอโจลีกันหนุนนักเทียงทราวโจลนักอมาจนนังมาเตจงหมายชวกล้อแค่จำนักโปรแกรมใครองกุลาจะจูอารักแบบปีตกและจูจ่าจนกระถินลงอารักตกละกี่จงตัวจานะตัวดึงและตัวเล่าดึงจุกระเทยเล่าสมันเสละโมบอยจิสุกทราวนี่นังมาชงลงเตะสาวปีกโกลงได้นักอตุลงกำหุติมิค่ะกันสารฮลาย
na lunga uma chun na nak mun zo kun la thla cham mo pathian program maya ka chuak se na ti le mai zong a chuak lo a hera chun thla kan cham ko la le chu chu se le chu cha chun achan kan luan tin ruat la o boy pa ne atu chan theng te hi ama sun pa nak cha manadu hallelujah kan di lai ka mo boy jisu ka thrau ne music chu tum thiam mi tu tan he kan ru lo kan ti le vayin do kan selo to ko music lai vai bakin tu chuni kan chon chom mi music ka mo za vai ha ri ra bun mi music ka tum na lai ka kita hi kan hi ko la hi momoi pa jong thiam ko chu Daniel pa jong kha van tum tau lo kha la chang au tu mai vậy cô lẽ động nặc ha kan speaker lila ne kan to pyak te lamo her nangen bo rock man nuwa sao được con lắm Jesus ka tha ra nang ma chung long te a nang ma chung long te sao pi ka con lung dai na kha tu long a kam hu sao pi ka ko lung dai na kha a tu long a ka mu mi lung do na tin ter tia mi a dang hong ma num lo lu nun âm nạc lòng có cồn tôn bắt thiên khá ruột lào in lòng có cồn tôn bắt thiên khá ruột lào có khăm bồi khá có hột diêu à đột nạc lệ bồi khá có hột diêu à đột nạc in áo có lệ mi lung du nang tin ter chiang mi a dang hong ha num lo lu nun do chung zan lom na kha nang ma thong in kam hu volay si chat lung dai na kha ka du ka kol lamang lung dai na kha ka du ka kol le kam hu chang tia ka ro ti ka an ni an lo di chang chang tia ka ro ti ka an ni an lo di chang mi lung du nang tin ter chia mi a dang hong ha num lo lu nun do chung zan lom na kha nang ma thong in kam hu lom nak a lo cha ka trap nang ma kha kan ruat dong cha ka trap nang ma kha kan ruat khi ti ka kamit na outer na sun par na
พวนี้อารักรามีเวลเดนี่อาหูมุขสลวินกันมากันนิมุยบอยปมายะกันชัมบุนักกันนิมุยทั้งชัดอกหลักมีปะเทียนกันทิลงดิลักินกันทั้งชัดโคนักงาดิงะตูจานจานกันโปรแกรมเดียลเตชาสงกันจานถ้ากันจำนาลายจะช่วยปุ่มปักกันนุนนักริมจงกันชานนาลายมาจุนกันจะจำนาดงเตกะกันสปีกเกอร์จะจำนากันจานกันดงตัดเตลายกันดิลักถ้าจำที่น่าเสียฮาเลลูยาฮาเลลูยาเลี้ยงกันดิบอยป้ากันเบียกมีกันปะเทียนนั่นจงอากันนิลมตุกเกขป้านั่นมิเดียวพัดดึงเขาเสียบอยป้านี่เห็นใจจงอาตัวเขาตีกันสุนาเองกันดูมีกันดูเรามีเลยบอยป้ากันมานี่กันทำมีกันมานี่กันวอร์ซองและกันมาดูนิ่งบอยป้าเรียนตัวนิ่งกันอิสมต้นจ้าบอยป้าโจจางเราอินน้องต้นนักเสียนัดตัวเขาเราเสียเรานัดใจเราเสียเราอีบอยป้าจูทิลเดียลเตจะบอยป้ากันเจ้าเราเสียเราอินนางมานี่บอยป้ากันทิลลงพุทธกันหัลจ้าบอยป้าสิที่ข้าฟังเต็มกันหัลเตอร์สิมันเสละบอยป้าตูสานจานะบอยป้านั่นสินะชิมทานกันดูมีเจ้าเทนลิมหามีเดียลเตกันเทนลิมทานโลลูรินนักลุงอดมนาบอยป้าจูทิลลงพุทธนักเดียลเตซุ่มคนเรานักซุ่มงามเรานักทิลลงเดียลเตกันนุนนักเรียนกันทวนตุนที่ยังสราวเรียนทวนนักกันปูร์ดีเช็คโลสามจะเดียลตุนี่จะบอยป้านมาอีกากระกระตาหินใจมันก็ชิมหานินดรักหัลดีเช็คคอยกามันนักขินวักลนิงโลจูกามุนาจุนนาอุมีนังมาสินกายทุกเขาไล่ลวีกระซามเขาไล่ลวีอาอารักที่บันตุกันตุตันนาเห็นที่อันทราวนังมาดิบอยป้านบีอินโอเปรชั่นนักตัวจากกันลมบอยป้านสิราลงนาเบียกันชิมนามิที่อารมณ์เขาเอเดฟ้าปาร์เรมาจีโซกเรนัมันจะชวนนักเปกนังมานิมังชิลมังโกนังมานิมังชิลมังโกนังมานิกันมันเปียกชิลมังโลอาเลเลียนนับตักนุนนาคินบอยป้าโจนนักเยลโลเซลเวอานุนนาบอยป้าสราวที่ยังเล่มนังมาโจลจักนักบอยป้านรักเตเทอร์มิเดียลเตนรักเจ้าเทอร์มินรักมันเทอร์มิเดียลเตสราวเรียนตัวนักจูเปตักเจนุนาเตเตะข้างตัวนังมาเดสิไลจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยากันลมตุกน้ำมินที่ยังท่าท่านมเขาเสโอ้ฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยากบาเดชาตุกเอนังจุนเดชาตุกเอกันมานี่บอยปันนโนกันในเราหนึ่งกันจวดเปียกล้อน้ำไม้กาชกมันดิกันอุ้งหัลบอยป้าแต่ชิมกันไงเราหนึ่งอินบอยกันเล่นรุ่นละตุชุนนี่จัดนักเรียนรุ่นตุหนึ่งหลักส่งให้กันสิมาละเวบอยนาเวลจงอากันในลมตัวแต่โดนนักจงอากันในลมกันครีฟ้าบูจงบอยป้านาฟ้าป้านักกันขายบอยป้าตัวมินุงตัมปิลกะลุงทิมเต็มโตนี่เรามีเวียลเตลุงโอโตมินุงนักเวียลเตชงนับเปตักบอยป้าตะกันหัลตัดทันส์กันในลมตุกบอยป้าลำนักกันเชียร์เปียกจังบอยป้าลำนักกันเบาเปียกจังอะไรเรียกกันหัลมีเวียลเตเห็นดูนักบอยป้าลำดิ่งอ่ะเที่ยงทราวน์เรียนตัวนักนายพูนลายจ้าสงนั่นเป็นเที่ยงทัดเทนเก้าเสฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาบอยปานาธาบอยปานาธา
na fa le hi na fa na kan siter long silaw in na sal na kan siter long silaw in na ral kap na kan siter za ni min thang tha se chu na ral kap kan sinak yang long silaw in ral thuam le ral do nak shem nam jong na kan pek ha za ni min thang tha kau se chu na kan pek mi shem nam tha jong athar na kan thei ter than i na kan hal ter than i boi pa pe zu in tharau ral dok in se tam pen nak khan hit leng mang i akut ka vial te iong in atem mi pol na luat in nang ma pen nak chokan rat troi ko nak ha dinga pe zul kan man ko nang ha bom tu thiang khau na kan bob leng mang lai cha ni min thang tha kau sa nenia kan herning in kan nun nak na chol chang i na bia na tha cha ni min thang thadin kau sa jo spiritual warfare cha boy pa training na kan pek mi chong lom bia kan chem training akan pe tu thiang khau nang ma ni si e ral zong akan do pi tu na silai cha ni min thang tha kau saกันคราวมิดกันเอาเตอร์ชินไลจานิมินทางชันเกาแสคราวฟิล์มนักนักกันเปียกชินโคมาไลจานิมินทางชันเกาแสคราวเราทักนักซองนักกันเปียกชินโคมาจานิมินกันทางชันคราวทนนักซองนักกันจังฟ้าชินจานิมินทางชันเกาแสบอยปากกันนิลมตุกเร่งร้างนี่เห็นชนนักแกทำกันกุนนักฮิเวียลกันดอกเตอริไลกันดินไลนักมันนี่นักกันดิมปีนักกันอุปินนักกันหุบเพนดองสิลาเวนตุจานฮิมุดีกันรัชันติกสองอานักสุนปานักจักกันโจลจังโคนักฮัลลัมนักกันไฟไลจานิมินทางชาเซโมกันคำตุกันบอยบาจิสุนาจังฟ้าเบลงินอาให้กันตินเตอร์โลโมโดบิกตูกับป้าอาเฟกจุงจันหุ่นมินโดดนักให้กันตินเตอร์โลโมเปมเตอร์ตูเทียงคราวโมปมตูเทียงคราวโมหอยกมตูเทียงคราวน่ะหอยกมนักให้กันตินเตอร์เกาเดียยิสุมินิทากันจำกันปะเจียนอาเมนบอยบาลิชอนเปชินฮาเซ